15:39 นาทีเป็นภูมิปาโลเลิกนะครับเพื่อให้การทำมงคลพิธีการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์แบบให้ผู้คนที่เดินอยู่ในทิศใหญ่4 ทิศทิศน้อย8 ทิศได้หลั่งไหลมาร่วมกันเททองหล่อพระปรางอนุฐานสยาหรือปางประทับบรรทมครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่บ้านเฮาฮ้องว่าปางปรินิพพานหรือปางนอนนะครับความกว้าง7 เมตรนะครับวันนี้หลวงพ่อผู้เป็นความยาว7 เมตรนะครับความยาว7 เมตรนะครับ21 เซนเท่ากับกำลังแผ่นดินหลวงพ่อครับเมื่อวานผมได้ดูที่20 ฟุตความยาว20 ฟุตไม่ในหนังสือมีครับสั้นกว่าเฮาไง20 ฟุตเขาได้6 เมตรกว่านะครับแล้ววันนี้เขาก็มาทำที่บ่อน้ำซาวาเขา20 ฟุตเราซาวาผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่โดยเหตุบังเอิญนะหลวงพ่อนะเลข7เป็นเลขสำคัญหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเป็นโพชฌงค์7ตยนะครับเนาะวันนี้เป็นมงคลเดี๋ยวสักครู่จะได้นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จุดเทียนเพื่อเป็นสิริมงคล2 เล่มก่อนที่ท่านจะไปทำภารกิจสงฆ์ก่อนเดินทางกลับมาตรงนี้นะครับเนาะขอเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเทียนครับเตรียมไฟแช็กครับก่อนไปไหนก่อนมานี่เลยมาจุดให้หลวงพ่อแล้วเพราะเราเป็นคนดำเนินการทำทุกอย่างตรงนี้นะครับมาก่อนมาเอาเลิกก่อนนะครับเอาเลิกเอาชัยก่อนเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับเราจะให้หลวงพ่อนำไหว้พระก่อนแล้วท่านก็จะเสร็จแล้วท่านก็จะเดินทางไปภารกิจนะครับตามกิจนิมนต์นะครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับเนาะก่อนอยู่ไหนเอาไฟแช็กมาเอาเตรียมธูป16 ดอกให้หลวงพ่อด้วย16 ดอกมานพปนพหรือปนพธูป16 ดอกนะจุดเทียนให้หลวงพ่อเลยจุดมีเทียนชนวนไหมเทียนชนวนเทียนชนวนมาเพราะว่าตั้งแต่ผมดูเมื่อวานนี้นะครับ7 โมงเป็นต้นมาถึง7 โมง8 โมง 28นี่เป็นโจโลเลิกเป็นเลิกของพระนเรศวรเลิกไปไวมาไวแต่เรานี้ไม่ต้องการไวนะครับหมายถึงว่าในเรื่องการก่อสร้างเนี้ยทรัพย์หลั่งมาไวก็จริงแต่ว่าขอให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยใช้เวลานะครับโดยเฉพาะสถูปหรือว่าที่จะที่เรียกว่าที่ประทับพระองค์ท่านอนุสายานะอนุฐานสายาหรือว่าเป็นว่าการสุดท้ายเนี่ยจะต้องวิจิตรพิสดารนะครับสวยงามเข้าไปแล้วนำมาซึ่งศรัทธาความเชื่อปราศาทะความเริ่มใสนะครับวันนี้เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ภาคเหนือโดยเฉพาะทางเหนือของเราตั้งแต่ฝางไม่อายชัยปราการนะครับแม้แต่ที่ประสูติที่ตำบลมินเดนะครับที่ประเทศเนปาลก็อยู่ทางเหนือของอินเดียนะครับครับวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก้าวขอนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิทธารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะผู้บริหารประธานในการร่วมกับสามอำเภอนะครับในการก่อพระในเวลาการจุดเทียนเป็นลำดับไปขอข้ามมนต์ความรู้อย่างสูงครับก่อนทุกองค์ดอกนะทุกองค์ดอก
ถ้าเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งสามอำเภอในอำเภอทั้งสามอำเภอพี่น้องประชาชนสามอำเภอนั่นก็คือเทียนโสรสหรือว่า16 เล่มนะครับ16 เล่มนะครับเอาเรื่องเอาชัยก่อนเพราะวันนี้ตามที่ได้ดูตามโหราแปลว่าโหราศาสตร์คือศาสตร์แต่ละวันนะครับว่าถ้าทำดีมันเปลี่ยนนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่16 เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567แรม1 ค่ำเดือน3ไทยเดือน1เหนือนะครับดังปีมะโรงลัคนาสถิตราศีมังกรประกอบด้วยภูมิปาโลเลิกคือเลิกแผ่นดินทำสิ่งที่เป็นมงคลไว้กับคนดีครับเป็นเรื่องดียามดีนะครับต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าฝ่าโลกสิริพระนางสาวหรือถือว่าเป็นกษัตริย์ที่มาครองฝ่านะครับเมื่อปีพ.ศ. 2152ครับก็ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2172ถึง75นะครับท่านได้สละพระชนชีพนะครับโรงบ่อน้ำสว่างนี้เพื่อรักษาแผ่นดินของเมืองปักในขณะนั้นนะครับเรียกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นทรงอิสระแม้แต่คนที่แต่ไม่ทรงอิสระประเทศชาติให้ไข่นะครับเป็นปณิธานของพระโพธิสัตว์หรือผู้ที่เกิดมาในนามว่าราชานะครับคือผู้เป็นใหญ่ของคนอื่นนะครับวันนี้ถูกมาเลิกแล้วเรื่องของคุณตามรูป16 ดอกก็หมายถึงโสรสยานแต่นามารูปปริเสยานจนถึงโพตรสยานนะครับซึ่งพระอรหันต์ทุกรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนที่จะบรรลุข้ามจากโลกิยะภูมิไปสู่โลกุตตรภูมินั้นจะต้องผ่านการฝึกนะครับเรียกว่าโสรสยานก่อนเป็นสู่ภูมิโลกุตตรภูมิคือการก้าวข้ามโลกนะครับตั้งแต่พระอริยบุคคลขั้นแรกพระโสดาปฏิมัคโสดาปฏิผลสกิทาคามิมัคสกิทาคามิผลอนาคามิมัคอนาคามิผลอรหันตมัคพระอรหันตผลลบออกมองหนึ่งจะช่วยผ่านมาไหวได้ครับเสร็จแล้วก้าวของมัสการหลวงพ่อได้เมตตาในการไหว้พระเพื่อเป็นมงคลสักครู่ก่อนเข้าสู่พิธียัตชิรเวทหรือว่าการอ่านองค์การชุมนุมเทศเพื่อมาเป็นสักขีพยานให้ท่านได้มีบุญกุศลในที่กระทำในการครั้งนี้นะครับอิมินาสักเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวัตตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเลิกงามยามดีในโอกาสที่ขอเจริญพรท่านอาจารย์แสงอาจารย์นภัสได้ประกอบพิธีบวงสรวงเดินเช่นเทพาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือมีพระเจ้าป่าพระนางสามผิวและพระวิญญาณของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยโยโก
บังรักษาในสถานที่ประกอบพิธีหล่อพระธรณีวิในการที่ขอเจริญพร ครับขอบพระคุณหลวงพ่อในความเคารพนะครับขออนุญาตทำหน้าที่เทวตาพิกรรมบัตรพิกรรมทำเส้นไหว้มาเป็นทางการนะครับได้มนต์เป็นหลวงพ่อมาเป็นประธานสงฆ์นะครับในตรงนี้มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนพิธีแห่งนี้นะครับด้านบนนั้นก็เป็นพระเจ้าทัพแข่งนะครับแล้วก็มีรูปของพระปฏิมากรตลอดถึงรูปของครูบาเจ้าศรีวิชัยพระบรมรูปบุรพกษัตริย์ราชเจ้ามหาดีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยเมื่อปีพ.ศ. 2148 ได้ทรงยาตราทัพมาทางมณฑลหนึ่งของฝางทรงเสด็จสวรรคตที่บ้านกุสาซึ่งเป็น1,001 ตำบล1ของอำเภอฝางปัจจุบันนี้อยู่ในเขตรัชฉานและก็สมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาได้ยาตราทัพมาทางเมืองฝางนะครับนอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราชซึ่งได้ปลดแอกชนล้านนาจากพม่าหลังจากที่ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2310 เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมครับเป็นการสถาปนาภูมิพลบุรีเป็นราชธานีเป็นเมืองหลวงนะครับประตูเสด็จมาที่จังหวัดเชียงใหม่เข้ากับราชการพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์นะครับที่วัดพระสิงห์ตอนนี้9ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนูของเจ้าบึงต่อหน้าบุรพกษัตริย์ราชเจ้าผู้ปกครองเมืองฝางพญาธีทุกพระองค์ตั้งแต่เราจังกลาเมื่อปีพ.ศ. 1184 แล้วก็สมเด็จพระยามังรายมหาราชเมื่อปีพ.ศ. 1811 เป็นต้นมาและก็ในสมัยที่พ่อพญาฝางนางสามผิวทุกพระองค์ล้วนทำทุกประการแก่ประเทศชาติบ้านเมืองและแผ่นดินแต่เป็นเด็กอย่างนี้วันนี้ในเวลาอันสมควรแล้วขออนุญาตให้พุทโธขอธรรมโมขอสังโฆขอต่อเทพไตรเทวาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อจะบอกกล่าวให้ท่านโมทนาพิธีในการเททองหล่อพระปางปรินิพพานในเวลา 15:39 นาทีในช่วงบ่ายในช่วงเช้าเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหมู่เจ้าของโดยให้ท่านได้มาโมทนามีส่วนบุญและก็ขอให้ทุกคนที่เดินทางถึงที่ใหญ่สิ่งที่น้อย8ทิศได้หลั่งไหลมาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสังฆฐานจุดที่ 4เรียกว่าพระพุทธรูปปางปฏิพานกุศินาราจำลองไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอหล่อจังหวัดเชียงใหม่ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามเจตนาของประธานสงฆ์ทั้ง3อำเภอราชการ3อำเภอพี่น้องทั้ง3อำเภอฝั่งไม่อายสตรการให้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามที่ปรารถนาด้วยเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธสัพพัญญุตยานโอธัมโมโลกุตโลวโลสังโฆมัคคาภรัตโตจาอิเตตังรัตนัตยังเอตัสสะอันภาเวนะสัพพัญญุตาอุปัฏฐวาสัพพะอันตรายาจะวินัสสันตุสัพพะโสติภวันตุโนภวันตุโวพุทโธมังคาราสัมพุทโธสัมพุทโธติปพุทธโมพุทธมังคลาธัมมาสัพพะทุกขาปมุจเจเรธัมโมมังคาราสัมพุทโธมังคลาสัมพุทโธธัมพีโรสุทัสโสอนุธัมมมังคลาธัมมาสัพพะพยาปมุจเจเรสังโฆ
มังคลาสัมพุทโธทักขิเนโยอันตโลสัทธธรรมาสัพพะรูปาปะมุจจเรพุทธังรัตนังสรณังกัจฉามิธัมมังรัตนังสรณังกัจฉามิสังฆังรัตนังสรณังกัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมัทธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสีระอิติโนนะโมโอตมาตยานัสสะรัตนันตยาสัสสะทุกังนะโมโอมะตาติตัสสะสวัสดุตยัสสะติโนกาลัมปภาเวนะวิคันฉันตุปัตถวานโมกาลันภาเวนะสุวัตติรุสัพพทานโมกาลันจเตเชนาวิธิมิโหติเตชวามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิโอมกุญจลาจยาปะเยเอราวันนังติยังมะมะสาวาสตัสนาโอมกุญจลาจยาปะเยเอราวันนังติยังมะมะสาวาสตัสนาโอมกุญจลาจยาปะเยเอราวันนังติยังมะมะสาวาสตัสนายะมหังอุปาจาริยังสรณังคโตอินาสัตตาเรนาตังอุปาจาริยังอภิปุชญามิติยัมปิอุปาจาริยังสรณังคโตอิมินาสังฆาเรนะตังอุปาจาริยังอัมภูชยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมข้าพเจ้าขอยกกรเวรเกษมสันต์คุณตัวโดยความเคารพของผู้เฒ่าผู้เก่าผู้แก่ทั้งปัจจุบันทั้งผู้เด็กผู้ยันผู้กำกับผู้ตำนาผู้องค์นาฐานผู้ก่อขอได้ก่อการทั้งแก่ผู้แน่ผู้ปันผู้วันผู้เพียรผู้ให้ดนตรีผู้เป่าปีกผู้กระบองผู้กองสั้นผู้กองยาวผู้อักขระของไทยที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ศึกษามาแต่หนหลังขอพระครูทั้งหลายเหล่านั้นจงมารวมกันณบุญสาวรีขอพระยาฟังนางรำผิวในวันนี้องค์พระพุทธังจงมาประสิทธิองค์พระธรรมังจงมาประสิทธิองค์พระสังฆังจงมาประสิทธิองค์พระเทวาพระนาคาพระนาคีจงมาประสิทธิสารพัดประสิทธิพระวันตุเตพระวันตุเมพุทธังบางข้างซ้ายธรรมังบางข้างขวาสังฆังบางกายาอรหังบางเกสาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ
อิราชาคตะราสาติหังจโตโรตินังปีสัมมโรปุสัตพุทธโสมานนกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรตินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรตินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะข้าพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะมาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรตินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะข้าพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะมาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะมาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะพระพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะวาอวิสานุสานุติอิราชาคตะราสาติหังจโตโรทินังปิสัมมโรปุสัตพุทธโสมานกะทิธาโทพระสัมสัมวิสเทพะข้าพุทธปันภูคัมวะคะวาโทโนอัมมะมะมาอวิสานุสานุติเอาไปปักกลางแจ้งให้ถูกลูกปักกลางแจ้งด้วยนะจากที่ทรายลูกนะปักที่ทรายภาริตวานเมตังสเมตาภาทันตามอาเวคิตาติตาภาริตังภานันตัวสักขีกาเมจารูเปสิริสิกขารัตเตจันตลิเขเวมาเนทิเปรัตเทจะคาเมตารุวนาคาเนเคหาวัตถุมิเคเตอารามิเคเตภูมาจยันตุเทวานชราธราวิสเมยาขาขันทัพพนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลยามปทันตาอาจายนากาโลยามปทันตาธรรมสวนกาโลอายามปทันตาอาจายนากาโลอายามปทันตาธรรมสวนกาโลอายามปทันตาอาจายนากาโลอายามปทันตาสัมพุทเททวีสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสามินามามีอนึงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายหมายมีสมณศรัทธาพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางตลอดถึงเจ้าคณะอำเภอแม่อายชัยประการ
นายอำเภอแม่อายในอำเภอฝางในอำเภอชัยปราการพร้อมทางอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายขอน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน512,028 พระองค์ด้วยเสียงกล่าวเตสังธรรมมันจะสังขันจะอัทเรนานามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้ามีสมณศรัทธาและบุญศรัทธาทั้งหลายขอน้อมถวายแด่พระธรรมและอริยสงฆ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยความเคารพด้วยอนุภาพแห่งการกระทำความเคารพต่อพระรัตนตรัยขอเสด็จจังไรอุบัติภัยอันตรายทั้งหลายจงวินาศไปโดยไม่มีเหลือสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสสเกธาสัสตตหัสสามินามามีศิลสาอาหังอหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายหมายมีสมณศรัทธาและบุญศรัทธาทั้งอำเภอฝางไม่อายชัยปราการทุกลูกทุกนามขอน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน1,24,055 พระองค์ด้วยเสียงกล่าวเตสังธรรมมันจะสังขันจะอัทเลนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนวุตระสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสามินามามิศิรสะอาหังอหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายหมายมีสมณศรัทธาและบุญศรัทธาอำเภอฝางไม่อายชัยประการทุกรูปทุกนามขอน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน 2,48,190 พระองค์พระองค์ด้วยเสียงกล่าวเตสังธรรมมันจาสังขันจาอาทะเลนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายหมายมีสมณศรัทธาและบุญศรัทธาทั้งอำเภอฝางไม่อายชัยปราการทุกรูปทุกนามขอน้อมถวายแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั้นด้วยความเคารพด้วยอนุภาพแห่งการกระทำความเคารพนอบน้อมแต่พระรัตนตรัยขอเสด็จจังไรอุบัติภัยอันตรายทั้งหลายจงพินาศไปโดยไม่มีเรือสายขอสตังค์12 บาทสายขอสตังค์ใส่ขันขูด12 บาท12 บาทอายันตุโพนโตเทวสังฆโยพุทธานุภาวาด้วยอำนาจบุญญาราศีพุทธบารมีของอติตาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงปรินิพพานไปนานแล้วจำนวน 3,584,192 พระองค์ยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณอันประเสริฐทั้ง3 ประการนี้พระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณที่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายพึงดูด้วยความเป็นอาติตาลมวันนี้เป็นวันดีวันชัยมารสีสวัสดีนาโคตรงกับวันจันทร์ที่16 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 แรม 1 ค่ำเดือน 1 ไทยเดือน 3 เหนือปีมะโรงลัคนาสถิตราศีมังกรประกอบไปด้วยภูมิปาฤกษ์ข้าพเจ้านายณพัฒนานินนานจิตนเรศอาหารได้การรับฉันทานุมัติจากสมณศรัทธาและบุญศรัทธาได้มาประกอบพิธียะชูรเวทีอ่านองค์การชุมนุมเทพสโมสรในแสนโกฏจักรวาลเมื่อพระเป็นสักขีพยานและมาเสวยเครื่องสังเวยที่เป็นเทวตาพิกรรมบัตรพิกรรมธรรมเนียมเส้นไหวมาแต่บรรพการในพิธีเททองหล่อพระนอนปังปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำลองซึ่งจะนำไปประดิษฐานณพุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เป็นวันดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายาพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมสิทธิกัลยาตถาคต
สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเมเตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิวายโยจะปุตตะคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังวายโยจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังวายโยจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังเตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังเตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังเตโชจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอาโปจะปุตตะคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอาโปจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอาโปจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังปัตวีจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังปัตวีจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังปัตวีจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอากาสะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอากาสะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอากาจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังวิญญาณัญจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังวิญญาณัญจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังวิญญาณัญจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทวานุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักกิเนยโยอันทริกรณิโยอนุตรังปุญญาเขตังโรกาสาติธาติปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยามสัพพโรคาวิมุตจันติอิติอุตตมโตติริยังสัพพเทสัพพตายะสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหกเตนะเตจสามจัตุติสังภริตวังหรติสุขังสุปฏิปะสุขังปฏิปุญจเกนะปาปะกังสุปินังปัสสติอมรุสานังกิโยโหตินามรุสานังกิโยโหติเทวตาลักขันตินัสสาภิวานิสังวาสัพพังวาสุปตังจิตังสมาธิยาติมุขวันโนวิปัสสิทธิอาตัมมุโมตาลังโตติกุสลิงอปฏิวิคันติธรรมโรอุปโตโมติกิติธรรมโพธิยังอริยังอริยาสุขาทิโยกตังสุญญตลังให้หังสัพเพปาติภวันตุโมภวันตุโตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะทานุภาเวนะสัพพะมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุทิลันตรังอรหังพุทโธอิติโสภควานะมา
สิกรอรอนภูมิอาริ ทาธิราชสักขีกาเมซึ่งสถิตเนาอยู่ในทิพยาพิมานมา16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดิน14 ชั้นบาดาลกาเมเทพเจ้าที่ยังอาวรอยู่ในชั้นกรามเจ้ารูเปเทพเจ้าที่เวียนรามอยู่ในรูปภูมิ15 ชั้นสิริสิกขารัตเตเทพเจ้าที่อยู่ในกุลเข้าจักรวาลกันตาลิเคเทพเจ้าที่เนาอยู่ในปางพิมานแมนมีภูมิมัทธาเทวดาเป็นอาทิทางเท้าทศรถเทพรักษาทิศอุรพาตะวันออกท้าววิรุณโหกเทพรักษาทิศใต้ท้าววิรูปักษ์เทพอภิบาลรักษาทิศตะวันตกท้าวกุเวลาลานเลือปูเวสสุวรรณเทพอภิบาลรักษาทางด้านทิศเหนืออีกครั้งถวยเทพภูมิเฮศวรจักดาเดนมหิทธาอำนาจเป็นตนว่าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์ขุนบรมราชวงศ์เชียงแสนสมเด็จพระยามังรายมหาราชปฐมบรมกษัตริย์แห่งล้านนาสมเด็จพระเจ้าพรหมมหาราชผู้ทรงสร้างเมืองใจยปราการบุรพากษัตริย์ที่เจ้าผู้ปกครองเมืองฝางในอดีตไม่มีพ่อพญาฝางพระนางสามผิวเจ้าพ่อขโมเลกตลอดถึงบุรพากษัตริย์ที่เจ้าผู้ปกครองนพบุรีศรีนครพิณเชียงใหม่ทุกพระองค์ที่ข้าพเจ้ามีได้เอ่ยพระนามบุรพากษัตริย์เจ้าผู้ปกครองอาณาจักรสุโขทัยในอดีตหมายมีเสือพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมบรมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยบุรพากษัตริย์เจ้าผู้ปกครองเมืองอโยธยาในอดีตหมายมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1พระเจ้าอู่ทองผู้ทรงสถาปนากรุงอโยธยาเป็นราชธานีตลอดถึงพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยสมเด็จพระนางสุพรรณกัญญาพระเชษฐาภคินีในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรถพระอนุชาซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ผู้ครองอโยธยาในเมืองฝางในอดีตเมื่อปีพ.ศ. 2148เหลือเมื่อ419 ปีที่ผ่านมาในมณฑลเมืองฝางซึ่งเป็นพันหนึ่งของเมืองฝางปัจจุบันนี้อยู่ในรัชฉานบุรพากษัตริย์เจ้าผู้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราชเมื่อปีพ.ศ. 2310สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้สถิตในมหาสวรรค์ตลอดถึงบุรพากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ที่ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เอ่ยนามถึงบารมีของอติตาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงปรินิพพานไปนานแล้วจำนวน 3,584,192 พระองค์แต่ยังคงปรากฏอยู่ด้วยพระคุณทั้ง3คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่มวลข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงรู้ด้วยความเป็นอติตะลมบารมีของอริยสงฆ์สาวกของพระสมณโคดมผู้ทรงเอตทัคคา80อาสีติพระองค์บารมีของหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรมีหลวงปู่อุตตราหลวงปู่โสนามหลวงปู่ชานิยาหลวงปู่ภูริยาตลอดถึงบารมีของพระพุทธปฏิมากรพระแก้วมรกตบารมีของพระเจ้าตนหลวงบารมีของพระพุทธสีหิงบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงบารมีของอริยสงฆ์ตนรัตนโกสินทร์หมายมีสมเด็จพุทธจารย์โตภุมรังสีบารมีของครูบาสินทันเจ้าสิริวิจยาครูบาศรีวิจัยนักบุญแห่งรันนาบารมีธรรมของหลวงปู่มันภูริทัตโตบารมีของหลวงปู่แวนสุจินโนบารมีของหลวงปู่ฟันอาจารย์บารมีของหลวงปู่ชอบทานสโมบารมีของหลวงปู่ชาสุภัทโทบารมีของหลวงปู่สิมพุทธาจารย์บ
บารมีของพระราชพมยานหรือหลวงปู่ฤาษีลิงดำบารมีของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนบารมีของครูบาดวงดีสุภัทโทบารมีของหลวงปู่ประสิทธิ์ปุณมากโรบารมีของหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปบารมีของอริยสงฆ์ทุกพระองค์สุปฏิปันโนที่ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เอ่ยนามมาตลอดถึงบารมีของเทวดาผู้สถิตฐานอยู่ในเสาอินทขินกรุงเทพมหานครตลอดถึงทุกจังหวัด77จังหวัดวันนี้เป็นวันดีวันชัยมราศีขออัญเชิญทุกพระองค์ตลอดถึงบารมีในแสนโกฏจักรวาลทวีปน้อยทวีปใหญ่ใต้โลกธาตุเวมานีเทพเจ้าที่ปางอยู่ในพิมานแมนทีเปเทพเจ้าที่รักษาแคว้นและเกาะแก่งรัฐเทพเจ้าที่รักษาแรงราชรถจักขาเมเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในชนบทที่โคมคามตรุวนาคาเนเทพเจ้าที่สถิตเนาอยู่ในต้นพฤกษาและป่าไม้เคหาวัตถุมีเขตเตเทพเจ้าที่อยู่ในไรนาและวันช่องอารามวัตถุมีเขตเตเทพเจ้าที่สถิตเนาอยู่ในวัดพระพุทธบาทอุดมบ่อน้ำสาวาตลอดถึงบริเวณอนุสาวรีย์พ่อพญาฟางพระนางสามผิวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองเจ้าคลองเบิงสัพพวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายภูมิมาเทพเจ้าที่อยู่ในห้องภูมิภาคจายันตุเทวามวลข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นมูลศรัทธาขออัญเชิญเทพเจ้าทุกพระองค์โปรดเสด็จมาจากพิมานแมนธาราวิสเมอีกทางถวยเทพผู้ใหญ่ในหัวหิวและทำทานยักษ์ขาคันทัปนาคาอีกทั้งยักษ์ขันธมารคนทันพญานาคติดทันตาสันติเกยังมุนีวะระวัจนางอีกทั้งผู้สงัดสงบทุกตบนพระมุนีผู้เรืองสีผู้เรืองดลตบาเดชสาทาวเมีมวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้อัญเชิญเทพเจ้าเทเวศกเสนสัมตามลำดับสุนันตูตรงตั้งทิพยาสวนาการคอยสดับอิทานโตปัฏฐายะอัฏฐาติวเสมังคราเกตเตเบืองนาแต่วันนี้เป็นวันดีวันชัยมาราศีสวัสดีลาโภตรงกับวันจันทร์ที่16 เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567แรม1 ค่ำปีมะโรงลัคนาสถิตราศีมังกรประกอบไปด้วยภูมิปาเลิกสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งอำเภอฝางแม่อายชัยประการมีจิตโสมนัสการได้รวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยร่วมพิธีในการเททองหล่อพระนอนปางปาและนิพพานของพระพุทธเจ้าขนาดความยาว7 เมตรเพื่อไปประดิษฐานที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เป็นวันดีวันชัยมาราศีสวัสดีลาโภขออัญเชิญเทพไทยเทเวศเกษมสันตามลำดับได้มาฟังคำกล่าวองค์กรและเสวยเครื่องสังเวยที่เป็นเทวตาปีกรรมบัตรปีกรรมทำเนียมเส้นไหว้มาแต่บรรพการเมื่อกระเสวยเป็นที่สำราญและอำนวยอวยชัยให้มวลข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีแต่สัพพามงคลสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยาตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุโนอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขอนมัสการพระพุทธกุณังพระธรรมกุณังพระสังฆกุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วพระอายสงฆ์สมณาจารย์ผู้อาจารย์เดชะโพธิสมภารจงมาอยู่เหนือเกศเก่าแห่งมวลข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีสมณศรัทธาและบุรศรัทธาผู้มีจิตนมัสการอัญเชิญองค์พระพุทธเจ้าองค์พระสูตรพระวินัยพระพิธรรมพระบูรกรรมฐานทั้ง 84,000 พระธรรมทานกวดทางพระจันไกพระเบเตมีใบพระเจ้าฟ้ามหาชนกพระมโหสถพระโพธิสารพระพุทธสีหิงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการข่าวจตุโลกบาลทั้ง4พระโมคคัลลานาสาริยานพระสารีบุตรพระพุทธเจ้านามว่ากกูสันโธนามว่าโกนาคมโนนามว่ากัสสปะพุทโธนามว่าศิริยมุนีโคดมพระพุทธบรมพระนารอดยอดตันหังอัฏฐอรหันตังพระสุวรรณสามปุณินาศาสดา
พระยาธรรมิกราชภาษีดาเมตไตรพระมหาฤาษี80,000พระองค์ผู้เดี่ยวจงกรมในป่าหิมพานต์พระสัตธรรมพระจันทกุมารพระประธานพุทธดาบทพังพระฤาษี80,000พระองค์ผู้ภาวนาอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระไตรสรณคมพระบรมพระอัญญาโกณทัญญายานพระสุเมรราชพระธาตุจุรามณีภาษีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระฤทัยพระไตรปิฎกพระปัจเจกโปรดท้าวสิริสุทโธสนะพนางสิริมหามายาผู้เป็นพุทธมารดาแห่งพระพุทธองค์ทรงนามกรว่าสิทธาอาชาติสุดท้ายพระพุทธพระหัสบดีพระสัสนูพระเสาพระราหูพระสมุทรทั้งหาทั้งแสนพาพระสุดาดลทั้งพระอานนท์พนางเมฆขลาพยาพาลีทรพีอินทรชิตสุขีพทศกัณฐ์กุมพลกุมพันธ์พระพรามหนุมานพระรามสูตรภาวิทูปะปุริกาสุนันทยักษ์พนาคีพนาคาพยากุฏพลาหูพระพิเพกชมพูเตหิวันตังเทวดาอยู่ในชั้นฉากกามาวจรเทวดาอยู่ชั้นอากาศนิกาโลกาสวรรค์พระตันหังพระพุทธปัสสีปิตุมาตุพุทธกินนรกินรีกระเวกปักษามหากุมพันธ์นันทยักษ์กบินราชพระสุภราชพระสารีกทานพระเพิงอันลุ่งเรืองสนีรัตนแก้วพระสมณาจารย์พระกายานพระบารมีตาวติงสาสุนะโมพุทธายานะโมธรรมายานะโมสังฆายาเสยยาติทางหูรูสวาหายาอุกาสาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายบูรศรัทธาธรรมนาศรัทธาทั้ง3อำเภอขอกราบไหว้คุณพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ทรงนามพระกรวนาคือกากูสันโธพุทธเจ้าทรงนามพระกรว่าโมคือพระสมณะคือพระกูนาขมโนพุทธเจ้าทรงนามพระพุทธคือพระปกัสสโปพุทธเจ้าทรงนามพระทาคือพระสมณะโคดมพุทธเจ้าทรงนามกรวายาคือภาษีได้เป็นไตรพุทธเจ้ามวลข้าพเจ้าทั้งหลายได้อัถนาพระสงฆ์จำนวน31รูปมาประกอบพิธีในวันนี้อันนำใสอันจักกะบุคลีมาทำน้ำมนต์เพื่อล้างเพศภัยในวิธีการเททองหล่อองค์พระนอนปางปรินิพพานเพื่อจำลองเพื่อพิธานณพุทธมณฑลอำเภอโดยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ขอให้เสด็จจังไรทั้งหลายอุบัติภัยทั้งหลายจงออกไปนอกจักรวาลพุทธังจักรวาลังปสิทธิเมเตธัมมังจักรวาลังปสิทธิเมเตสังฆังจักรวาลังปสิทธิเมเตนะคือกกุสันโธโปรดเสด็จมาอยู่ตาซ้ายโบคือพระโคนาคมโนโปรดเสด็จมาอยู่ตาขวาพุทธคือกัสสปะพุทโธโปรดเสด็จมาอยู่หูทั้ง2ข้างทาคือพระสมณะโคดมโปรดมาประทับที่หัวใจยักษ์คือภาษีไตรโปรดเสด็จมาอยู่หน้าผากนะคือคุณบิดรมันดามาอยู่เบื้องซ้ายและเบื้องขวาคือพระพิธรรม7 คัมภีร์มาอยู่ตรงหน้าโอพระคือพระอุปชามาอยู่หนหลังพระอินทร์เสด็จมาอยู่บ่าซ้ายพระนารายณ์โปรดเสด็จมาอยู่ขวาพระแม่ธรณีสีวสุนทรามโอมสีวสุนทรีสวาหะจงมาอยู่ตรงหน้าพระนาคีพระนาคามาอยู่ตรงหลังบนข้าพเจ้าทั้งหลายไม่มีสมณศรัทธาพระกูสิตารักด็อกเตอร์จากคณะอำเภอฝางเป็นประธานทั้ง3อำเภอฝางไม่อายจะไปการขออาสนาคุณพระพุทธเจ้าทั้ง16พระองค์คือนะมะนะอะโนกโนกะโนกะโนอะอังจงมาเสด็จมานั่งเป็นสัตตปการังกำแพงทั้ง7 ชั้นมาป้องกันสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ใดๆห่างหายไปวันนี้เป็นวันดีวันไทยมาราศีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะอุกาสามือของข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วระวังคิ้วเกศาต่างถวายถูกเทียนทองตาทั้ง2อันลุ่งรัศมีฉายขอน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าข้าพุทธเจ้าขอบริการทำพิธีการมิ่งมงคลเทวตาพีกรรมบัตรพีกรรมทำเนียนบูเบาบานประเพณีเพื่อบวงสรวงเทพไทยเทวา16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินตลอดถึงบุรพากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ณบริเวณอนุสาวรีย์พ่อพญาฝางพระนาง3 ผิววันนี้เพื่อขออนุญาตพุทธอนุญาตธรรมโมอนุญาตสังโฆอนุญาตในการเททองหล่อองค์พระนอนปางปรินิพพานหรือเรียกว่าปางบรมสุขอนุฐานสายาปางที่พระบาทปางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับบรรทมเป็นครั้งสุดท้ายเรียกว่าปางปรินิพพาน
ขอให้เกิดผลประสิทธิมงคลทุกเทลาพระพุทธกุณังพระธรรมกุณังพระสังฆกุณังโอการปินทุนังอุปันนังธัมมาสหตินามะอธิกเปสุอาคโตปัญจปฐุมังทิสวามนะโมพุทธายา10 นิ้วระวังกิ้วเกษาขออัญเชิญคุณมารดา12คุณบิดา21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักขระ33คุณอักษร41คุณอัศวาสาคุณนิสวาสาคุณปัสสวาสะคุณแก้วทั้ง3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล220ประการคุณพระปัญญายาณคุณพระโสดาบันคุณพระสกิทาคามีคุณพระอนาคามีคุณพระอรหันตาคุณมรรคสีผลสีนิพพานอย่างรวมเป็นเก่านวะเรียกว่านวะโลกุตระธรรมเก่าบารมีทั้ง30ทัศคุณพระไตรปิฎก84,000 คอคุณพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย108คาถาดังมีคาถาย่อดังต่อไปนี้สังวิทาปูกายปาทีมาสังอังคูอาปามัจจุปาสาสาวีปีปิสาอุอิสวาสุพามานาอุกะสานาทุอิกะวิติจิเปสิกิมาอาอุสนามาพุทธสังเวทุสานาโสทุสานิมาสัจเตงะจินมาเมกามาอุนาหิโสตังนามากายะนามากตากาลามัทะจิเจรุนีนาอุเออะโนโมเตชะสติวายุสติภเวสัจเจเอชิมะอาปานุอิปาทาวิยังเมตตาสระโพสายาสปายาสอังสิวังพุทธังยะนิรันตังเอตังสติงเวลาสติเอตมังคลังอานิยานิอายันตุพลโตการกัญชามหาพิสมาเสภูเสวาเสตาอาเสเมอามูอุอาสีสติปภัสมิงปาสุอุชาติติอาอุอิสาวิลามะสาสุเทวาเตชะสุเนมะภูจนาวิเวนามาพาทามจะภากาสาจะอาภาคาอิสาปามิกานานามากินุสันตรามโนกายานามากายาภาตังปาอิสาปานาอัสสะนาอากายังปาอิปะอะโลกาวิทูยันตังสันตังสุนะโมโลอาหันติโกผู้ตังตังเกการะสติงกันหันดานุกาการุธานุกุมมีภูมิอาศิอานิโสสะมติยาโนนะชาริติสานามิเหสากาสะสัตปะทากาชาชนะสารตนะเวสันตลานามาสังอิปะอิอาอุกาดเตจามาสานิวาอาวาสธรรมปาพายาหะสะชีสาปิพายาสาอิสิวิลาสาสิมิลากาจายาสาทิพมนอหิสัพโพสาสิอาอุอาสาหังปาสีสามีงายมาพยานาคาสุกาเสยโยการกันการมันจูหันตานุภาวัวเวสาภูสะหันตานุภาหะละวลากาสิตานิติวิกูกูนาสังสิโมกาลวิโลสีหนาทางอากาอาปิยาวายาโลกอไข่อุปสัมปัชชากันหะเนหะวะโมทันตานังยาตะมะอาจิขาจุติมนุนยังจิตตังภคินิเมจิตตังปุริโสนาหิโลกังอุดทางอัตโทมหาอุดหนุมานะยุวาพยังสิวังกันหาอีกทางคุณพระฤาษี108 พระองค์ขอพระคุณทั้งหลายและนั้นจงประสิทธิ์ประสาทพร้อมใจให้แก่สมณศรัทธามุตศรัทธาขอให้เกิดสิทธิพุทธานุภาเวนะสิทธิธรรมานุภาเวนะสิทธิสังฆานุภาเวนะชัยยะสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยาตถาคโตสิทธิเทโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพาสิทธิพระวันตุโนพระวันตุโวพุทธังมาเลโสมาธัมมังมาเรโสมาสังฆังมาเรโสมาพุทธังเชิญธัมมังเชิญสังฆังเชิญพุทธังหยุดธัมมังหยุดสังฆังหยุดเอหิคาถาปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะข้าพเจ้าจะสูบคาถาทั้งหลายไปเหนือคอจะโยนคาถาทั้งหลายไปเหนืออกพระครูโกเอกกอครูทั้งหลายเอหิคายปิยังมา
พุทธังสระเยโสมาเรมาราเอหิมาเรมาราอาคัจเชยาอาคัจฉายิธรรมังสระเยโสมาเรมาราเอหิมาเรมาราอาคัจเชยาอาคัจฉายิสังฆังสระเยโสมาเรมาราเอหิมาเรมาราอาคัจเชยาอาคัจฉายิตาคาทัคงาจาชาชายยาตาทาทัทนาตาทาทัตนาปาภาพพมายาวราสารังทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงอาทรงอังทรงอาเอทรงโอทรงอังทรงเอาทรงนะโมพุทธายาทรงอัครา41ตัวโอกาเสติติตหิติตหินะโมพุทธายานะโมธรรมายานะโมสังฆายาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยาตถาคโตสิทธิลาโภสิทธิเตโชสิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปัทวีสิทธิบิดาสิทธิมันดาสิทธิครูบาอาจารย์สิทธิเอสวนสิทธิอินทราสิทธิธรรมาสิทธินารายณ์สิทธิเทวาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอัตระหังนะโมพุทธายามะอาอุอิสวาสัวสุสวาเอปัญจพุทธานะมามิหังโอการพินทุนังอุปันนังพัมมาสหตินามะอาติกเปสุอาคโตปัญจปัตุมังทิสวานะโมพุทธายะทิปมังปปัคามิสีโลเมเตพุทธเทวันจานาราเตพัมมาเทวตาหัตยังนรกันเกวาสัพพกัมมาปสิทธิเมเตสมุหติสมุหตาสมุหเสนารุยาถอนยาคัจจตาคัจจมุมหิโอกาเสติสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายาทิฏฐิลาตันติลามันติลาโรคิราคาลลาดุปิราเอตินะสัจวัชชีนะโสติมีติโหตุสัพพทาใครคิดร้ายขอให้พายแพร่ไปยาพิษดาบพองปืนภัยอย่าได้แฟ้วฟานเวทมนต์คาถาจงศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์กล้าโรคันตรายเบาคายผ่อนหายผ่านให้รอดพ้นเคราะห์ร้ายในจักรวาลสุขถูกเครื่องพันธนาการหลุดรอดทันทีด้วยสัจจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังจักรวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักรวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักรวาลังอหังปิตังชานามิคัจฉมุมหิโอกาเสติสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสติภวันตุโนภวันตุโวสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยาตถาคโตสิทธิเตโชชโยนจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุโนภวันตุโวยานิทัพภูตานิสมาคตานิภุมานิวยามนิวันตริกิสัพเพวภูตาสุมนาอโคปิสักกัจจังสุนันตุภาสิตังวิปัสสิสนมัตถุจักคุมันตัสสามสิริมาโตสิกิสิริมาตุสัพพภูตานุกัมปิโนสมุหติสมุหตังสีหะคโตสีมาคตังพัตตเสมาดังสมุหานิปัตโตเอวังเอหิณเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาหลุดยะลอยถอยเลื่อนไปด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะสายใจจุดธูปให้16 ดอกสายใจจุดธูป16 ดอก16จุดเอามาให้ด้วยครับเทวตาอภิปูชยามิเทวตาจักมามิหังเอตาวตาจะอามิเยสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตัวสัพพสัมปติสิทธิยาอาคารสมิงติทันติสัพพเทวตาสัทธาโสธีภวันตุโนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทิตวาอาจาริยาปาทังเมตตาการิยาสัมพินทายายังสัพพโทสังวินาสตุติสิริเทยาวิโยทยามังมาเหสลังปัทาวิสังวิสุทธเทวาสาสามุโพพินาสังขเมนตัวมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีเจ้ากรุงปารีตังเปยะปริวาลาเอหิสัทธายาอาคัตฉันตูปริพุนฉันตูสวาหายานามามิศิลสานาโกปัทวิยังปริหาริโกสักขสัมปติสัพพทาปุริมาทิสังพระรัตโธมหาราชาดิสาปักที่เรื่องเขาเวยเลยดิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุปักที่เรื่องสังเวยนี่ปักผลไม้เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนสบิงคันทโพจะมหาราชาที่สาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณลสมิงวิลุหะโกจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหัตถิงเทวาจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมลสมิงวิรูปโขจะมหาราชาที่สาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายาลสมิงนาโคจะมหาราชาที่สาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิสานสมิงยาคาจะมหาราชาที่สาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะสูปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรนังกัจฉามิโอมนะโมธรรมรัตนังสรนังกัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรนังกัจฉามิปุริมัสมิงทิสาภาเคจัตตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพระมโนจะเสยาติทังฮิโตจะเทวสัตถิเทวเศรษโธตาเทวปุญญโกจะเอติจัตตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธกรวตาธรรมาลกวตาสมาคัตตวาอาคัตฉันตุปริกุลฉันตุหิโตจาสุรโขจาเทวเศรษโธจาเทวปุญญโกจาจรังวาทิตังวาติดถังวานิสินังวาสยนังวารติงวาทิวาวาสัพพทามหาเทวาลาคันตุติขอกล่าวสุนทรเป็นคำก่อนวันทาเพื่อขอขมาเทวาประจำทิศทั้ง8พระองค์ผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์เทพอาตทิศขอน้อมจิตอัญชุลีทิศปูรพาองค์ราชารัตรุตขอน้อมประนดบังคมก้มเจสีขอพงโปรดเมตตาเรปานีปราบไพลีมานมุนทาทิศอาคเนเฮออกบอกเสียงใต้องค์เทพไทยคันธลานปาดคาถาชำนาญไตรเวทวิทยาหากไพมามีมารลายไปลันลอนทิศทักษิณพินใต้ไม่พันพกวิรุณโลกกรุงเทพไทยใจสมรพระปาดเปืองเรื่องฤทธิ์ฤทธิกรอนขอยกรองค์เทวันอัญชุนีแล้วให้หันพันพงตกเสียงใต้องค์เทพไทยกรุงเทพเสพสุขีพาประจำน้ำผู้หรดีพาผู้มีเผ่าพงวงเทวันน้อมเคารพนพครูวิรูปากภูมิพักถิ่นปราดเก็มริมสวรรค์ขับอาเพศเหตุร้ายหายพันอีกพยันตรายจะไม่ปองทิศพยับนับที่6ตกเชียงเหนือมีหนอเนื้อนาคามาพระยองทรงบันดาลพระอุทกตกเนืองนองโทราช2วันดาวงบาดาลทิศอุดรก่อนวันทาท่านกล่าวว่ามีท่านผู้เวรใหญ่ไพศาลขอพงทรงโปรดประทานจุนเจือจานพวกหม่อมฉันผลผองไปทิศอีสานท่านพิทักษ์
องค์ยักษ์สามินิท่าร้อนแรงแถลงไทยขอพระองค์ทรงพิชิตนำพิษภัยปวงข้าไทยหมายมีสมณศรัทธาแรมูรศรัทธาทั้ง3 อำเภอที่มาร่วมพิธีในการเททองหล่อพานอนปังปรนิพพานวันนี้ขอพรองค์เทพไทยเทวาปัทวีจะอาโปจะเตโชจะวายโยจะทัทธาคมงกรุณาเทวตัสสะกัมมัสสโกกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาธาภวิสามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภความวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอไหว้พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระภูการพระยมพระมฤตยูพระเกศจะเทวาคมาโทสะจะเทวาประมุตจันตุสวาหายะดับเสนียดจังไรโรคภัยหล่นหายชัยยะอิติปัญญานะบารมีคุณสัมปันโนอิติปิโสภควาขอกล่าวคำก่อนตอนถวายบัตรพลีองค์การพิธีมีมาแต่โบราณบูชาพระเคราะห์สะเดาะบ่วงมารบูรพาจารย์ท่านให้ทำพิธีชั้นที่1พึงขอขมาพระสุริยาทิพดีมีกำลังปกเก้าเกศีน้อมอัญชุรีด้วยสีแดงแรงกายชั้นที่2ขอบูชาพระสมจันทราสัตสิมานวลใหญ่กำลัง15เด่นฟ้ากว้างไกลสีเหลืองอัมภัยในยามราตรีชั้นที่3กามกาดครานพระคุณอันคารมารไม้ตีมี8พลังตั้งจิตให้ดีบูชาพิธีด้วยสีชมพูชั้นที่4สีเขียวงามมงคล17สดจดตามตำราคูพระพุทธคอสะดอกงานปูไร่พวงริปูมานร้ายลันลอนชั้นที่5ตามตำราพิธีพระฤหัสบดีสีแสดมีชัยมีกำลัง19เนานบกราบไหว้วันคูนันไซธรรมเนียมไทยประเพณีชั้นที่6วันทาวันศุกร์กจัดภัยสิ้นทุกข์มีความสุขเปรมปรีสีฟ้าเจิญเสด็จ21กำลังมีประจำกายีราศีกายเหล่าชั้นที่7เสด็จดำเนินสีม่วงสรรเสริญอัญเชิญพระเสามีกำลัง10หยิบใส่เหนือ9คุ้มครองตัวเราเนาความกล้าแข็งชั้นที่8แผนแต่ผู้เชิญพระราหูผู้มีพลังร้อนแรงมีกำลัง12จัดจองจัดแจงบูชาเข้มแข็งด้วยน้ำเงินดำชั้นที่9เนานพพระการกวัดสีน้ำตาลขจัดมารกระทำบูชาพระขอสะดอกบ่วงกรรมอวิชชามาคำกระทำให้สิ้นไปชั้นที่10หยิบยุบพยงถวายบังคมพรมเท่าไทยทวัดสีตำแดงร้อนแรงฤทธิไกรขอบารมีท่านไทยขับไล่พวงริปูชั้นที่11เสด็จเผลิตวิญญาณเชิญท่านมนุษย์อยู่ทงสีเมฆเสกไรศัตรูขับพวงริปูมารหลายลันลอนชั้นที่12ขอวันท่าพระเกศราชาราระอมรดวงจิตว่างเปล่าสีขาวเป็นอาภรณ์ปวงข้าทั้งหลายขอพร
องค์12เทพไทยเทวาอธิอุณหัสสะวิชโยธัมโมโรกิอัตโรสัพพสัตตายะหิตายะตังตุวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเตอมุสเสปาวเกพยเคนาเควิเสภูติอาการมณีนะว่าพระสมาพระนามุตโตทเปตวากาลมานิตังตัสสารตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธาสีลังสมาทายะธรรมังสุนิตังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังภูชังธรนังวัจนังคารุงปเรสังเกสนังสุตวาตัสสะอายุอุเทจยานจาคุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปปาโสตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปปาสังตยัจจคุตาวิหเรมุติวสังเยพรามนาเวตโกสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวีปปาโสตังนามาสามิหริสวรรณังปทวีปปาสังตยัจจคุตาวิหาเรมุรติวัสรัตติงเยพรามนาเวทคูสัพพธรรมเมเตนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโลวาสกัปปยีติสาธุสาธุสาธุอายันตุพลโตเทวสังขายโยข้าแต่เหล่าเทพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราชณการณบัดนี้ข้าพเจ้านายณภัทรนินนาถจิตเรศอาถรรพ์นักวิชาการประจำสภาวัฒนอำเภอฝางได้ทำหน้าที่อัญเชิญเทพไตรเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดเสด็จมารับเครื่องสังเวยเทวตาปีกรรมปัตตีกรรมยาควิธีเนื่องในมงคลการเททองหล่อพระนอนปางปรินิพพานหรือที่เรียกว่าอนุฐานสยาปางที่วันคงครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนำปฏิฐานณมณฑลพุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เป็นวันดีวันชัยมาราศีสวัสดีนาโมขออัญเชิญเทพไทยเทวิกสิทธิ์สันได้ฟังบุญการและฟังพุทธบุญได้มาเสวยเครื่องสังเวยที่เป็นเทวตาบิดมีกรรมปัตติกรรมทำเส้นไหว้มาแต่บรรพการเมื่อเสวยเป็นสำราญแล้วขออำนวยอวยใจให้วิธีเททองหล่อพระนอนปางปรินิพพานจำลองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสังเวชที่ฐานตำบลที่4กุสินาราเพื่อปฏิฐานที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีขออำนาจกุศลบุญบารมีที่เกิดจากทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีคุณงามความดีที่สมณศรัทธาและมนต์ศรัทธาทั้งหลายทั้ง3อำเภอได้กระทำบำเพ็ญมาดีแล้วใน3แดนโลกธาตุและกระทำอยู่ในขณะนี้รวมอำนาจปุญญราศีคุณพระไตรเทวาพระนิหารจงบันดาลเป็นกุศลปาเถยยังเป็นเสบียงกังคือกุศลน้อมลึกถึงพระกรุณามหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นของบุรพกษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ดังที่เอ่ยพระนามมาซึ่งสถิตอยู่ในหมายสวรรค์ในนามพระสยามเทวาธิราชในชั้นอโยธาภูมิและนอกจากนั้นยังน้อมถวายเป็นพระสนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จงทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานปราศจากโรคอันตรายภัยพิบัติทรงดำรงศีลักษณ์พิพัฒนไพบูลย์ยิ่งด้วยพระชันษาพระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลด้วยจตุรพุทธพรชัยทุกประการจงประสิทธิ์สัพพะทุกขังวินัสสติสัพพะพยาวินัสสติสัพพะโรคาวินัสสติพุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะเทวเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะอาทิโจตัปปติรัตติมาพายันติจันทิมาสันตโทคติโยตัปปติยายีตัปปติพรามโนอาทะสัพพมโหรตังพุทโธตัปปติเตชะสาเอเตนะสัจวัตเชนะสุวัตติโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจการใดควรชอบ
ทั้งมูลศรัทธาสมณศรัทธาได้กอบก่อสร้างอย่ารู้ลอยลางลุได้ดั่งใจประสงค์นาสิทธิกรรมังการงานใดที่สมณศรัทธามูลศรัทธาตั้งใจพดุงจงบำรุงอย่าช้าอย่าเลิกโรยลาสิทธิได้พันเถิดหนาสิทธิกัลยะตถาคโตพระสัพพันยูตัดสรู้จบมารสยบอีกแล้วขออุปทวะอันตรายทั้งหลายคาดแคล้วเกษมเลนาสิทธิเตโชชะโยนิจังเรืองเดชปรากฏผู้ทรงยศปองร้ายจงขั้นไข่แตกพ่ายถอนพ้นภัยนาสิทธิลาโภนิรันตลังลาบยศตำแหน่งสิ่งที่ควรปรารถนาอันปุถุชนคนหนึ่งพึงมีพึงได้จงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งทอดทานอย่าสูญสิ้นเลยนาสัพพสิทธีพระวันตุโวขอพรสัพพสิทธิ์จงมีแด่สมณศรัทธามุสนาผู้เป็นเจ้าภาพทั้ง3อำเภอชยตุพระวังชยมังคลังอิติบูชาจามหาราชาสัพพสิทธิ5อรหังสัมมาสัมพุทโธมายาตรายามดีวันชัยมาราศีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะพุทธังพหุชนานังเอหิจิตังเอหิมรุสานังเอหิลาพังอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติพรหมาจะมหาลาภาอภิลาภาพระวันตุโนมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุโนพระวันตุโวมิเตพาหุหติสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหารือพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขะมามิหังสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิรักขันตุสุรักขันตุพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะพุทโธครอบธัมโมครอบสังโฆครอบด้วยพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินัสสันติศรีวลีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโตสุรโหปัจจยาทิมหิอาหังวันทามิตังสทาศรีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาพิภูชิโตสุรโหปัจจยาทิมหิอาหังวันทามิตังสทาศรีวลีเถระคู่นังเอตังสวัสดีลาพังพระวันตุโนพระวันตุโวชาโลมหาชาโรชารังมหาชารังชาริเตมหาชาริเตชาริตังมหาชาริตังมุตเตมุตเตสัมปัตเตมุตตังมุตตังสัมปัตตังสุตังคัมมีติสุตังคัมมีติมัคคยีติคิดกิลาตันติลามันติลาโลกิลาคาลาลาลุกเวลาเอเตนะสัจวัตเตนะโสติเมเตโหตุสัพพทาพุทธังเมตตานะชาริติธัมมังเมตตานะชาริติสังฆังเมตตานะชาริติศรีวลีเมตตานะชาริติโอมมะพรังวาราชกุมารโรวาราชกุมารีวาราชาวาราชินีวาคฤหัสถโถวาปัปปชิโตวาสัมโนวาพรามโนวาอิทธิวาปุริโสวาวานิโชวาวานิชาวาอุปาสโกวาอุปาสิกาวาทารโกวาทาริกาวาสัพเพอิเมชนาพระหูชนามังปิยายันตุอาคัตเฉยะอาคัตฉาหิเอหิจิตังปิยังมหาราภาพระวันตุโนพระวันตุโวภวตุสัพพะมังคลังขอสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน
สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าจำนวน 3,584,192 พระองค์สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์และพระสมุติสงฆ์สัทธาโสถีพระวันตุโอขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสิทธามัตถุสิทธามัตถุสิทธามัตถุมั่งมีเมตตามั่งมีเมตตามั่งมีเมตตาโมทนาสาธุทิพย์โมทนาสาธุทิพย์โมทนาสาธุทิพย์จงสำเร็จดังจิตปรารถนาด้วยเถิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาหรือยังขอนิมนต์เป็นหลวงพ่อโปรยดอกไม้ครับหลวงพ่ออยู่ไหนอันนี้มนต์หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาขอนิมนต์หลวงพ่อนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือโปรยดอกไม้นะครับไปยังกับรอข้างล่างเจ็บนี่แหละตอนที่การโตเนี่ยตอนที่เปิดดอกไม้นะเจ็บประทัดนี่ด้วยเจ็บด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอยู่ที่ก่อนถ้าหลวงพ่อไม่อยู่เดี๋ยวนะท่านเลขาอยู่ไหมท่านเลขาอยู่ไหมครับเลขาทางผู้ช่วยเลขาถ้าอยู่ขอนิมนต์นะครับท่านปลัดขจรศักดิ์อยู่ในพื้นที่ไหมครับขอนิมนต์ครับท่านเจ้าธิการสิทธิทานนิมนต์ครับครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับท่านพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ในเต็นท์นะครับ2 ท่านครับนิมนต์เลยครับนิมนต์นะครับนิมนต์ครับนิมนต์เลยครับทั้งนิมนต์เลยครับท่านนิมนต์เลยนิมนต์นะครับทั้งหมดเลยครับนิมนต์นะครับมาโปรยดอกนะครับนะจะได้เจริญโตโปรยนิมนต์ครับนิมนต์เลยครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนิมนต์ครับนิมนต์ครับนะครับชยันตัวผัวทิยามัวเลสักยานางนานทิวาตโนเอวังตะวังวิชโยหัวหิชยาสุชยามังคะเลอปราชิตปันรังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะตัวปะโมทติสุนังกัตเจ้าพ่อสาวปากิเนรวย
ครับสมปรารถนาครับ ดูที่ว่าอ้าวฝากจุดเลยใครจะจุดตรงนี้เลขอะไรเอ่ยออกมาแล้ว เลขอะไรครับดูด้วยใครจุดครับจุดเลยครับใครจุดเป็นจุดเลยอ้าวต่อไปหลังจากนั้นจะเป็นการแสดงนะครับเนาะครับจุดนะครับเป็นมงคล44มงคลนะครับอ้าวเลขอะไรเอามาตรงนี้เลยครับผมครับเพิ่งเรียบร้อยแล้วครับป้าโอเคครับเลขอะไรเอ่ยเอามาดูที่ลูกเลขอะไรเอามาฮะโอ้โหเนี่ย59ยัง59ไปนี่เลย เอาไว้ตรงนี้ว่ะ นี่เหรอเดี๋ยวเพื่อนนี่เดี๋ยวใครจะได้ไปดูอืม เ
เหล่าชาเชื้อเมืองฟ้างนานมาน้ำกกท่าศกฟ้างสายเลือดคนเมืองล้านนารุ่งเรืองฟูเฟื่องทั่วหน้าเมืองทองของฟ้าอำไพเมืองฟ้างเมืองใหญ่คู่กับแม่อายชัยปราการพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์เนินนานอนุรักษ์คงไว้น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมศูนย์รวมทางใจอนุสาวรีย์พระเจ้าฟ้ายิ่งใหญ่ใช้ไลพระนางสามผิวโสภามันในรักตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้างทั่วหน้าต่างมาบูชาชาชู น้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยมตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้างทั่วหน้าต่างมาบูชาชาชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกผู้วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยมจากใต้ลงเหนือเกื้อหนุนจุนเจือเหล่าชาเชื้อเมืองฟ้างนานมาน้ำกกท่าศกฟ้างสายเลือดคนเมืองล้านนารุ่งเรืองฟูเฟื่องทั่วหน้าเมืองทองของฟ้าอำไพเมืองฟ้างเมืองใหญ่คู่กับแม่อายชัยปราการพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์เนินนานอนุรักษ์คงไว้น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมศูนย์รวมทางใจอนุสาวรีย์พระเจ้าฟ้ายิ่งใหญ่
ใช้ไล่พระนางสามผิวโสภามันในรักตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้างทั่วหน้าต่างมาบูชาชาชู น้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟางเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้างทั่วหน้าต่างมาบูชาชาชู น้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟางเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยขอเสียงปรบมือนะครับเพื่อกำลังใจครับคณะจังฟ้อนของวัดพระพุทธบาทอุดมนะครับซึ่งได้ฟ้อนเป็นพุทธบูชานะครับถวายเนื่องในงานเททองและก็ถวายแด่พระนางสามผิวเนาะแล้วก็พระเจ้าฝางนะครับก็ขอตัวแทนนะครับอาจารย์ณพัฒนดินนาถเนาะได้มอบรางวัลสีน้ำใจให้กับจังฟ้อนคณะนี้นะครับเจริญพรครับอาจารย์ด้านหน้าเนาะคณะจังฟ้อนต่อไปนะครับเป็นคณะจังฟ้อนของวัดชัยมงคลหนองมะนังคณะจังฟ้อนชัยมงคลหนองมะนังมาหรือยังครับวันนี้ยังไม่มาก็จะเป็นคณะจังฟ้อนเต้นอีก็มาหรือยังเต้นอีก็มาหรือยังขอมาประสานทั้งเพศเนอร์ว่าคณะใดที่มาแล้วห้วยมักเลี่ยมเนาะเอาห้วยมักเลี่ยมก่อนก็ได้เป็นฟ้อนชุดชาติพันธุ์ดาราอ้างนะครับดาราอ้างจากบ้านห้วยปากเลี่ยมนะครับซึ่งก็จะมาแสดงในงานนี้นะครับเพื่อพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับเดี๋ยวเอาห้วยมักเลี่ยมออกมีไหนล่ะอาจารย์ณภัทรครับอาจารย์แสนเจริญพรครับจังฟอนรอหลังจากของห้วยมักเลี่ยมแล้วก็จะเป็นบ้านฟ้อนเล็บเนาะของคณะจังฟ้อนวัดคงคานิมิตรนะครับ
รับสีน้ำใจด้านบนเลยครับที่ด้านหน้าเลยอาจารย์ณภัทรครับขอเมตตาได้มอบรางวัลสีน้ำใจให้กับคณะจังฟ้อนของวัดพระพุทธบาทอุดมขอบคุณโมทนาเด้อร่วมด้วยช่วยกันต่อไปจะเป็นชุดการแสดงนะครับของคณะจังฟ้อนดาราอังนะครับพี่น้องชาติพันธุ์ดาราอังบ้านห้วยหมากเลี่ยมนะครับซึ่งก็ทุกงานก็จะได้รับแรงบุญจากท่านได้มาร่วมการแสดงนะครับฟ้อนเพื่อเป็นพุทธบูชาน้ำบูชาสังฆบูชาและการฟ้อนเพื่อการบูชาในส่วนของพิธีนะครับที่จะมีขึ้นในแห่งบางกี่ชั่วโมงด้านหน้านะครับพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วก็ขอเชิญนะครับท่านได้รับชมการแสดงของคณะจังฟ้อนบ้านห้วยหมากเลี่ยมได้แล้วนะครับปรบมือเป็นกำลังใจนะครับเพื่อคณะจังฟ้อนบ้านห้วยหมากเลี่ยมครับlời dạy bảo vệ đón na ta gà mới mừng coi đi nằm xanh áo quán bò nằm ta rơi nhau coi đi nằm xanh rắn sẽ mời khẩn đã lời thương nói trăm năm hào đón đi tay cây đi hậu cha lấy vào đồn na em rất lòng hẹn đi không đi coi đi nằm xăm áo gắn bò men khá lấy mưa tè nắp đi mưa bé thì bư thời đã lấy cái láng nhắm nắp hào tay ra lấy ra chiếc đàn Yai mu gon rock khờ đã mang tay về xin na Yai cắm tung khờ gon na ca thung ấm yêu xa ya Gọi bân gọi mai lấy yai ca rơi thung sa na đã Dâu rốt lang ê ni dâu rai lấy yai đón ê con đi bia đã con ta đi gọi lại na gái cái cũng không còn là ga anh muốn dầu xa ya đôi con gọi lại lấy lời ga nếu thu sạch là đã lấy cái con em đi dầu ra lấy ai em đón em Sa na la ya em nâu khăn say em đam khờ đã đi Râu quang em mang xin ai đi khờ la ya em ơi đã lên em áo màu lên Dari yai vào về đón na ta gà mới mừng coi đi nằm xanh áo quán bò nằm ca rơi nhau coi đi nằm xanh rắn sẽ mời khởi đã lại cứ rắn dâm nhằm hào đón đi tay cây đi hậu cha lấy vào
ครับขอเจริญพรท่านผอ.สมบูรณ์ครับผอ.สมบูรณ์เหลืองสุวรรณเจริญพรท่านได้มอบรางวัลสีน้ำใจนะครับด้านหน้าเวทีครับเป็นกำลังใจให้กับคณะจังพรบ้านห้วยหมากเลี่ยมนะครับเจริญพรครับคณะจังพรชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นคณะจังพรฟ้อนเล็บของวัดคงคานิมิตรนะครับบ้านแม่เมาขี้เล็กในนามของคณะศรัทธาตำบลม่อนปินนะครับก็ได้นำเอาการฟ้อนเล็บนะครับมาแสดงในงานนี้นะครับเพื่อกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังนะครับหมายเลขนะครับรับรางวัลสีน้ำใจด้านหน้าพร้อมกันเลยครับด้านหน้าเลยมอบเลยครับสำหรับคณะศรัทธาญาติโยมนะครับที่เข้ามาในบริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเป็นที่เรียบร้อยญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมในการบูชาแผ่นทองบูชาทองคำแท่งก็เจริญพรเชิญได้เนอะหลังจากที่ท่านได้เข้ามาแล้วก็จะมีบริเวณด้านขวามือของท่านที่เดินทางเข้ามาในบริเวณลานอนุสาวรีย์ซึ่งแฮมบักกี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้ประกอบพิธีในการเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานซึ่งคณะสงฆ์คณะศรัทธาทั้ง3อำเภอรวมถึงคณะศรัทธาพุทธบริษัทสาธุชนทั่วไปเราก็จะได้ร่วมบุญใหญ่บุญใหญ่ซึ่งเป็นคำรอบแรกในการเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานในวาระนี้ซึ่งได้กำหนดหมายเอาในวันที่16นี้เป็นโอกาสวันดีเพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้เดินทางเข้ามาถึงบริเวณงานแล้วท่านใดที่จะร่วมทำบุญจะร่วมบูชาแผ่นทองได้จารึกจานชื่อไว้ในแผ่นทองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานซึ่งเป็นปางสำคัญอีกปางหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เจริญพรเด้อเจริญพรเรียนเชิญท่านได้วันนี้ก็ฝนฟ้าอากาศก็เอื้ออำนวยฮือท่านได้สั่งสมบุญญาบารมีกับตนกับตัวหลังจากที่เมื่อตะวาที่ผ่านมาการจัดสถานที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากฝนตกวันนี้ก็เทวบุตรเทวดาเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองฝางเฮาเพิ่นก็ได้อำนวยชัยฮือในการจัดงานในโอกาสเข้าครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะนั้นศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะร่วมทำบุญร่วมให้ร่วมหอมร่วมบูชาแผ่นทองทองคำแท่งก็ดีก็จะเดินพรเรียนเชิญได้เด้อตามโอกาสอันสมควรด้านหน้าที่กองอำนวยการสำหรับการแสดงของคณะจังฟ้อนชุดนี้ก็จะเป็นคณะจังฟ้อนของวัดคงคานิมิตรและคณะจังฟ้อนในตำบลม่อนปินรวมทั้งคณะจังฟ้อนของวัดพระพุทธบาทอุดมเปิ่นจะได้แสดงในชุดการแสดงฟ้อนเล็บเพื่อเป็นการบูชาในโอกาสครั้งนี้ก็ขอเชิญทุกท่านได้รับชมและรับฟังการแสดงของคณะจังฟ้อนชุดนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคณะจังฟ้อนชุดนี้พร้อมกันนะครับเป็นกำลังใจ
TM ล้านนา
พบมือนะครับเป็นกำลังใจนะครับคือคณะเจ้าฟ้อนเล็บทุกคณะนะครับคณะของตำบลม่อนปิ่นกับคณะเจ้าฟ้อนของวัดพระพุทธบาทอุดมสีขาวนี่วัดอย่างก็เป็นรวมกันเนาะในนามตำบลม่อนปิ่นเนาะรวมกันในนามตำบลม่อนปิ่นครับก็ขอกราบพระราชทานนะครับอาจารย์พระครูเกษมศรีราชสัมพันธ์นะครับได้มอบรางวัลศิลป์น้ำใจนะครับเพื่อกับคณะจังฟ้อนของคณะตำบลม่อนปิ่นนะครับของวัดพระบาทอุดมตะกี้นี่ได้มอบรางวัลศิลป์น้ำใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับคณะจังฟ้อนไปแล้วนะครับก็จากนี้ก็จะเป็นการแสดงขั้นรายการการฟ้อนนะครับเป็นการแสดงของคณะอีก้อเนาะคณะอีก้อบ้านแม่สูน้อยเนาะพร้อมยังมาด้านหน้าเลยเนาะวันนี้อีก้อนี่มี2คณะเด้อแม่เด้อ2คณะจากบ้านแม่สูน้อยกับบ้านต้นพึ่ง2คณะด้วยกันก็จะขั้นด้วยคณะจังฟ้อนของอีก้อจากบ้านแม่สูน้อยก่อนนะครับวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของชาติพันธุ์รวมทั้งการแสดงของชุดชาติพันธุ์ที่อยู่ในผืนแผ่นดินเมืองฝางนะครับก็จะเป็นการแสดงที่หลายที่หลายแห่งหลายตั้งนะครับอาจจะบ่เคยเห็นมาก่อนมีกระโซนทางบ้านเฮานะครับฝางแม่อายชัยประการด้วยส่วนใหญ่ก็เฮาก็จะได้เห็นถึงการแสดงของคณะจังฟ้อนคณะกลุ่มหนุ่มสาวแต่ละวัดแต่ละวานะครับก็โดยเฉพาะยิ่งงานปล่อยหลวงงานสลักกระพัดโดยส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นถ้าบ่มีการมีงานก็บ่ได้มีโอกาสได้เห็นนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เฮาก็จะได้เห็นชุดการแสดงของหลากหลายคณะเป็นการแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมประเพณีทางพื้นเมืองล้านนาเฮาผสมผสานไปตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญทุกท่านนะครับตบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะจังฟ้อนอีกก็จากบ้านแม่สูน้อยครับ
เสร็จจากคณะฟ้อนอีกก็ของวัดในสวนน้อยแล้วก็จะเป็นคณะจ้างฟ้อนไตของวัดชัยมงคลหนองพนังเนอร์ได้เตรียมตัวนะครับและก็จะปิดท้ายด้วยคณะอีกก็จากบ้านต้นพึ่งเป็นคณะสุดท้ายเวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่ไอไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามหลวงดอกคูณชูช่อโรแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่ยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่นชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในภูมิพันนาเพียงพบศพตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เนื้อข้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจ
เทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมกำเนิดองค์บุญองค์บุญแห่งล้านนาไทยครูบาเจ้าศรีวิชัยผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นคุณธรรมสร้างสมบารมีความดีงดงามเลิศล้ำเพื่อหวังโมกกธรรมและปรารถนาพุทธภูมิมาขออหิงสาเป็นหลักธรรมน้อมนำมาปฏิบัติมักน้อยสันโดษเด่นชัดไม่เกลียดไม่โกรธและไม่โมโหเจริญรอยตามทางเดินหลักของพุทโธนะโมพุทธายะสิ้นชีพสรีรัมผู้คนกราบไหว้องค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาองค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวา ขอบคุณโมทนานะครับสำหรับเสียงปรบมือที่เป็นกำลังใจให้กับคณะจังฟ้อนของบ้านแม่สุน้อยนะครับขอเชิญนะครับ เชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ รับรางวัลสีน้ำใจนะครับจากท่านอาจารย์พระครูเกษมศิระสัมปันธ์อีกรอบหนึ่งครับอยู่ด้านหน้าลูกด้านหน้าเลยขอบคุณอนุโมทนาเดอร์ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นคณะชุดการแสดงของฟ้อนไตนะครับจากวัดชัยมงคลบ้านหนองพันนังนะครับในนามของตำบลโป่งน้ำร้อนนะครับซึ่งความจริงแล้วในส่วนวันนี้ก็จะได้รับชมการแสดงของคณะสถานจากตำบลต่างๆนะครับแต่ว่าในส่วนของเวลาอาจจะเป็นพอนะครับดังนั้นในส่วนการแสดงบางชุดบางคณะ
นะครับก็อาจจะไม่ได้มาร่วมนะครับในวันนี้นะครับซึ่งในภาคเช้านะครับหลังจากที่ได้ดำเนินการในส่วนพิธีการในการบวงสรวงวัดเป็นที่พึ่ง พระเจ้าปางพระนางสามผิวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณควงสถานที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าปางพระนางสามผิวโดยท่านอาจารย์ณพัฒนาดินนาถว่าจะแสดงก็ดำเนินการนำบทไปเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของการแสดงก็ดำเนินไปตามลำดับดังนั้นในส่วนของศรัทธาที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาบุญโดยเวลาวันนี้ในส่วนของพิธีกรรมนั้นเกิดขึ้นในเวลา 13:30 น.ในส่วนของพระมหาเถระนุเถระก็จะได้เริ่มนะครับเดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ประกอบพิธีนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเจ้านะครับหลังจากที่ได้รับชมการแสดงของกลุ่มสตรีแม่บ้านของสถานที่ต่างๆตำบลต่างๆแล้วนะครับก็จะได้พักรับประทานอาหารต่อไปก็ตบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับพนังจังพรจากวัดชัยมงคลของพนังตำบลดงร้อนชุดการแสดงของไต่ครับสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชีวิต สามารถปักกลับที่ใบสีได้นะครับ มีคุณค่าคนไทยไร้ทุกข์ การจุดตรงนี้ครับจุดนี้เลยจุดนี้เลย มีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทยสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปให้ได้รอยยิ้มมากมีในสัง
cầu trước tháng lao mưa non từng má yêu phang phối khi mở tay phang phây lên lên khâu hẹn cả bạn con xinh mong buồn mây này phang cả lại con thắt xin mây giờ vẫn hơi vai phải dầm cây lấy khâu hạt vàng còi ang kalok ko mo pan video dù cả lời có bị non bay nâng Alam yang panjang âm pan hai vai cho tai có âm pan hawai hai trong hậu đây bom hắc sinh mây ta trái xa xa tay hò đem con tai có sẽ để đen sẽ đen cho ban mây thơ chung thân về tâm đóปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับคณะจังกรกรไตนะครับจากวัดชัยมงคลหนองพนังขอเจริญพรช่างป้อมครับช่างป้อมจากโรงหล่อคุณละวัฒนานะครับมอบรางวัลสีน้ำใจให้กับช่างป้อนครับมารับที่พระอาจารย์นะครับอันนี้เป็นเจ้าของโรงหล่อนะครับเจ้าของโรงหล่อที่จะมารอพระในวันนี้นะครับช่างป้อมนะครับจากโรงหล่อคุณละวัฒนานะครับอำเภอสันกำแพงนะครับแห่มคณะหนึ่งนะครับก็จะเป็นคณะจังฟ้อนปิดท้ายนะครับในช่วงรายการในเจ้านี้นะครับก็เป็นจังฟ้อนจากเต้นอีกก็จากบ้านต้นพึ่งนะครับโดยน้องๆเยาวชนจากบ้านต้นพึ่งตำบลโป่งน้ำร้อนนะครับและก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับยึดจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับคณะสงฆ์คณะศรัทธาตำบลทุกตำบลในพื้นที่อำเภอฝางแม่อายชัยปราการนะครับตำบลเวียงเขต1เขต2นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับตำบลเวียงเขต3ก็จะเป็นผลไม้เป็นฝรั่งเป็นโบ๊ยแล้วก็มีขนมวิปครีมและยามองยาหอมและก็ผ้าเย็นที่คอยบริการส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนก็จะเป็นขนมจีนขนมเส้นเนาะและตำบลม่อนปิ่นก็จะเป็นขนมเส้นตำบลสันทรายนี่ก็จะเป็นน้ำดื่มน้ำหวานตำบลแม่สูนก็จะเป็นส้มกับผลไม้ตำบลแม่คะก็จะเป็นน้ำดื่มน้ำหวานน้ำสมุนไพรตำบลแม่งอนก็จะเป็นตำบลแม่งอนและแม่ข่าทั้ง2เขตจะเป็นผัดไทยคณะสงฆ์อำเภอแม่อายก็จะเป็นไอศครีมคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการก็จะเป็นนมสดเทศบาลตำบลเวียงฝางก็จะบริการเรื่องของเต็นท์และเจ้าหน้าที่เทศกิจ
อบต.เวียงก็จะมีไอศครีมเนาะที่มาบริการส่วนโรงพยาบาลนี่ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลพอกอยเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นท่านใดเจ็บเก้าเมาหัวความดันขึ้นความดันสูงความดันต่ำก็ไปเช็คไปวัดพอเด้อไม่เด้อไปเช็คไปวัดพอที่เต็นท์ด้านหน้าก็จะร่วมกับคณะพระอสวประชาสัมพันธ์อาจารย์เนี่ยก็อาจารย์ผู้หญิงการระบายอาจารย์ละไมเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเนาะมาเปลี่ยนกับพระอาจารย์จะไปฉันเพลก่อนพักช่วงจะละไม่มาพอไหวก่อน เอาละครับต่อไปจะเป็นชุดการแสดงของน้องๆเยาวชนจากบ้านต้นพึ่งในชุดการแสดงเต้นอีกก็พ่อแม่ได้เป็นกำลังใจตบมือให้เป็นกำลังใจให้กับคณะเจ้าพ่อท่านจะไปทำเพลงไปประกาศครับเอาเสียงเป็นทานที่พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่ขณะนี้นะเจ้าก็เป็นคณะอีกข้อจากวัดต้นพึ่งนะเจ้าบ้านต้นพึ่งหน้าฮักนะเจ้าเป็นชุดประจำเผ่านะเจ้าซึ่งในอำเภอฝางเฮาเนี่ยนะเจ้าก็มีหลายชนเผ่าเนาะที่มาอยู่ด้วยกันด้วยความสุขนะเจ้าวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแต่ละแห่งแต่ละที่นะเจ้าแต่ละชนเผ่านะเจ้าก็แตกต่างกันไปแต่ก็อยู่กันร่วมกันได้นะเจ้าก็จะมีงานบุญงานกุศลที่ไหนก็จะเห็นว่ามีการแสดงหลากหลายนะเจ้าน้องพี่น้องไทยใหญ่เฮานะเจ้าคณะอีกอนะเจ้าหรือว่าการแสดงแต่ละศาสนาที่เขาได้มาร่วมกันนะเจ้าก็ต้องขอบคุณนะเจ้า
ที่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะเจ้าก็เป็นการแสดงเต้นอีก้อจากบ้านต้นพึ่งนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าทุกๆคณะเลยนะเจ้าที่มาฟ้อนนะเจ้าในงานพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางพุทธปรินิพพานนะเจ้าในวันนี้และที่สำคัญนะเจ้ากองทัพต้องเดินด้วยท้องขอบคุณทุกๆโรงทานโดยนะเจ้าได้มีเมตตามีน้ำใจนะเจ้ามีใจบุญสุนทานนำโรงทานมาบริการในวันนี้โดยนะเจ้าบอกว่าจะเป็นตังเวียงเขต1อำเภอตำบลเวียงเขต2เขต3ป่งน้ำฮ้อนม่อนปิ่นสันทรายแม่ศูนย์แม่คะแม่งอนแม่ขาเขต1แม่ขาเขต2คณะสงฆ์อำเภอแม่อายคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการเทศบาลเวียงฝางอบตเวียงโรงพยาบาลฝางวัดชัยมงคลหรือว่าหนองพนังนะเจ้าแม่แก้วและผองเพื่อนคณะผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์คุณกนกพิชัยนาแล้วก็นายจายนางมอนบ้านม่อนปิ่นนะเจ้าวันนี้เอาข้าวซอยมานะเจ้าและก็ขอบคุณสวทฝางที่ได้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ตัวนะเจ้าการเต้นอีก้อก็มีหลากหลายจังหวะนะเจ้ามีหลากหลายท่าทางที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความงดงามนะเจ้าโดยเฉพาะการแต่งกายก็เป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์นะเจ้าของชนเผ่าแต่ละชนเผ่าโดยจังหวะก็เร้าใจนะเจ้าทำให้รู้สึกคึกคักทำให้งานแต่ละงานนะเจ้ามีเสียงนะเจ้าที่ทำให้รู้สึกมีความสุขนะเจ้าเป็นการเฉลิมฉลองนะเจ้าในงานต่างๆก็ต้องขอบคุณคณะอีก้อบ้านต้นพึ่งตัวนะเจ้า ก
ในช่วงที่รับชมนะเจ้าอาจจะไปทำบุญนะเจ้าบูชาแผ่นทองดวงฤกษ์นะเจ้า20 บาททองแท่งเล็ก199ทองแท่งใหญ่999 บาทนะเจ้าเพื่อที่จะร่วมในพิธีเททองหล่อนะเจ้าในวันนี้ซึ่งเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะเจ้าหล่อพระพุทธรูปพระพุทธปรินิพพานนะเจ้าในที่สุดทุกคนก็ต้องการนะเจ้าที่จะชีวิตตัวเองนะเจ้าในบั้นปลายชีวิตพบแต่ความสุขนะเจ้าถึงปรินิพพานได้นี่ก็คือสุดยอดของชีวิตนะเจ้าวันนี้คณะสงฆ์อำเภอฝางคณะสงฆ์อำเภอแม่อายและคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการก็ได้มาร่วมใจกันนะเจ้าพร้อมคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องในทั้ง3อำเภอนะเจ้าคณะศรัทธาทุกท่านทำพิธีรวมกันในวันนี้นะเจ้าการเต้นอีก็ถ้าเฮาบักแข็งแรงนี่คงจะเต้นมาได้เนอะเห็นว่าน้องๆนะเจ้านอกจากหน้าฮักแล้วก็ยังมีร่างกายที่แข็งแรงเป็นการออกกำลังกายทางหนึ่งด้วยตัวนะเจ้าทั้งคนตีกลองก็ออกกำลังแขนเนาะ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่นะเจ้ากำลังทำเตรียมความพร้อมนะเจ้าในพิธีเททองหล่อกันอยู่ซึ่งนะเจ้าประมาณบ่าย2นะเจ้าจะเริ่มพิธีนะเจ้าบ่าย2เมื่อท่านอยู่แต่กันนะเจ้าร่วมพิธีครั้งยิ่งใหญ่นี้แห่งกรรมนึงนะเจ้าในช่วงบ่าย2วันนี้อากาศเป็นใจเจ้าเมื่อวานนี้เปิ้ลได้หลั่งน้ำพุทธมนต์มาแล้วนะเจ้าวันนี้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขนะเจ้าเทวดาได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์มาให้เรียบร้อยเมื่อตะวาแล้ววันนี้ก็ปลอดโปร่งแจ่มใสนะเจ้า
การเต้นอีก็ของน้องๆนะเจ้าต่างบ้านต้นพึ่งนะเจ้ามีความงดงามนะเจ้ามีความงดงามแล้วก็หน้าหักไปต่อยนะเจ้าเพราะอยู่ในวัยกำลังมีความแข็งแรงสุขภาพดีนะเจ้าวันนี้ต้องขอบคุณตัวนะเจ้าต่างบ้านต้นพึ่งที่มาร่วมนะเจ้านำคณะจ้างฟ้อนมาร่วมนำคณะอีก้อมาร่วมกันตัวเป็นการเต้นที่ใช้เวลาพอสมควรนะเจ้าถ้าบักแข็งแรงแต่นี่นะเจ้าต้องอีทขนาดเนาะจบไปแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจน้องๆนะเจ้าตัวนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าขอเชิญตัวแทนนะเจ้าครับรางวัลน้ำใจจากท่านมหาแสนเจ้าพิธีในวันนี้ตัวนะเจ้ามาฮับตั้งหน้าเวทีเลยเนอะลูกจึงมดเลยก็ได้นะเจ้าจะได้ถ่ายภาพร่วมกันตรงป้ายนี่เลยนะเจ้าน้องๆนะเจ้าทุกคนเลยเนาะมาตั้งด้านหน้าเวทีเลยเจ้าจะได้บันทึกภาพไว้นะเจ้าเป็นที่ระลึกเนาะแล้วก็ได้เป็นบุญกุศลตัวเนาะที่เราได้มาฟ้อนกันวันนี้มารำมาเต้นกันวันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะเจ้าวันนี้รับรางวัลน้ำใจไปนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าคณะจ้างฟ้อนนะเจ้าคณะจ้างฟ้อนทุกๆคณะตั้งแต่เจ้าตัวเนาะแล้วก็ในช่วงนี้ก็ขอบคุณนะเจ้าตั้งบ้านต้นพึ่งนะเจ้าคณะอีกก็น้องๆนะเจ้าช่วงนี้นะเจ้าหลายท่านอาจจะเริ่มหิวกันแล้วนะเจ้าโรงทานต่างๆก็เริ่มเปิดแล้วนะเจ้าต้องขอบคุณทุกๆโรงทานตัวนะเจ้าทุกๆโรงทานนะมีน้ำอกน้ำใจวันนี้นะเจ้าขอบคุณท่านมหาแสนเจ้าพิธีตัวเจ้าที่ได้มอบน้ำใจให้กับน้องๆนะเจ้าแล้วก็ท่านมหาแสนก็ได้ฝากบอกว่าในช่วงนี้นะเจ้าเขามีการทาสีเนาะที่อาคารที่ประทับพระเจ้าฝ่างพระนางสามผิวนะเจ้าซึ่งเขายังขาดปัจจัยอยู่ห้องนะเจ้าก็ยังต้องการนะเจ้าปัจจัยไปในการทำการทาสีนะเจ้าก็ขอเชิญชวนมาบูชานะเจ้าดาบนะเจ้าดาบของพระเจ้าฝ่างพระนางสามผิวนี้199 บาทนะเจ้าแล้วก็กระเป๋านะเจ้ากระเป๋าสวยๆนะเจ้าเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเนาะแล้วก็ในราคา99 บาทต่ออันนะเจ้าติดต่อได้ทางด้านบนนะเจ้าที่น้องใส่ใจแล้วนะเจ้าหรือว่าที่บริเวณพิธีได้เลยนะเจ้าถึงดาบถึงกระเป๋านะเจ้าท่านใดที่จะมีความประสงค์ที่จะบูชานะเจ้าท่านใดที่ประสงค์จะบูชานะครับเพราะว่าตอนนี้สีที่ทาพระพาของพ่อพญาฝางพระนางสามผิวนะครับปรากฏว่าชำรุดไปตามกาลเวลาแล้วก็มีศรัทธาเพื่อนได้นำดาบมาถวายนะครับพร้อมกระเป๋านะครับเนาะเราไม่ได้เอาราคานะครับเอาแต่การมีส่วนร่วมนะครับดาบนี้ทั้งหมดมี36ฟักนะครับเนาะเอาให้บูชาแค่199นะครับแล้วก็กระเป๋านี่ผมคิดแค่99 บาทนะก็มีน้อยประมาณสัก10 แก่นนะครับเนาะท่านใดที่จะร่วมทำบุญทาสีนะครับผมรวบรวมจากผู้ที่เคารพนับถือลูกหลานเปิ้ลที่มากราบไหว้บูชาได้10,000 กว่าบาทนะครับเนาะตอนนี้ยังขาดอยู่อีกประมาณ10,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่จะร่วมนะครับในการทาสีนะครับสีแดงถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนเป็นว่านะสีขาวถึงศาสนานะครับเนาะสีแดงมาถึงชาตินะครับเนาะอ๋อเจ้าครับก็เรียนเชิญได้นะครับไม่ได้กระพกเข้าห่อนะครับทุกอย่างเข้าที่พับพานะครับเนาะดาบ199นะครับเนาะแล้วก็ทุกอันนะครับแล้วก็กระเป๋าเพื่อไปใส่สตังค์นะครับหรือเอาไปไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นมานำมาหลายที่แล้วเราเห็นมันนักก็เลยขออนุญาตตะวาเนี่ยขออนุญาตแล้วขอวันนี้ให้ฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดบุญเปิดทรัพย์เปิดนะครับเนาะวันนี้เป็นวันสำคัญเลยเนาะตะวานี้เป็นการชำระล้างสิ่งปฏิกูลเจ้าเลยเมื่อตกกลางวันเลยวันนี้ขอ1 วันนะครับเนาะขอ1 วันนะฮะอากาศกำลังพอดีนะเจ้าบ่หนาวล้ำไปนะเจ้าอา
ากาศกำลังดี ท่านใดที่จะ ทุกสิ่งดีหมดวันนี้ บู นะ ชา เจ้า มายิบได้นะครับนะยกเว้นดาบผมนะผมต้องแปลงนะเอายิบได้แล้วก็เอาสตังค์ไว้ในสลุงตรงนี้นะครับเนาะนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญเจ้าเรียนเชิญเนาะแล้วส่วนท่านที่จะบูชาในเรื่องของแผ่นทองนะเจ้าที่จะร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระพุทธปรินิพพานนะเจ้าแผ่นทองดวงเลิกนี้20 บาทเจ้าแล้วก็ทองแท่งเล็กนี่199แล้วก็ทองแท่งใหญ่นี่999นะเจ้าเข้ามาก็อยู่ทางด้านขวามือนะเจ้าซึ่งก็มีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าคณะศรัทธาก็ตั้งรออยู่นะเจ้าสามารถที่จะมาร่วมได้นะเจ้าแล้วในช่วงนี้นะเจ้าหิวข้าวกันหรือยังเจ้าไปเลยนะเจ้าที่โรงทานนะเจ้ามีโรงทานนะครับโรงทานนะครับจาก3 อำเภอนะครับคณะสงฆ์ศรัทธา3 อำเภอร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่าการหล่อพระครั้งนี้ถือว่าสำคัญนะคุณละไมเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าประสูติที่ประเทศเนปาลนะสมัยก่อนเป็นอินเดียเจ้าอยู่ทางเหนือของประเทศอินเดียปัจจุบันนี่นะครับเป็นเรื่องประหลาดแปลกไม่บังเอิญนะครับแล้วก็พระปางมฤพานที่ได้หล่อไว้ที่กาเซียหรือจังหวัดเทวริยาแห่งอุตรประเทศอินเดียเนี่ยยาวนะคุณละไมครับยาว20 เมตรครับ20 ฟุตยาวขนาดเลยยาว20 ฟุตนะครับก็คือ6 เมตรน้อยๆนะครับ6 เมตร0.96 เมตรนะครับแล้วก็วันนี้เขามาหล่อที่ไหนครับวันนี้ที่ในลานบ่อน้ำอะไรครับบ่อน้ำซาวาบ่อน้ำซาวาเล่งสาวเนาะผมเรียนหลวงพ่อแต่เจ้านี่ทำไมมันไม่ใช่บังเอิญก่อเนาะมันต้องมีอย่างนะเจ้าที่ได้สอดคล้องกันของเดิมอายุ1,000 กว่าปีนี้นะครับเพิ่นยาวแค่6 ฟุตหรือ6 เมตรเศษน้อยๆนะครับแต่ของเรานั่นยาวเท่าไหร่นะ7 เมตรนะครับเนาะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องศรัทธานะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอกาสที่เราจะได้หล่อพระปางเพื่อนพ้องว่าปางบรรทมบรมสุขปางปรินิพพานปางไม่มีทุกข์นะครับฉะนั้นเราที่ร่วมกันบูชา20 บาท19 บาท20 บาท999นะครับเนาะวันผมรับไป10 แก่นนะครับก็เอาไปเขียนชื่อเรียบร้อยนะครับก็นำสตางค์มาถวายหลวงพ่อนะครับเนาะแล้วก็มีหลายท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตามกำลังทรัพย์นะครับตามกำลังทรัพย์ศรัทธาการทำบุญนะเจ้าตามกำลังทรัพย์ตามที่เราจะมีความศรัทธานะเจ้าให้ความสุขสบายใจบุญคือความสุขแม่กับเจ้าท่านมหาครับผมความสุขนั้นเรารู้ได้ด้วยตนเองนะครับมันเป็นนามธรรมนะครับสุขใจไร้อามิตรไร้เหยื่อนะครับวันนี้เรามาร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันติดดอกไม้ร่วมต้นบูชาแผ่นเงินแผ่นคำแผ่นทองตัวกันนะครับนะตามกำลังนะครับเพราะว่ากันจะต้องใช้ปัจจัย1,900,000 บาทในการหล่อนะครับ1,900,000 บาทท้วนนะครับเนาะเขาได้จ่ายมัดจำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับอีก2 งวดหลังจากที่พระสมบูรณ์หรือประมาณการน่าจะหมดในเมษานะครับเนาะจะจ่ายหมดแล้วก็นอกจากนั้นยังบอกปอนะครับกุลไมครับยังต้องตั้งสถูปที่ประดิษฐานเนี่ยเรียกว่าตำบลกุสินาราเจ้าหรือว่าเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางนอนปางพระนิพพานนะครับซึ่งเกิดจากน้ำใจของพี่น้องเฮานะครับทุกคนมีส่วนร่วมนะครับคณะสงฆ์3 อำเภอคณะศรัทธาพี่น้องเฮา3 อำเภอนะครับทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วมนะครับเรียกว่าบุญสามัคคีบุญสัมพันธ์นะครับนี่เพิ่นจะนำไปประดิษฐานไว้ที่ณสถานที่ก่อสร้างสถานที่ปรินิพพานจำลองเนาะที่เป็นกุสินาราอินทราเป็นจำลองไว้ที่พุทธมณฑลมาจากอินเดียครับไปจำลองไว้ที่อำเภอดอยหล่อบ้านโคกเสืออำเภอดอยหล่อนะเจ้าใช่ครับจังหวัดเชียงใหม่ของเฮานะครับเนาะดังนั้นก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับถ้ามีก็บูชาถ้าบ่มีก็ยกมือสาธุนะครับได้บุญเหมือนกันนะครับเนาะได้บุญเหมือนกันช่วยกันบอกต่อยังตันอยู่นะเจ้าเพราะว่าพิธีเราจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปนะเจ้าเราก็ช่วยกันไปบอกไปญาติพี่น้องนะเจ้าทำบุญกันวันนี้นะเจ้าโอกาสดีๆอย่างอี้นะเจ้ามามีบ่อยครั้งนะเจ้าของทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้เจ้าบ่าย 2นี้
ท่านประธานในพิธีนะเจ้าก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะเจ้าแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปแล้วก็จะประกอบพิธีเททองหล่อนี่นะเจ้าประมาณ15:39 นาทีนะเจ้าบ่าย 3:39นะเจ้าซึ่งก็ แล้วก็เป็นภูมิปาโลเลิกครับ เจ้าอ๋อ เลิก ปา แผ่น โล ดิน เลิกของนี่นะเจ้า ครับเลิกทำสิ่งที่ไว้กับแผ่นดิน เจ้า นะครับถ้าเราทำตัวเหมือนแผ่นดินเขาเดี๋ยวประโกฏไถนะทำเหมือนน้ำ หนัก เหมือน แน่น แผ่น ดัง ดิน แผ่นดินเนาะ หนักแน่นดุดแผ่นดิน หนัก นะ แน่นดุดแผ่นดิน วันนี้นะเจ้าก็ต้องขอเชิญชวนนะเจ้า ก็ต้องขอบคุณคณะศรัทธาทุกที่ทุกแห่งนะเจ้าที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะเจ้ารวมไปถึงคณะจ้างฟ้อนทุกคณะตัวยนะเจ้าวันนี้นะเจ้าก็เดียวนะเจ้าในช่วงบ่ายนะเจ้าเราก็จะเริ่มพิธีกันในช่วงเช้านี้ตามอัธยาศัยถ้าจะไปถ่ายรูปนะเจ้าพระคุณเจ้าบอกว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะเจ้า ครับมีจุดถ่ายภาพ บัน ตั ทึ ว ก นะค ภา รั พ บ ไว้เป็นที่ระลึกนะเจ้าว่าครั้งหนึ่งเอาได้ทำบุญหน้าที่แห่งนี้ จะขึ้นไปกราบไหว้สักการะพระเจ้าฝ่างพระนางสามผิวก็ดีนะเจ้าไหว้สาครูบาศรีวิชัยพระองค์พระปฐมที่นี่มีหลากหลายนะเจ้าที่ท่านจะได้ไหว้ได้สานะเจ้าได้สักการะเนาะเชิญชวนนะเจ้าถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมน้ำใจของคนในฝั่งแม่อายชัยปราการรวมทั้งผู้ที่เปิ้นมาจากเมืองไกลจะต้องมาที่นี่นะเจ้าถ้ามาเมืองฝางมาที่อนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวเปิ้นว่ามาไปถึงเมืองฝางท่านมาหา ต้องมาที่นี่นะเจ้าถือว่ามาถึงเมืองฝาง ครับเป็นสะดือเมืองเป็น ใช่ ใจ เจ้า กลางเมืองของเรานะครับ เจ้า ครับก็เรียนเชิญนะครับเนอนะครับเนาะทำบุญได้ตามเลือกทำได้ตามอัธยาศัยนะครับเนาะหมอมีการบังคับนะครับ เพราะว่า ตาม เขาได้แจก ศรัทธาเนาะ เราได้แจกแผ่นเงินแผ่นทำไปทั้ง3อำเภอแล้วนะครับโดย เจ้า ทางในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอย่างเมืองฝั่งเฮานี่มีทั้งหมด119หมู่บ้านนะครับ อ๋อ 119หมู่บ้านก็ได้รับทุกหมู่บ้านนะครับเนาะแต่ถ้าท่านมีแล้วนะครับอยากจะร่วมบุญอีกก็เรียนเชิญนะครับเพราะบุญคือลมหายใจนะครับเนาะ เจ้า บุญคือลมหายใจเรามดบุญเมื่อใดสมมติว่าผมนะมดบุญแสดงว่าตายเป็นว่า แต่ตอนนี้ยังมีบุญอยู่นะครับ ต้องเป็นอย่างไปเชื่อช่วย ยัง กั มี น บุญ ก่ อยู่ อนนะเจ้าโอ้วันนี้นะเจ้ามีรายนามพระเถรานุเถระมาโปรดเมตตาเยอะเลยนะเจ้า โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ เจ้า เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัด เจ้า ท่าตอนพระรามหลวง เจ้า แต่ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเพิ่นไปจำวัดอยู่ที่วัดเจตวันจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ๋อ เพราะว่าถ้ามาที่ท่าตอนแล้วมันไกลเวลามี เจ้า กิจสงฆ์แล้ว เพราะว่าต้องดูแลคณะสงฆ์25อำเภอนะครับ เจ้า แล้วก็ใน25อำเภอนี่นะครับมีอำเภอฝางไม่อาจจะประกาศของเขาเนี่ยได้ตำบลที่4เพิ่นฮ้องว่าตำบลกุสินาราสถานที่เด็บขันพระนิพพาน โอ้ดี เอก เนาะ เอกซาว3เอกซาว2อำเภอ เจ้า เพิ่นได้ไป3ตำบล อ๋อ ตำบลลุมมินเด อ๋อเนี่ย ที่ประสูตินะครับ อ๋อเขาได้ที่ปรินิพพานเนาะ ใช้พิธีผ่านครับ อ๋อ ที่ตรัส เจ้า รู้ แบ่งกัน ผู้ ไป รู้เวลาเสนานิคม เจ้า ก็กับที่แสดงปฐมเทศนาอีก เจ้า สาว2อำเภอเพิ่นหารกันนะครับเนาะ แต่คุณละไมว่าตรงของอำเภอของเขานี่ดีนะเจ้าเป็นปรินิพพานเนี่ยเป็นสุดยอดเลยอะเนาะ ทำไมอำเภอเราถึงได้ตรงนี้ เพราะว่าเพิ่นฮ้องว่าปางอนุสานะสายา อนุฐานสายาแปลว่า ปางบรรทม ปางบรรทมนะ ครั้ง เจ้า สุดท้ายของพระบรมศาสดา อ๋อ นิพพานังปรมังสุขขังหรือเปล่า อ๋อ ปางแห่งความสุขครับนะ ปางแห่ง ฉะนั้น ความสุขนะเจ้า แล้วก็ถือว่าเราแล้วก็อยู่ทางเหนือตัวนะครับ เนาะเอาก็จะได้มีความสุขนะเจ้าไผ่ได้ ทางเห ร่ นื ว อ ม จังหวัด ทำบุญ เชียงใหม่นะครับ เจ้า จังหวัดเชียงใหม่3อำเภอเรานะครับ วันนี้นะเจ้าต้องขอบคุณนะเจ้าทุกท่านเลยที่มาร่วมกันนะเจ้าทุกๆฝ่ายเนาะก็แต่ว่านี่เห็นเตรียมความพร้อมนะเจ้าโอ้ถ้าจะอีทกันขนาดเนาะต้องขอบคุณนะเจ้าคณะที่ได้มาช่วยกันนะเจ้าเตรียมงานท่ามกลางสายฝนนะเจ้า มีหลากหลายเนาะเราต้องขอบคุณตัวนะเจ้าเมื่อแต่ว่าคุณละไมพอตังเฟซเอานะเจ้าบ่ได้มา ตะวานี่ผมลงเพราะว่าอุปะแปลว่าเข้าไปใกล้มั่นสักขะแปลว่าสวรรค์ อ๋อ อุปสรรคแปลว่าเข้าไปใกล้ อุป จะ ส ป ร ระ รค สบ เนาะ ความสำเร็จนะครับ เจ้า
อย่างวันนี้นะครับเขาแปลงปัญหาให้เป็นปัญญานะครับตะวันนี้เปิ้นตกมาเพื่อชำระล้าง เพราะว่าเขาไม่ได้ทุกปีเขามีงานเขาจะได้ให้เทศบาลเปิ้นมาล้างอ๋ออันนี้เฮาคืออันที่ให้พระพิรุณมาช่วยล้าง เปิ้นมาล้างในทุกที่เลยถ้าเทศบาลมาก็โดยเฉพาะในบริเวณอันนี้เลยจุ่มอกเย็นใจจุ่มใจนะครับเนาะเย็นใจนะครับแล้วก็สะอาดตัวในเจ้าวันนี้นะเจ้าทุกคนก็ทำงานท่ามกลางสายฝนนะครับตะวันนี้ขอชื่นชมนะเจ้าทุกๆฝ่ายนะเจ้าเมื่อวานตะวันนี้ใส่เสื้อ4ชุดนะครับทั้งทหารฟอกแลนด์บุกอิรักเสื้อตัวนี้ฝนบ่เปียกนะครับวันนี้ท่านอำเภอฝางว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลจะได้มาเป็นประธานฝ่ายคารวาสเลยนะเจ้านอกรวมทั้งท่านอำเภอทั้ง2อำเภอทั้ง3อำเภอเลยนะเจ้านางสลินยาคำพาแก้วอำเภอแม่อายแล้วก็นายปฏิกรเอี่ยมสะอาดในอำเภอชัยปราการเรียกว่าพ่อเมืองทั้ง3เมืองเลยเนาะมารวมกันเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเมืองฝางเขาก็คือลุ่มน้ำฝางนะครับหมายถึงใช่เขาไม่ได้แยกเนาะไม่ได้แยกครับอำเภอแม่อายแยกไปเป็นกิ่งเมื่อปีพศ2110พศ2516ไปเป็นอำเภอนะครับส่วนอำเภอชัยปราการนั้นแยกไปเมื่อปีพศ2530นะครับพอพศ2531ก็เป็นอำเภอชัยปราการนะครับแต่ก่อนถ้าเราอู้ถึงเมืองฝางชัยปราการก็คือเป็นลุ่มน้ำฝางนะครับเนาะใช่เลยเดียวกันนะครับอันท่านมหาอันอู้ยิ่งกว่าคนเมืองฝางนะจ๊ะอู้ดีเลยคนเมืองฝางนั่นเนอะศาสตราจารย์ผินศรีท่านกล่าวไว้ว่านายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไรนั่นแหละกันน้องผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมชอบอ่านใช่อ่านแล้วก็ยังมาจำเต็มเนาะครับก็เลยจับเรียงรวบหัวรวบหางเรียงมาให้มันง่ายๆนะครับแม้แต่เมืองฝางนี่อายุ 1,383 ปีผมย่อลง11หน้านะครับเมื่อวานก่อนก็สอนไปให้ความรู้กับนักเรียนต้นกล้าโรงเรียนสายอักษรนะครับทั้ง4ฐานแรกก็คือฐานลาวจังกลาดสร้างเมืองฝางฐาน2พญามังลายฐาน3กำแพงเมืองลมมะนาง3ผิวและฐาน4ก็คือเวียงสุดโธนะครับใช้เวลาตั้งแต่เจ้า8 โมงเจ้าถึงบ่าย 3 ครึ่งนะครับก็ทั้งหมด172 คนนะครับเนาะดังนั้นก็เมืองฝางเขานี่เป็นเมืองโบราณนะครับตรงด้านหน้าถนนนี่ครับฟังจากพ่อครูสมบูรณ์เหลืองสุวรรณบอกว่าสมัยเป็นละอ่อนเป็นอุโมงค์นะครับเป็นทางอุโมงค์นะครับเหมือนกับเมืองฝางก่อนนั้นชื่อว่าอุมังคศีลาแต่ว่ามีอุโมงค์ถึงกันนะครับเป็นการลบภัยเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับเนาะตอนนี้เป็นถนนแล้วครับแต่ก่อนถ้าคุณละไมเตียวผ่านที่นี่คุณละไมบัดเตียวนะเจ้าคุณละไมล่นเนาะเนาะปากกาจะเดินนะเจ้าเป็นป่าโขงอ่ะขัวมากๆนะเจ้าผมมาปี2500นะครับยังเป็นป่าโขอยู่เลยแม่นเลยเจ้าอู้อย่างกับตัวเก่าอายุน้อยแต่ปีนี้เพิ่ง26นะครับโอ้เพิ่งจะ26อยู่เนาะอันนี้56อยู่เจ้าอายุเพิ่ง26กำลังแตกเนื้อหนุ่มเลยกำลังเจริญโตเต็มวัยถ้าใครฮ้องว่าวันนั้นนายกจวนไปแอวบอกว่าพาคนผู้สูงอายุไปแอวไปดูงานผมบอกว่านายกผมยังเป็นละอ่อนอยู่เพิ่งกำลังจะเติบโตเต็มวัยแล้วบอกไปตัวนะครับครับท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มาอยู่ในบริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนาง3ผิวนะครับวันนี้เป็นโอกาสของเรานะครับที่ยังมีลมหายใจนะครับจะมีโอกาสได้มาร่วมบุญด้วยกันนะครับในการหล่อเททองหล่อพระนอนปางปรินิพพานของมาสัมพุทธเจ้านะครับตอนที่พระองค์มีพระชนมายุได้80 พรรษานะครับ45 พรรษานะครับทรงผนวดเมื่อพระอายุพระชนมายุได้35 ปีนะครับอยู่ได้45 พรรษาแต่งพระไตรปิฎกได้45 เล่มแม้แยกเป็นหัวข้อธรรมได้ 84,000 ข้อปีละ1 เล่มครับคุณละไมครับโอ้แล้วก็นอกจากนั้นพระองค์ยังมีพระปัญญาที่คุณอันล้ำเลิศบอกว่าถ้า 84,000 ข้อไม่สามารถจะจำได้พระองค์ท่านก็ย่อเหลือมรรค8แค่8 ข้อครับ
ถ้าเกิดใครมีปัญญาน้อยหน่อยไม่สามารถจำ8 ข้อได้พระองค์ก็ยังย่อมาเหลือ3ศีลสมาธิปัญญาถ้าคนมันจำไม่ได้เลยย่อให้เรื่องหนึ่งคือสติอัปปมาทธรรมซึ่งเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันปรินิพพานนะครับเจ้าตอนที่ก่อนจะปรินิพพานทรงตรัสโอวาทนะครับว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนะครับคือไม่ประมาทนั่นเองนะครับให้มีสตินะครับก็คือเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่ายอดแห่งธรรมรอยเท้าสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลรอยเท้าใหญ่สุดคือรอยเท้าช้างรอยสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลรวมลงในรอยเท้าช้างธรรมะ 84,000 ข้อของพระพุทธเจ้านะครับรวมลงในอัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาทก็กุลไมครับเจ้านี่เป็นความรู้ที่เฮานะเจ้าต้องมีไม่ต้องจำเยอะครับให้มีแค่สติตัวเดียวก็พอครับ สัมมาสตินะครับเนาะและอีกสำคัญนะครับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงพระประชวรนะครับท่านได้ตรัสกับพระอานนท์นะครับว่าอานนท์ตถาคตปรารภภิกษุสงฆ์คราวเดียวบัดนี้ตถาคตแก่แล้วล่วงเลยวัยมา80 ปีเกวียนเก่าค่ำค่ายังใช้งานอยู่ได้ด้วยการซ่อมแซมฉันใดกายตถาคตจะดำเนินไปได้เหมือนการซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ฉันนั้นท่านว่านะครับเรียกว่าร่างกายหล่อพระกุลวัฒนานะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ช่างป้อมถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะเจอกันหลายงานอาจจะเจอลูกน้องท่านนะครับเป็นช่างมีฝีมือนะครับเมื่อวันก่อนก็เจอที่ชัยปราการนะครับเจอที่วัดเวียงเจอที่วัดต้นเดือนเจอที่วัดป่าไม้แดงนะครับป่าไม้แดงต่อมาก็เจอที่วัดเวียงป่ายางนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันนี้ก็มาหล่อที่นี่นะครับถือว่าได้ช่างชำนาญการนะครับนำจากทองเหลืองแผ่นเงินแผ่นคำที่พี่น้องได้บูชานะครับเนาะสามารถทำเป็นองค์พระปฏิมากรรูปเปรียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรากราบไหว้ได้นะครับเจ้าขณะนี้หลายท่านนะเจ้าก็ได้ไปที่ลงทานนะเจ้าเพื่อที่จะมีอิ่มท้องอิ่มสุขอิ่มบุญนะเจ้าเข้ามาได้ทุกอิ่มเลยนะวันนี้เนาะคุณท้องว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มคุณเมืองคุณท้องนะครับเนาะต้องขอขอบคุณทานมานักขนาดนะครับวันนี้นะคนได้ไส้เต็มเหมือนว่าถ้ามามีโรงทานเขาจะไส้เต็มก่ออีเตอร์นอกได้ครับเจ้าต้องขอบคุณนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวผลไม้นะเจ้าฝรั่งบ๊วยขนมเส้นนะเจ้าน้ำดื่มน้ำหวานส้มน้ำหวานน้ำสมุนไพรผัดไทยข้าวโพดหวานน้ำนะเจ้าจากน้ำนมสดหน่อไอติมโอ้ถ้าจะลำนะเจ้าเนาะแล้วก็มีข้าวปุ๊กตัวนะมีกาแฟฮ้อนตัวเนอะทำไมอ่ะมีตัวอ่ะเอาต้องเดินไปถึงจะได้กินเนาะเขาต้องเที่ยวไปเนาะแต่เดี๋ยวนี้กาแฟอเมซอนไป1 แก้วแบ่งไว้ได้เวทตั้งเหลือไว้หลายชั่วโมงนะครับคนอู้นักหน่อยนะเจ้าคนอู้นักเริ่มหิวแล้วได้เวทตั้งหลายชั่วโมงนะแต่เจ้านี่นะยังอยู่ได้เพราะพลังบุญนะครับพลังบุญกำลังใจนะครับโอ้11 โมงป่ายแล้วเปิงอ่ะเนาะครับก็เรียนเชิญนะครับเนาะยังมีเวลานะครับเพราะในเวลา 15:39 นาทีตะวันนี้ผมได้บวกลบคูณหารนะครับเป็นภูมิปาโลเลิกนะครับแต่เจ้านี้ตอนแรกว่าจะให้ทำพิธีในเวลา7 โมงเจ้านะครับพอไปพอมาโจโลเลิกคำว่าโจโลคือโลกไปไวมาไวนะครับเนาะเจ้าครับก็เลยมาลงที่ 8:29 นาทีนะครับได้เป็นภูมิปาโลกตั้งแต่พิธีบวงสรวงนะเจ้าใช่ครับเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยบอกนมัสการหลวงพ่อไปแล้วว่าเฮาเลิกดีทั้ง2เลิกเลยจงเจ้ากับภูมิปาโลเลิกเกี่ยวกับแผ่นดินทำสิ่งที่ไว้กับแผ่นดินนะครับมีแผ่นฟ้ามีพระสุธามีสรรพสิ่งนะครับโดยเฉพาะกุลไมครับตอนที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานท่านได้ตัดวาจาครั้งสุดท้ายเรียกว่าปัจฉิมวาจาเพื่อเตือนภิกษุทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกานะครับขออนุญาตนำกล่าวเป็นภาษาบาลีนะครับได้เลยเจ้าได้เลยท่านคทานิพิกเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะอายังตถาคตปัจฉิมวาจาแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าภิกษุนี้แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะรวมพวกเราด้วยนะเห็นการเวียนว่ายตายเกิดบัดนี้
เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดูครูละไมเป็นตัวอย่างยืนไม่ไหวแล้ว เธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของตถาคตนะครับเนี่ย มาจะเจ้าขออนุญาตนั่งอุ้ม เห็นไหมบอกแล้วว่า แม้แต่ครูละไมก็ยังต้องแพ้ต่อสังขารนะครับ ยอม แพ้ต่อสังขาร ยอมเจ้าเป็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาประเทศกระท่านมหาเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ท่านพระพุทธเจ้าได้บอกเราเนาะเกิดแก่แล้วก็เจ็บเจ้าช่วงนี้อยู่ในช่วงเจ็บยังมาตายเตื้อ เจอนะเจ้าเจอทุกท่านนะเจ้าได้ร่วมกันนะเจ้ามาทำบุญด้วยกันเนาะเพราะว่าจะเป็นแผ่นทองนะเจ้าหรือว่าจะเป็นทองแท่งนะเจ้ารวมไปถึงมาทำบุญมาบูชานะเจ้าเพื่อที่จะช่วยนะเจ้าในการสร้างพระพาที่ประทับของพระเจ้าฝางพระนางสามผิวก็จะมีได้บูชาดาบไปนะเจ้าได้บูชากระเป๋าไปตัวนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันบุญใหญ่นะเจ้าโอกาสที่จะเป็นการทำบุญในครั้งนี้นะเจ้ามันคงจะบ่มีง่ายๆแน่ๆเลยนะเจ้านานๆ ครับปกติเขาจะหล่อเราหล่อพระประจำครับคุณละไมครับ เจ้า ผมตั้งแต่จำความได้ปี30จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กี่หล่อแล้วเจ้า โอ้ก็หล่อเฉพาะ37 ปีนะครับเนี่ยเฉพาะในส่วนที่เป็นปางอื่นๆนะครับ จ้ะ ปางปรินิพพานยังไม่เคยได้หล่อเลยนะครับ เอา ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นมังกระเป็นมงคล เพราะว่าแม้แต่ตอนที่พระองค์ประสูตินะครับ ไม่รู้ว่าอำเภอไหนได้ไปนะครับเขาเรียกว่าสังเวชนิยสถาน4 ตำบลนะครับ ซึ่งแปลว่าสถานที่พระพุทธศาสนาตั้งมั่น เพื่อความสังเวชคำว่าสังเวชนี้บางคนแปลว่าสลดใจ แต่ที่จริงมันแปลว่าทำให้ฮึกเหิม อ๋อ ในการสร้างคุณงามความดีครับคุณละไมครับ เจ้าเจ้า เพราะว่าเขาบอกว่าศัพท์หนึ่งมีอัดเป็นร้อยคนรู้น้อยแปลได้อย่างเดียว นะครับ แม่น เราว่าสังเวชเนี่ยเหมือนกับเวทนาเนี่ยโอ้เวทนาแปลว่าน่าสงสารถ้าเป็นกับภาษาชาวบ้านนะถ้าเป็นภาษาพระภาษาธรรม แปลว่าการเสวยอารมณ์นะ อ๋อ เวลามีความสุขเพิ่นบอกว่าสุขเวทนานะเวลามีความทุกข์เรียกว่าทุกขเวทนา เวลาไม่สุขไม่ทุกข์แล้วก็มีบางวันใช่ไหม ใช่เนอะ เขาเรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา อ๋อ นะครับฉะนั้นสังเวชตัวนี้แปลว่าทำให้ฮึกเหิมล่าเริงเบิกบานในการที่จะทำความดีนะครับ เพราะเห็นสถานที่ทั้ง4 แห่งนะครับ โดยเฉพาะสถานที่ประสูติที่ลุมมินเดหรือที่ปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศเนปาลนะครับ เพราะว่าสังเวชสถาน4 ตำบลนั้น3 สถานคือสถานที่แสดงธรรมสถานที่ตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ในประเทศอินเดียครับแต่ว่าสถานที่ประสูติเพราะอินเดียได้แยกเป็นหลายประเทศนะครับเนาะอยู่ในประเทศเนปาลนะครับอยู่ที่ลุมมินเดนะครับลุมมินเดนะครับถือว่าอยู่นอกเนปาลและตอนประสูตินั้นพระองค์ทรงเปล่งวาจาอะไรเปล่งปัทมวาจาอาสพิวาจาอาสพิวาจาคืออะไร คืออย่าง วา เจ้า จาแห่งความอาจหาร โอ้ ว่ายังไง สาธุ ว่ายังไงครับเป็นภาษาบาลีว่าอโคสมัสสมิโลกัสสะ เอามาข้างล่างหน่อยเรียนเชิญค่ะท่านมหาค่ะ เพราะว่า อย่าลืมกันเทศเนอะกันเทศกันทำให้ตัวเองนะ ขอโทษเจ้า สุมาเอากันเทศกันทำให้ตัวเอง อันนี้ป้าน้องว่า อันเป็นไปตามวัยเขาเปิง ครับก็ขออนุญาตทำหน้าที่ มีฉากเลยเนอะ พิธีกรคู่นะครับ ระหว่าง จริง ผู้เจริญวัยทั้งคู่เลยนะครับ พอดีคุณรู้ไหมว่าจะมาแอล มาแอลบาได้นะเจ้า พอดีมาทำบุญอีบาได้ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนว่าเอาอย่างเป็นทานก็เสียง เอาเสียงเป็นทานนะครับ อ๋อเจ้าเอาเสียงเป็น ทำบุญ ทา ด้ น วย เน เสียง อะวันนี้สาธุของคุณ โค รู้ไหม เขาฮ้องเป็นฮ้องว่า เจ้า โคสกะบุญ เ
เจ้า โคศกนะฮะ โคศกโคสกะบุญนะครับ เจ้า ครับพี่น้องประชาชนทั้ง3อำเภอนะครับเมื่อมาแล้วนะครับมีโอกาส งามเลยนะมุมนี้งามเลยนะ ร่วมบุญอีกครั้งนะครับ เจ้า เพราะบุญคืออะไร บุญคือค เป็น วาม ที่ สุ พึ่ ข งในชาตินี้และชาติหน้า เจ้า บุญญาณิปรโลกัสสมิงปฏิทาหนติปานินัง เจ้า บุญนำพาเป็นสุขทุกสถาน สุขโขปุญญสะอุจโย บุญเป็นเหตุให้ถึงนฤพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี ปรารถนาสิ่งใดในปัตตภี เอา บุญบันดล ไมตรีเหรอ ได้ด้วยใจจงครับ อ๋อ บุญคืออย่าง บุญเนาะ คุณละไมครับ บุญคือความสุข คือความสุข สบยใจ คือลมหายใจ ชื่อลมหายใจ สมมติว่าผมอาจารย์มหาแสนงดบุญแล้วตายเป็นว่า แต่ตอนนี้ยังครับยังมีบุญอยู่ ฟังเตือน ยังมีบุญอยู่นะครับเนาะจากนั้นก็เรียนเชิญนะครับเนาะ จะ ร่ว ต้ ม อง บู ทำบุญ ชา อย่างเยอะเอาตอนนี้ ครั นะ บ เจ้าพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะเจ้าก็มากันแล้วเนาะจากหลายหมู่บ้านก็เรียนเชิญนะเจ้าตอนนี้แวะไปที่ตั้งหน้าเต็นท์ด้านหน้า ครับ ได้ มี เลย กล่อง นะ อำ เจ้าน วยการที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับอย่าลืม เจ้า เขียนชื่อลงไปในแผ่นเงินแผ่นคำตัวนะครับทำบุญอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตให้เป็นอธิษฐานบารมีนะครับ เจ้า ปัจจุบันนี้เรายังเวียนอยู่ในทะเลอันยิ่งใหญ่นะครับ เจ้ายั ยังไม่เห็นฝั่งเพราะว่าบุญเรายังน้อยนะครับ อืม เราจะต้องค่อยสะสมไปนะครับ เจ้า อย่างที่โบราณว่าไว้ว่าอย่าดูหมิ่นบุญกรรมที่ทำน้อย เจ้า จะไม่ต้อยติดต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำเปิดรับสายชน ยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกมาครับ ตอนนี้เราสะสมวันละนิดวันละหน่อยทำบ่อยๆ มันก็เต็มได้ เหมือนกับน้ำที่เราวางไว้ชายคาบ้าน ใช่ค่ะน้ำห เมื่ ย อ ด เมื่อพระพิรุณฝนตกลงมา เจ้า แล้วก็มีภาชนะรองรับโดยไม่รั่วนะคำว่าไม่รั่วหมายถึงว่าเราทำบุญแล้วทำบุญผสมบาปคุณว่านะ อ๋อ ทำบุญแต่ไปฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย เจ้า นะครับเนาะเรียกว่าทำบุญผสมบาปเปรียบเสมือนกับตุ่มที่มันรั่วนะครับ ถ้าตุ่มไม่รั่วน้ำเต็มตุ่มเราสามารถใช้รดผักใช้อาบใช้ชำระร่างกายหรือทำประโยชน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ บุญก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อบุญมามากเขาเรียกว่าบุญบารมีนะครับ เจ้า บุญบารมีนะครับดังนั้นเวลาทำก็ต้องทำด้วยความเคารพ ด้วยความศรัทธา ด้วยความศรัทธา นะเจ้ ให้ด้วยศรัทธาเคารพนะ ด้ คว รั ย บ ความสุขด้วยความสบายใจ ใช่ครับอย่าไป ถ้าเรา ทำ ทำด้วยความสบายใจมันก็จะเป็นบุญนะ อย่า เจ้า ไปยะบุญเพราะหัน เจ้า พิธีกร2 คนอู้แล้วเพลินแบบ ทำบุญ ลง ด้วย อีกที ด้วยใจนะ หมดกระเป๋าแล้ว นะ อย่าไปทำจะอั้นนะครับเนอะ ทำบุญแล้ว ทำบุ บา ญ งคน เพราะ จะเดือดร้อนต่อเก่า เรา นะเจ้า ศรัทธา ทำด้วย ใน ความ สิ่งที่ ศรั ทำ ทธา โดยเฉพาะในการหล่อองค์พระพุทธปรินิพพานนะครับ เจ้า เพื่อประดิษฐานที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ เจ้า โดยคณะสงฆ์อำเภอฝางแม่อายจังหวัดการได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าคณะจังหวัดคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เรามี25อำเภอนะครับแต่หันว่าศักยภาพนะครับความร่ำรวยทั้งทรัพย์สินเงินทองนะครับเรียกว่าเมืองฝางเป็นเมือง5 ดีมีอะไรบ้าง โอ้อันนี้ถ้าได้เมือฝางมาถ้าจะโดนตีละ ดนตรีมีอย่างพ้อง ลืมอะเจ้า อากาศดี เจ้าอากาศดีหนึ่ง อาหารดี อาหารดี2 ธรรมชาติดี ธรรมชาติดี3 คนดี คนดีเจ้า สุขภาพดี อ๋อ5 ดีโอ้ยแค่มี5 ดีนี่ก็สุดยอดแล้ว สุด เนาะ ยอดแล้วครับ เจ้าแค่สุขภาพกับคนดีมีเพิ่นว่ามีคนดียิ่งกว่ามีของดีมันก็ ถ้า เจ้า มีของดีนะครับ เจ้า เราดีกว่าของดี แม่น นะครับ เจ้า เหมือนเราทำบุญเนี่ยมันมีบุญยฤทธิ์กิจจฤทธิ์เทวฤทธิ์นะครับ เทวฤทธิ์นี่จากเทวดาช่วยเฮาที่มาขอพรในวันเนี้ย เจ้า อิทธิฤทธิ์คือจากผู้มีเวทมนต์คาถา อ๋อ ถ้าวันไหนเฮาเนี่ยบอกพอใจเปิ้ลก็บอกช่วย อืม แต่บุญยฤทธิ์ที่เกิดจากกายวาจาใจเฮาทำเอง ใช่ จะช่วยเฮาที่สำคัญที่สุดนะครับ อัน ฉะนั้น มีบุญ อย่า ฤทธิ์ ไป นี่จะ อาศัย ดี เทวฤทธิ์มากนัก อย่าไปอาศัยอิทธิฤทธิ์มากนักให้อาศัยบุญยฤทธิ์ที่เกิดจาก ตัวของ การ เฮา ตัวของเฮาเอง ทำ นะ เอ ครับ งนะเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตน โกหินาโถปโรสิยา อ๋อ เพิ่นบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าเป็นที่พึ่งได้ สุดท้ายมันก็จะเหลือ ใช่ แค่ ครับ ตัวเฮา เป็นที่พึ่งได้แค่ เจ้า ชั่วขณะเท่านั้นเองนะครับ ใช่เจ้า จะเป็นพ่อแม่คนรักหรือเพื่อนฝูงนะครับ เพิ่งได้ กัน ถาวรเพิ่งได้ตลอดชีวิตคือตัว ไม่ ของ ได้ เรา คือตัวเราเองต้องยืนอยู่บน
ชังคพลังคือกำลังแข้งตัวเก่านะครับ จะมั่นคงที่สุด จ้ะ และหายใจด้วยลมหายใจเราเอง ถ้าเรายืมขึ้นหายใจมันอึดอัด จ้ะ นะจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจนะครับ เหมือนกับว่ามีพวกคืออะไรคุณไมครับ พวก ว่ากพอ พแล้ว พ ก็ อใจ ว พอพานคือพอใจถึงเป็นเพื่อน ใช่ กัน อ๋อพอใจ กอไก่ เนอะ มาจากความเกรงใจกัน โอ้ อย่างที่เขาบอกว่าอะไรสมบัติผู้ดีอะไร ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีหากแต่ใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ นึกถึงลูกเสือชาว เพลง บ้า ลู น กเสื เล อย ใช่ไหมยัง นึกถึงเป็นพิธีกร ครับ เป็น วอ วิ แหว ทยาน และ ก ก ร อไก่แล้วครับ เจ้า เอ่อ เกรงใจ วปก พอใจ ไว้วางใจ ไว้วางใจ ครับถึงเป็นเพื่อนกันนะครับเนาะอันนี้คือเพื่อนนะครับบอกทุกอย่างปัจจุบันนี้มีเพื่อนมีนักแต่เป็นเพื่อนเทียมเหมือนว่านะครับเนาะดังนั้นวันนี้เรามาทำบุญคือเพื่อนแท้ เหมือนเงาติดตามตัว เปิ้ลบอกว่าถ้า เออ เราจากโลกนี้ไปมีอย่างติดตัวเขาไว้ได้อย่างเดียว ก็มิตรแท้คือบุญกุศลเท่าอันนะครับ ใช่ไหมล่ะ แล้ว เจ้า ก็ถ้าทำไม่ดีก็มีอกุศลติดตามตัว นั่น ไป แหละแล้วแต่เนาะมี ใช่ สอ ครับ งอ วัน ย่าง นี้เรามาสร้าง เพ มิต ราะ ร ฉะนั้นมา มิตร สร้า แท้ ง นะครับ เจ้ มาสร้างมิตรแท้ บุญกัน เพื่อติดตามตนไปทุกภพทุกชาตินะค ใช่ รับ แล้วเจ้า โดยเฉพาะทำสิ่งสำคัญพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า แม้แต่พระองค์จะไม่ได้ผ่านไปนะครับ มีบทหนึ่งนะครับ ว่าใดเจ้า ขอเปิดพระกระตือนหน่อย ขนาดท่านมหายังเปิดพระกระตือนเลยเนาะเปิ้นหูมดน่ะ อันเนี้ยนะเจ้าก็คือสิ่งที่เราหลาย ๆ ท่านหลายคนนะเจ้ามีความสุขกันในการทำบุญในวันนี้เจ้าไม่ยิน เพ ได้ ราะว่า ห้อง คุณละไมอ่านตรงนี้เลย อ่ะตรงไหนเจ้า อ่านจากนี้มา โอ้อ่าน จากนี้ถึงนี้ครับ อ่านเลยครับ สังเวชนีสถานสี่พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในการที่พระองค์ยังทรงดำรงพระชนอยู่ พวกภิกษุในทิศทั้งหลาย ต่างพากันมาเพื่อเฝ้าพระตถาคต พวกข้าพระองค์ย่อมได้เห็นได้เข้ามาเฝ้าพระองค์โดยใกล้ชิด ก็แต่ว่าเมื่อการล่วงไปแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พวกข้าพระองค์จักไม่เห็นจักไม่ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์เหมือนเช่นเดิมอีก พวกข้าพระองค์ควรปฏิบัติเช่นไรพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอานนท์สังเวชนียสถานสี่แห่ง เป็นที่ควรเห็นชนผู้มีศรัทธา โดยระลึกว่าพระตถาคตประสูติในที่นี้หนึ่งพระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้หนึ่งพระตถาคตยังธรรมจักรให้เป็นไปแล้วในที่นี้หนึ่งพระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานในที่นี้หนึ่งอานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปยังสังเวชนีสถานเหล่านั้นแล้วมีจิตเลื่อมใสชนเหล่านั้นทั้งหมดเมื่อสิ้นชีพไปแล้วจักเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์พอจะได้ไหมคะพูดพอจะได้ ครับ ไหม ตอนนี้ขออนุญาตอธิบายในฐานะ ที่เคยบวชหน้าไฟ บวชหน้าไฟได้เป็นมหา 11 ปีนะครับ ครับเมื่อกี้ตอนที่พระตถาคตตรัส เจ้า ต่อพระนนท์อานนท์สังเวชสถาน4ตำบลมีอะไรบ้างอ่ะ มีที่ประสูติที่ตรัสรู้ มีอันดับแรกคือสำคัญที่สุดคือก็ที่ประสูตินะครับ ใช่ ที่ประสูตินี้ปัจจุบันนี้อยู่ประเทศเนปาล อ๋อ นะครับ ติด เจ้ ชายแดน เจ้า ตอนเหนือของอินเดีย เจ้า เหมือนกับวันนี้เราอยู่ตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ อ๋อ ใช่ไหมครับ เหอนกัน ลุมพินีเรียกว่าลุมพินีวัน หรือปัจจุบันนี้เรียกว่าตำบลลุมบินเดอำเภอลูปันเทฮีนะครับ เนปาลเนาะ เนปาลครับมี เจ้า พื้นที่ทั้งหมด 2,000 ไร่นะครับ เจ้า และขณะที่ประสูติในสมัยนั้นนะครับ พระองค์ตามปฐมสมโพธินะครับ ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทรงย่างพระบาทไป7 ก้าว ถ้าเป็นบุคลาธิฐานหมายถึงทรงปัสนะทรงประกาศศาสนาไป7 แคว้นใหญ่นะเป็นบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้ง เจ้า ถ้าธรรมาธิฐานหมายถึงว่ากิษดาพระธิหาร เจ้า ขณะที่เดินไปนั้นก็มีดอกบัวมารับพระบาท อืม ดอกบัวนี้ไม่ใช่ดอกบัวนะคุณละไมครับ เป็นดอกนี้เนาะ เขาเรียกว่าเป็น
มันมาจากคำว่าปฐมดอกปฐม อืม ทุมะแปลว่าดอกไม้ เจ้า เมื่อมารวมกันมาถึงประเทศไทยถอฐานกับมอม้าหายไป อ๋อ เป็นแต่คำว่าปทุมแปลว่าดอกบั แปล ว ว่าดอกบัวไปเหี่ยนะ ครั เจ้า บแปลว่าดอกไม้ที่เกิดจากโคนตม แต่มารองรับพระบาทของพระพุทธเจ้านะครับ จ้ะ ขณะที่ย่างพระบาทไปนั้นก็ทรงแงนพระพักตร์ขึ้นไปบนฟ้าเปล่งอาสพิวาจา แปลว่าวาจาที่อาจหารว่า โอ้ อโคสมิโรกัสสะแปลว่าเราเป็นเลิศในโลก เราเป็นเลิกใน เกิดมาก็ประกาศความยิ่งใหญ่เลย มีก็เรียกว่ามีปณิธานนะครับ ต่อมาก็เชษโถหามัสมิโลกัสสะเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อืม และตอนที่สามบอกว่าเศรษโถโลหมิสะโลหมิสมิโลกัสสะเราเป็นเลิศที่สุดในโลก เจ้า ก็คือเกิดมาเพื่อขนสังสารวัฏทั้งหลายให้ข้ามวัฏสงสารคือการเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็เป็นอภิสวาจาครั้งแรกนะครับ แม้แต่ตอนประสูตินะครับก็ยังประกาศวาจาอันยิ่งใหญ่ ตอนปรินิพพานอย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อกี้ก็ประกาศวาจาอันยิ่งใหญ่เช่นกันนะครับ นี่คือสถานที่ประสูติปัจจุบันนี้อยู่ที่ประเทศเนปาลนะครับ เจ้า ต่อจากนั้นสถานสังเวชฐานที่สองนะครับเรียกว่าสถานที่ตรัสรู้นะครับมีบางท่านเป็นชาวพุทธนะครับไม่ได้ศึกษาลึกอาจจะพูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะครับตรัสรู้อริยสัจจะสี่ทุสานิมะจำง่าย นิมะ ๆทุก็คือทุกข์ ทุกข์นะเจ้า สะก็คือสมุทัย สมุทัยนิ นิ โร โร ธ ธมรรคนะครับ อ๋อ ทุสานิมะนะครับทุสานิมะ ทุ นะ ก ครับ ข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นคาถาของกระทรวงหนึ่ง อื ไม่รู้กระทรวงอันไหนนะทุสานิมะนะครับ เป็นคาถาที่เอาไปใช้เป็นคำขวัญของหรือว่าเป็นอัตลักษณ์ของกระทรวงนะครับ ทุสานิมะแปลว่าทุกขังอนิจจังทุกเป็นความจริง ทุกมีสองอย่าง สภาวะทุกคือเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครสามารถล่วงพ้นไปได้ปกิณกาทุกคือทุกเรียราดหิวข้าวหิวกระหายเจ็บท้องปวดท้องเจ็บไข้ได้เมื่อยเนี่ยครับ ค่ะ เป็นทุกจรมา ทุกคนได้ประสบกันเป็นของจริง เป็น นะครับ เรื่องที่ใคร เป็นเรื่องจริงครับ นะเจ้า แม้แต่ผมสองคนนั่งอยู่นี้ไม่ใช่ว่าปกตินะ ไม่ปกติครับ ร่างกาย เหมือนเกวียนที่มันคล่ำคล้าซ่อมแล้วซ่อมแหม อยู่ได้เพราะซ่อมแซม ไปหงยา ไปแค่โลกเดียวครับ ได้มาเป็น 4-5 อย่าง นี่ก็เรียกว่าได้กำไร นี่คือเหตุผลที่คุณเอาไปไม่ไป ไม่ไปใช่ไหมครับ นะครับ แล้วก็สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์คือความโลภโลภะครับ เจ้า โลภโลโภธรรมานังปริปันโถนะครับความโลภเป็นอันตรายอย่างยิ่งถ้าโลภมากลาภหายเป็นว่านะ แม่น นะครับ แม่น ต้องพอประมาณ ต้อง น พอ คบ ประมาณพอดี นิโรธก็คือ พอเพียง ความดับทุกข์นะครับ ความดับทุกข์เมื่อมันเกิดความโลภเกิดจากอะไร เกิดจากใครเกิดจากใครไม่ใช่เกิดจากใจ จบที่ใจไม่ใช่จบที่ใครเป็นว่านะถ้าจบที่ใครเดี๋ยวก่อศัตรูนะครับ ถ้าจบที่เราจบตรงนี้เลยนะครับจบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับ ค่ะ อันนี้คือสถานที่ตรัสรู้นะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ตำบล อยู่ที่ไหน คายา เจ้า ตำบลคายารัฐพิหารประเทศอินเดียครับ อ๋ออยู่อินเดียนะเจ้า ครับ เกิดที่เนปาลไปประสูติที่ แต่สมัยก่อนเป็นรัฐ อ๋อ เป็นประเทศเดียวกัน เรียกว่าชุมพูทวีป อ๋อเพราะว่าอยู่รัฐ ใช่ เดียว ครับ กัน อยู่ลำพูทวีปนะครับตอนหลัง ทวีป บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมามีการแบ่งแยกก็กลายเป็นประเทศเนปาลนะครับ ค่ะ ไปฉะนั้นสังเวชฐาน4 ตำบลนี้3 ตำบลอยู่ในอินเดีย สถานที่ตรัสรู้ต่อมาคือสถานที่แสดงธรรมปฐมเทศนา ในวันอาสาฬหบูชา ที่ ที่ท เป็ ร น ง ห้อง แสด ว่าง ธรรมจักรเนี่ยกะเจ้า ใช่ครับที่แสดงธรรมจักรเขาเรียกว่าทางตันและไม่ตัน อืม ทางตันก็คือทรมานตัวนี้ลำบาก ไม่เป็นประโยชน์ ทางไม่ตันก็คือมัชฌิมาปฏิปทามักมีองค์ สาย แปด กลางเนาะ นะครับทางสายกลางนะครับ อ๋ออั อันนี้ก็อยู่ที่ประเทศในประเทศอินเดียนะครับ เจ้า เป็นรัฐอินเดียนะครับ อ๋อ มีอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะครับ อัน แขว นี้ ง ออก พารา ส ณ อบ สี อันนี้ นะ อ ค อ รับ กข้อสอบ ออกข้อสอบนะครับเนาะถ้าครูสอน ไม่ ภา ได้ ษา มาเรียนอันศิล เรียน ธรรม มานะครับ มีธรรมเม เรี กั ยน ส พุทธ ถูก ศาสนา เป็นสถานยิ่งใหญ่นะครับ จ้ะ ตอนที่พระพุทธเจ้าโปรด
พระสาวกรูปแรกเกิดที่นี่นะครับ เจ้า ตอนตรัสรู้คือพระอัญญาโกณทัญญะ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญารู้แล้วหนอนะครับเนี่ยสิ่งทั้งปวงมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดานะครับ และที่อันที่สี่ก็คือตรงนี้ที่เขาจะหล่อวันนี้นะครับ พระ เขาเรียกว่า เสด็จปรินิพพาน ปางนิพพาน อุรุเสนานิคมอุ ครั รุ บ เวลาเสนานิคม คุณละไมอ่านให้เขาฟังนี่ปัจจุบันนี่ ไหน อยู่นี่กุสินาราตำบลกุสินารานะครับเป็นสถานที่พระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน แล้วเมื่อกี้ได้อ่านว่าทรงปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน เจ้า คือดับกิเลสพร้อมดับขันธ์ห้า อ๋อ แต่ถ้าเป็นความรู้นะคุณละไมครับ เจ้า พระอรหันต์ถ้ายังมีชีวิตอยู่เขาเรียกว่าอุปาทิเสสนิพพาน เจ้า ดับกิเลสแต่ขันธ์ห้ายังอยู่ ขันธ์ห้าคืออะไร ลูก ขันธ์ทองเหลือง ขันธ์ทองแดง อ๋อ ไม่ใช่สติกไม่ใช่นะครับนะ สงสาร ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารยังอยู่ ขอบคุณ นะค ที่ รับ ยังจำได้ห้อง นะครับ เจ้ากุสินาราสถานที่เสด็จดับขันธ์ท่าปรินิพพาน ตั้งอยู่ที่กาเซียหรือกาสยา จังหวัดเทวริยา แห่งรัฐอุตรประเทศอินเดีย ในที่นี้ก็คือเป็นที่ปรินิพพานนะคะ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปร่างปรินิพพานยาว 20 ฟุต แล้ววันนี้เรามาหล่อตัวไหน น้ำบ่อสาวา บังเอิญไหม โอ้โหเนี่ยเห็นก่อนเนี่ย เห็นไหม ไม่มีอะไรคำว่าบังเอิ ไม่ ญ มี แต่ บังเอิญนะครับ เจ้า พระพุทธรูปปางปฏิพานนี้ ตามตำราบอกว่าอายุพันกว่าปีนะ แล้ว ครับ ก็เป็น มี สถูป รูปร่างปฏิพาน เพิ่งเคย คือ เห็นเจ้า ยาวถึง20 ฟุต อืม เนี่ย 20 เจ้า ฟุตนี้เป็นมาตราวัดโบราณนะครับเนาะเขาบอกว่าเท่ากับ6 เมตร096 เมตรนะครับนะ096 เมตรนะครับเอาอ่านต่อ อันตรงไหนเจ้าจบแล้ว จบแล้วใช่ไหมครับ จบแล้วนะครับฉะนั้นเป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้ว่าทุกอย่างไม่มีบังเอิญนะครับ พระพุทธรูปปางนี้เขาเรียกว่าบรรทมอนุฐานสายยา ซึ่งแปลว่าการบรรทมครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้า อ๋อ ไม่มีการลุกขึ้น ตอนที่ทรงพระประชวรนักนี่นะเจ้าคุณ ใช่ มี ครับ อ่านตรงนี้นะพระองค์ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอดกลั้นเวทนาพระพุทธเจ้าก็ยังต้องอดกลั้นเวทนา ก็ยังมีขันธ์ห้าไง เจ้าโอ้โหเนี่ย แต่ใช้นิโรธเข้านิโรธสมาบัติ นึกถึงคนที่ ทรง เพิ่ง พ ใกล้ ระ จะ ทรงพระประชวร ตา ด้วย นี่นะ ปักขันที่กาพาดพระโลหิตไหลออกจาก นะเนี่ย ร่างกายนะครับจากทวารนะครับ โอ้เนี่ยเพราะฉะนั้นเฮากับคนธรรมดาคนหนึ่ง ใช่ นะ เฮา ถ้าจะ เป็ เป็น นคน อา ธรรม ญา ดา เฮาก็ต้องทำใจเนาะ พยาธิธรรมโมหิพยาธิงาติโต ใช่ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ที่ เนี่ย แท้เลยในเจ้าคณะพระพุทธเจ้า พ่อ เป็นยังต้อง สวด อด ประ กลั้น จำ นะ นะครับ เจ้า ส่วนแล้วต้องมาปฏิบัติด้วยนะ ถ้าไม่ปฏิบัติก็เป็นการแค่สัญญา อ๋อ เวลามันเกิดมาก็ทุกข์นะครับเนาะ ใช่ละเนี่ย นะครับ เอาอ่านต่อไป โอ้ยรู้แล้วนะเจ้าบอกว่า การที่เราจะไม่บอกลาภิกษุสงฆ์และผู้ที่เป็นอุปถากก่อนปรินิพพาน เป็นการไม่สมควรจึงเข้าสมาบัติข่มเวทนาขับไล่พระโรคาพาธให้สงบ โอ้อ่านแล้วรู้สึกเนาะ เมื่อคืนผมอ่านจบไป2 รอบ น่าอ่าน น้ำ เจ้า น้อยๆไหลออกจาก อ๋อ ดวงตานะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกเป็นสัมมาเทวรุษานังเป็นเทวดาของพวกทั้งหลายก็ยังทุกข์นะครับและเขาเป็นไผ่ ยังประชวนยัง ยังประชวร ต้องอดกลั้นต้องเจ็บ ใช่ นะครับ เจ้า เพราะฉะนั้นเราเป็นใครให้เราก็ต้องทำใจพวกหน้ามัน พระองค์ท่านแสวงหนีทุกข์แสวงสุขเป็นถึงพระราชกุมารยุคราชนะครับ ใช่ จิตพัตตาเป็นลูกกษัตริย์เกิดที่เมืองกบิลพัทประเทศอินเดีย16 ปีท่านจึงมีเมียสละทิ้งเสียออกบรรพชา โอ้โห16 ปีนี่กำลังวัยรุ่น ว่ามีพระชายาพระนางพิมพายโสธราซึ่งสวยงามมากเป็นน้องสาวของเทวทัตกุมาร เจ้า ซึ่งถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาตลอดทุกชาติ แม้แต่พระเทวทัตทำความไม่ดีกับพระองค์ไม่โทษพระเทวทัตนะโทษวัตตะคืออะไรกิเลส
เป็นสิ่งที่ทำกรรมแล้วก็เสวยผล ใช่แล้ว ถ้า เจ้า ไม่มีพระเทวทัตก็ไม่มีพระพุทธเจ้า แม่นแล้ว ไม่ เจ้า จำเป็นบารมีนะครับฉะนั้น ใช่ ถ้าเรามองทุกอย่างเป็นจากปัญหามองให้เป็นปัญญานะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมมองอุปสรรคแม้แต่ในสงสารในช่างจากโรงหล่อคุณรัตนาใช่ไหมกับสองที่เดนพระคุณเจ้าทั้งหลายที่เราจัดสถานที่ท่ามกลางพระพิรุณ นะเจ้าซึ่งบอกมียุทธเลยนะ ไม่มียุทธตะวัน ยุทธสักยุทธเลย ตะ นะ วัน เจ้า ก็แปลกผมจุดทูบ108เสร็จแล้วผมลืมเอาตาคุ้นไปผมวางไว้เหลือเขาสุดไหนเขาไม่ให้แน่นอนเลยเลยตกทั้งวันแต่เมื่อคืนนี้สวดมนต์บอกว่าวันนี้ขอพุทโธขอธรรมโมขอสังโฆขอพระบิดลซึ่งเป็นเทพแห่งฝนได้โปรดเมตตามีส่วนแห่งบุญกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาพี่น้อง3 อำเภอ 3 อำเภอเลยนะ ให้ เจ้า ให้ทำพิธีในการเททองเรียบร้อยเก็บของไว้ก่อนค่อยหลั่งลงมา เจ้า ท่านจะได้บุญกับพวกเรา ถ้าไม่งั้นท่านก็จะได้บาปผมก็เลยอยากน้ำลงแผ่นดิน อ๋อ ให้แม่ตอนนี้เป็นพยาน ใช่ เพราะมีแผ่นดินมีแผ่นฟ้า ถ้าไม่มีฟ้าท่านก็อยู่ไม่ได้ แม่นแล้วเจ้า เอาแผ่นดินเป็นที่ตั้งนะครับมีแผ่นดินมีแผ่นฟ้า มีพระสุธามีสรรพสิ่งนะครับ และก็ปรางนี้สำคัญนะครับปรางบรรทมอนุฐานสายาตอนที่พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำอิรัญยวดีถึงสารวัฏโนทยานรับสั่งให้พระอานนท์จะตั้งที่บรรทมหันศีรษะไปทางทิศเหนือระหว่างสาระต้นสาระทั้งคู่ตัดว่าเราเหนื่อยแล้วพระเจ้าตัดอย่างนี้นะเป็นภาษาบาลีนะ ยังตัดว่าเหนื่อยนะเจ้า เราเหนื่อยแล้ว ถ้าเราเหนื่อยนี่เกิดขึ้นธรรมดาเนาะ เราเหนื่อยแล้วเราจักนอน เราจักนอน ท่านพูดอย่างนี้เป็นภาษาบาลีนะพระอานนท์ทูลรับทราบพุทธดำรัสต่อมาพุทธองค์ก็ทรงสำเร็จอนุฐานสายาหมายถึงการบรรทมครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าไม่มีการลุกขึ้นอีกเลยโดยพระปรัตถ์คือไหล่นะไหล่เบื้องขวาโดยปรัตถ์เบื้องขวาทรงซ้อนพระบาทด้วยพระบาทมีสติสัมปชัญญะเข้านิโรธสมาบัติเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาที่เกิดจากอาพาธต่างๆนะครับ เจ้าโอ้นี่เป็นความรู้ ครั นะ บมี เจ้า ความรู้นะครับฉะนั้นที่บอกว่าถ้าใครอ่านตรงนี้นะครับบทเรียกว่ามันมีเรื่องที่บอกว่าสันติเกสันติเกนิทานเรื่องราวในการใกล้มันไกลของมันใกล้นะครับเป็นเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเมื่อพระชนอายุได้80 พรรษาทรงพระประชวรนะครับเนาะ 80 พรรษา 80 ปีนะครับหลังจากตรัสรู้ได้45 ปีนะครับแสดงธรรมทุกปี45 ปีได้พระไตรปิฎก45 เล่มรวมเป็นตัวอักษรได้ 84,000 ข้อนะครับที่เรามีทั้งพระสูตรก็คือเรื่องราวต่างๆที่ต้องแสดงนะครับในเรื่องราวมีทั้งหมด 21,000 ข้อพระวินัยคือข้อห้ามสำหรับภิกษุสงฆ์นะครับและให้ปฏิบัติมีจำนวน 21,000 ข้อและพระพิธรรมมี 42,000 ข้อรวม 84,000 ข้อพระพิธรรมเป็นเรื่องเกี่ยวอะไรครับเรื่องกับคนเราเลยจิตก็ของเราใจเราเจตสิกคือเวทนาความรู้สึกของเราเวลาเรามีความสุขเรียกว่าสุขเวทนาเวลามีความทุกข์เรียกว่าทุกขเวทนาเวลาไม่สุขไม่ทุกข์เรียกว่าอทุกขเวทนาแล้วก็สัญญาคือความจำสัญญาเจตสิกสังขารการปรุงแต่งให้สวยไม่สวยงามไม่งามอยู่ที่สังขารหมดนะครับการที่เราโกรธเกลียดกันเนี่ยเพราะสังขารปรุงแต่งนะสังขารปรุงแต่งโดยจิตเป็นตัวนำนะครับเป็นตัวนำนะครับฉะนั้นอภิธรรมในคัมภีร์ที่หมายถึงจิตเจรุนิจิตเจตสิกรูปนิพพานครับซึ่งเป็นธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบตรัสรู้นะครับใต้ต้นอัตภึกษ์สัตภึกษ์แปลว่าต้นที่ม้ากินเนี่ยเราเรียกว่าต้นโพนะครับแม้แต่วันนี้ทำไมต้องยาว7 เมตรโคตรชง7องค์ในการตรัสรู้ฉะนั้นทุกอย่างเลขทุกตัวมีความหมายนะตัวไหมครับแต่ที่แน่ๆ20เนี่ยโอ้20นี่ถือว่าไม่ใช่บังเอิญนะครับ ไม่ใช่บังเอิญแต่ เพราะว่า ช่วงนี้นะเจ้าคงจะใกล้ถึงเวลา 13 นาฬิกาแล้วเนาะ ใกล้เวลานะครับวันนี้ผมคงจะเย็นบุญนะครับวันนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเราสองคนจะไปอิ่มท้องก่อนเนาะเดี๋ยวต้องขออนุญาต ครับได้ทราบข่าววันนี้ประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์นะครับท่านกำลังเดินทางมาถึงนะครับถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่เป็นผู้มีบุญมีใจดีนะครับเป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับพระศาสนาทั้งสารจักรพุทธจักรนะครับ ท่านมีเมตตาท่านเป็นท่านที่มีความสุข หันหน้าหลวงพ่อนี่ก็ ท่านยิ้มมาก่อน เข้าไปถึงปั๊บ หน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใส กินข้าวมาหรือยังนี่เห็นไหมครับ ถ้าอยู่กับท่านนี่เขาบอกว่ากินมาแล้วครับพระเดชพระคุณเอากินอีกเนี่ยคือหลวงพ่อนะครับเมตตานะครับวันนี้ท่านเมตตาเป็นประธานสงฆ์ให้กับคณะสงฆ์ทั้ง3 อำเภอนะครับเนาะเดี๋ยวสักครู่พวกเราทั้งหลายจะเป็นการการต้อนรับ สมัยการต้อนรับ พระเดชพระคุณนะครับ พระเดชพระคุณนะเจ้าแล้วก็คงจะต้องมีกิจกรรมตามขั้นตอนพิธี ตามขั้นตอนพิธีการ การ ที่ เดียวเราก่อนจะได้ ก่อนที่จะยุติตรงนี้ไป เจ้า ไปหากับลิงกะลาอาหารคือทำข้าว เจ้า เดี๋ยวจะเป็นวางตรงนี้ก่อน เพราะว่าบ่าย2เนี่ยถ้า ให้คุณเราไปอ่านอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา 30 นาทีนะเจ้าคือบ่ายโมงครึ่งนะเจ้าทุกท่านก็จะมาพร้อมกันที่บริเวณมณฑลพิธีนะเจ้าและบ่าย2 14 นาฬิกาท่านประธานในพิธีนะเจ้าก็จะมาถึงนะเจ้าแล้วก็มีการไหว้พระสมาทานเบญจศีลประธานในพิธีและผู้มีเกียรติจุดเทียนนวโลกุตระ9 เล่มเทียนมงคลซ้ายเทียนมงคลขวาและเทียนบาทน้ำมนต์6 เล่มถวายพระเถราจารย์ประกอบพิธีนั่งอธิษฐานจิตแผ่เมตตาแล้วก็ได้กล่าวพิธีกรจะกล่าวคำอาราธนาพระปริตรพระเถรานุเถระจำนวน21 รูปเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็พิธีกรจะอาราธนาหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ประธานดำเนินการกล่าวรายงานจัดพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานแด่พระประธานสงฆ์และหลังจากนั้นประมาณบ่าย 3:39 นาทีนะเจ้าก็จะเป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปนะเจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมขั้นที่ขั้นตอนที่แบบย่อๆนะเจ้าซึ่งมีประธานฝ่ายสงฆ์นะเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดต้าตอนพระอารามหลวงประธานดำเนินการฝ่ายสงฆ์หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์นะเจ้าเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อพระครูวิธาธรรมโสพลเจ้าคณะอำเภอแม่อายหลวงพ่อพระครูสิริธรรมวิรัตน์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการประธานฝ่ายคารวะนะเจ้าก็มีทั้งป้าเมือง3 อำเภอนะเจ้าว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลท่านในอำเภอฝางท่านสลินยาคำพาแก้วในอำเภอแม่อายแล้วก็ท่านปฏิกรเกี่ยมสะอาดอำเภอชัยในอำเภอชัยปราการเจ้าและก็จะเป็นพิธีเททองหล่อพระสงฆ์เทดานุเถระทุกรูปก็เจริญชัยมงคลพาถาพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานนะเจ้าแล้วก็มีการถวายต่อด้วยถวายเป็นจุดจตุปัจจัยทายทานนะเจ้าแล้วผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยทายทานกล่าวสมโภชนียคาถาอนุโมทนาบุญพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะเจ้ากรวดน้ำรับพรแล้วก็พิธีกราบลาพระรัตนตรัยกราบลาพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะเจ้าในช่วงท้ายและประธานสงฆ์และพระสงฆ์เถรานุเถระก็เดินทางกลับนะเจ้าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนย่อๆในวันนี้วันแห่งบุญกุศลวันที่ทุกท่านจะได้มาร่วมบุญกุศลกันนะเจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่น่านะเจ้าประทับใจน่าชื่นอกชื่นใจอิ่มบุญอิ่มใจนะเจ้าที่เราได้มาร่วมในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านนะเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิธานักดอกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางนะครับได้เป็นผู้นำประธานสงฆ์นะครับเข้ามาสู่บริเวณลานพิธีอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนาง3 ผิวนะครับเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์เดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ได้เดินทางมาถึงนะเจ้าสาธุครับสาธุครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัตินะครับเดินทางมาถึงแล้วก้าวในนามศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาอำเภอฝางแม่อายชัยปราการขอน้อมกราบถวายเป็นคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพตลอดถึงพระเถระนักด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอรับสาธุต้อนถวายการต้อนรับเจ้าครับถือว่าเป็นมงคลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกครั้งที่เป็นพระคุณ
ผ่านไปกินสงอำเภอฝางนะอำเภอแม่อายนะครับถ้ามีเวลาก็จะแวะมาตรงนี้นะครับมาให้กำลังใจอยู่ใต้บังคับบัญชาตลอดที่ท่านศรัทธาทุกครั้งตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งและก่อนดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่เชียงใหม่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ขาดนะครับที่ความมีเมตตาอย่างสูงยิ่งกับศิษยานุศิษย์ทุกภาคส่วนวันนี้9ในนามคณะศรัทธาผู้ศรัทธาทั้งหลายขอถวายการต้อนรับเป็นคุณหลวงพ่อตลอดถึงคณะสงฆ์ที่ติดตามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับที่เมตตามาร่วมพิธีคณะบุรกะสมเด็จพระนี้เป็นประธานที่ปรึกษาเพื่อในการดำเนินการในการหล่อองค์พระนอนพุทธปรินิพพานสังฆทานอันดับที่4ตำบลที่4เพื่อพิธานที่มณฑลอำเภอเดลอจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสต่อไปสาธุในช่วงนี้นะเจ้าท่านประธานสงฆ์นะเจ้าประธานดำเนินการฝ่ายสงฆ์เจ้าก็ได้เดินทางมาถึงนะเจ้าถ้าถึงสักการประธานฝ่ายคารวะนะเจ้าพ่อเมืองทั้ง3อำเภอคงจะเดินทางมาถึงนะเจ้าคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะเจ้าที่อยู่ดังนี้นะเจ้าได้ยินเสียงแล้วนะเจ้าเตรียมความพร้อมที่จะร่วมพิธีในวันนี้นะเจ้าวันนี้นะเจ้าขอกราบขอบพระคุณนะเจ้าทุกๆฝ่ายนะเจ้าที่มาร่วมกันนะเจ้าทำบุญครั้งยิ่งใหญ่วันนี้ของอำเภอฝางแม่ไอชัยปราการในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระพุทธปรินิพพานในโอกาสนี้โดยนะเจ้าเก็บสักกรรมนะเจ้ารองสักกรรมนะเจ้าก็จะเป็นพิธีแล้วนะเจ้าช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะเจ้าที่จะได้เริ่มพิธีในช่วงเวลาบ่าย2นะเจ้าท่านมหาครับผมในบ่าย2ในขณะนี้นอกจากจะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจ็ดยอดพระรามหลวงนะครับแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนิตารัตน์ดร.ประธานสงฆ์ในการดำเนินการเป็นตัวแทนคณะสงฆ์สามอำเภอนะครับนอกจากนั้นยังมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูทิพย์พีรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชัยปราการก็เมตตามาถึงแล้วนะครับเนาะคงจะมีพระสงฆ์ธีรานุเถระทั้ง3อำเภอเมตตาทยอยกันมานะครับเพราะงานนี้เป็นบุญสามัคคีเป็นบุญสัมพันธ์เป็นบุญที่เกิดจากมติสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เป็นในมอบตำบลที่4กุสินารานะครับพุทธรูปจำลองปางบรรทมครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือที่เรียกว่าปางพุทธปรินิพพานความยาว7 เมตร 21 เซนนะครับหลวงพ่อตั้งกำลังแผ่นดินนะครับครับผมถือว่าเราทั้งหลายนั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะนอกจากนั้นยังเตรียมสถานที่ท่านได้ถ่ายภาพทำบุญแล้วนะครับอย่าลืมเอาทองแผ่นนั้นไปอธิษฐานตรงนั้นเลยครับตรงที่จำลองเป็นวอลเปเปอร์ให้เราได้ถ่ายภาพนะครับเนาะเพื่อเป็นการบันทึกความจำนะครับว่าเราอาจจะรอพระมาเยอะแยะนะครับแต่ไม่มีโอกาสที่จะรอปรางอนุฐานสัยญะซึ่งแปลว่าปรางบรรทมครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ80 พรรษาหรือ45 ปีก่อนพุทธศักราชพ.ศ. ของเรานะครับเนาะพระองค์ท่านได้เสด็จดับขันธ์พระนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานหมายถึงว่าดับตัณหาพร้อมดับขันธ์5นะครับมันมีอยู่2อย่างพระอรหันต์นี้ถ้าดับกิเลสเรียกว่าอุปาทิเสสนิพพานนะครับยังมีขันธ์5อยู่นะครับ
ยังมีขันธ์ห้าในการที่จะทำกิจปฏิบัติธรรมทำบุญก็เป็นอัพยากฤตหรือว่าไม่ทำบุญก็เต็มแล้วนะครับเรียกว่าอัพยากตาธรรมาเป็นกิริยาของพระอรหันต์นะครับกุศลธรรมาทำทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นฝ่ายดีอกุศลธรรมาทำทั้งหลายที่เป็นอกุศลเป็นฝ่ายไม่ดีส่วนมากจะเป็นของพวกเรานะบางครั้งจิตบางครั้งเป็นมารบางการเป็นอารมณ์บางผมเป็นมนุษย์ต่ำสุดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ในตัวคนเดียวกันนะครับบางพันอารมณ์ดีบางมันตื่นมาเป็นยักษ์เป็นมารแต่เช้าเลยฉะนั้นกุศลธรรมาอกุศลธรรมานี้เป็นกิริยาของพวกเราทั้งหลายนะครับส่วนอัพยากตาธรรมานั้นเป็นกิริยาของพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสนะอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรทมอนุฐานสัยยาแปลว่าการบรรทมครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่พระชนมายุได้80 พรรษานะครับเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยอุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสตัณหาพร้อมดับขันธ์ห้านะครับวันนี้เป็นบุญยิ่งแล้วแขกแก้วพระเถรานุเถระผู้ปฏิสุปฏิปันโนผู้มีคุณวุฒิคุณธรรมได้โปรดเมตตามาเป็นประธานสงฆ์มาร่วมพิธีในการเททองหล่อพระพุทธปฏิภาณณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวนะครับในเวลา 15 นาฬิกา 15 นี้เป็นกำลังของวันจันทร์นะครับเนาะกำลังวันจันทร์39 นาทีเป็นภูมิปาโลเลิกสำหรับสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างกับแผ่นดินสร้างสิ่งที่เป็นมงคลตำบลที่4ปรินิพพานไว้ที่พุทธสถานพุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับบุญนี้เกิดจากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันทางสมณศรัทธาทางเจ้าคณะอำเภอทั้ง3 อำเภอแสงเนอร์ครับพ่อครับหลวงพ่อจะลากลับแล้วทางอำเภอฝางจะถวายส้มหลวงพ่อสาธุส้มเบอร์ฝางส้มของลูกศิษย์ครูบาน้อยกับครูบาน้อยพระศิษย์รุ่นใหญ่อายกเกณฑ์ส้มถวายเดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นบอลนะครับได้ยินเสียงไป2 กล่องทำการ2 กล่องท่านร้องส้มกำลังออกอริยัตท่านอดีตท่านเจ้าพระราชพันธ์เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเกตท่านได้มาแวะมาแวะเจิมโอ้ถวายซองด้วยนะถวายซองด้วยร่วมทำบุญสร้างพุทธะที่ปฏิปทานพุทธมณฑลครับในนามของศิริยานุศิษย์นะครับทางสมณศรัทธาพุทธดาขอกราบพระคุณพ่อความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับวันนี้ท่านมีภารกิจแต่ว่าเมตตานะครับมาให้กำลังใจนะครับขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ขอให้ท่านฐานหลวงพ่อคุณธรรมรักษาหลวงพ่อให้อายุยาวนานนะครับเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหลานต่อไปนะครับรถมาเลยครับรถมาเลยครับรถมาเทียบเลยโชเฟอร์นำรถเข้ามาเลยครับครับหลวงพ่อท่านเมตตามาเยี่ยมนะครับมากินสมที่แม่อายแล้วก็มีกินสมที่เชียงใหม่ต่อนะครับก็จะแวะเข้ามาเยี่ยมพวกเรานะครับด้วยความเมตตาตรงนี้นะครับนอกจากนั้นยังร่วมทำบุญโดยนะครับโมทนาสาธุกับบุญบารมีของหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
พี่น้องศรัทธาทุกท่านยังเปิดโอกาสให้ร่วมทำบุญได้นะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าโอกาสที่เราได้ทำความดีนั้นไม่มีบ่อยครั้งนะครับ เราเคยรอพระพุทธรูปปางต่างๆมาเยอะแยะมากแล้วนะครับปรางปรินิพพานที่เรียกว่าปรางบรมสุขปรางอนุฐานสัยยาแปลว่าการบรรลุครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดว่าท่านทั้งหลายคงจะไม่เคยได้ร่วมพิธีในการหล่อนะครับวันนี้มีโอกาสเลยนะครับตามศรัทธามีน้อยทำน้อยมีมากทำพอประมาณพระบุญนั้นวัดที่ใจนะครับถ้าไม่ดีก็ยกมือขึ้นท่วมหัวทำบริยาวัดจะไม่กุศลคุณไว้ในกิจที่ควรทำอะไรที่ควรหยิบนะครับอะไรที่ควรสวยนะครับในการเก็บขยะก็เป็นบุญเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็โมทนาสาธุกับพ่อศิษย์แม่ศิษย์ทุกท่านนะครับบางท่านมานั่งแต่เช้านะครับเนาะเรียกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความยินดีเป็นวันดีเลิกดีมงคลดียามดีเวลาดีคนดีมาร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันบูชาแผ่นเงินแผ่นคำร่วมกันตามกำลังศรัทธาเพราะทำแล้วไม่ได้เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่พุทธมณฑลนะครับเราก็สามารถไปกราบไหว้ทั้งสี่ตำบลตั้งแต่สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปฏิพานเราก็จะได้ภูมิใจว่าสตังค์20 บาทของเรานะครับ199 บาทของเรา200ของเราหรือ199ของเรานั้นได้มีส่วนร่วมในการหล่อพระนอนปางพุทธปฏิพานของคณะสงฆ์อำเภอฝางทั้ง3อำเภอรวมทั้งราชการในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนทั้ง3อำเภอร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังและศรัทธาครับก็ถือว่าใกล้เวลาที่จะทำพิธีนะครับในเวลา 15:39 นาทีซึ่งลัคนาสถิตราศีพฤษภนะครับเราตามเวลานะครับแล้วก็ภูมิปาเราเริ่มเมื่อเช้านี้ทำพิธีเทวตาผีกรรมปัตติกรรมเปตพีนะครับยาดิสังฆโหยักชุระเวทีอ่านโครงการชุมนุมเทพในเวลา 8:29 นาทีเป็นภูมิปาโลเลิกลัคนาสถิตราศีมังกรนะครับและวันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่นะครับแม้แต่ในเวลาที่จะเททองยังกำลังวันนะครับหมายถึงว่าวันจันทร์วันนี้มีกำลังวัน15มาจากไหนมาจากดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบวกกันได้6ดาวพระศุกร์สุภโชคโภคทรัพย์นะครับรวยทั้งคุณธรรมรวยทั้งทรัพย์สินรวยน้ำใจน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำไหนวันนี้สู้น้ำใจคณะศรัทธาพี่น้อง3อำเภอหน้าปากในจักรการคณะสงฆ์ของเราไม่ได้นะครับเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันนะครับตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาการที่เราได้ให้ได้มองมานะครับจากเล็กน้อยก็เป็นกองบุญที่ใหญ่เป็นมหากุศลมหามงคลมหาบารมีมหาความดีนะครับวันนี้เราได้ทำบุญใหญ่เพราะว่านอกจากจะมีการหล่อเททองหล่อพระพุทธปฏิภาณแล้วจะมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน21 รูปเท่ากับกำลังแผ่นดินนะครับภูมิปาโลฤกษ์นะครับมาน้อมประเคนจตุปัจจัยไตรธรรมนะครับเพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ3 ประการทานอมัยบุญทุเดชด้วยการรักษาด้วยการให้ทานศีลไมยบุญทุเดชด้วยการรักษาศีลภาวนาไมยบุญทุเดชด้วยการตั้งใจในการทำบุญในวันนี้นะครับบุญนั้นคือที่พึ่งในชาตินี้ในชาติหน้าบุญนำพาเป็นสุขทุกสถานบุญเป็นเหตุให้ถึงนิพพานบุญประทานสารพัดสวัสดีปรารถนาสิ่งใดในปัตตภีบุญบรรลุได้ในจุดครับ
ริญสุขศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้เวลาจะบ่ายโมงบ่าย2 โมงจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถึงบ่าย3 โมงบ่ายนิดๆก็จะได้มีพิธีเททองในช่วงนี้ญาติโยมจะมีเวลาเด้อทองแผ่นทองแผ่นละ20 บาทแผ่นทองแท่งนั้น199 บาทแท่งใหญ่นั้นก็999 บาทญาติโยมไปเขียนชื่อได้บริจาคไปเขียนชื่อได้บริจาคเท่าใดก็ไปเขียนชื่อเขียนนามลงแผ่นทองเพราะสร้างศาลานะเพื่อจะเอาทองหลอมละหลอมไปถึงบ่าย2 โมงนี่เพื่อจะยุดละยุดและนอกจากนั้นไผ่มีทองคำเป็นสร้อยเป็นเล่เป็นอย่างกะมาที่ต่อบริจาคที่หลวงพ่อเด้อหลวงพ่อได้บาทเกินละตอนนี้ได้บาทเกินละทองคำนั่นอย่าได้ช่วงเจ้าหน้าจังหวัดเชียงใหม่ประเทศมังคลาจารย์จะได้เป็นประธานพิธีเททองพร้อมด้วยเจ้าคณะภาคสิงการเจ้าคณะอำเภอ3 อำเภอเจ้าคณะตำบลและก็ส่วนราชการก็มีท่านนายอำเภอ3 อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้มาร่วมประกอบพิธีเททองในวันนี้เป็นพิธีอันสำคัญยิ่งเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองฝางแม่อายชัยประการเราได้ร่วมด้วยช่วยกันรอพระนอนพระนอนที่ฝางเสด็จดับขันธปรินิพพานเป็นพระนอนที่มีความสุขญาติโยมพระนอนที่มีความสุขพระนอนองค์นี้หลังจากที่รอแล้วนี่เป็นรอต้นเขานางเสียนนางหัวนางกลางนางลูกนี่มันจะรอที่โรงงานนางกลางนางลูกนี่รอโรงงานที่สังกัดแปลงพอรอเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อครั้งสีทวีวันเรียบร้อยแล้วเขาจะได้แห่แต่แก้กันนำไปนอนที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่บ้านโคกเสืออำเภอดอยหล่อวันนั้นศรัทธาญาติโยมไปกันหมดเมืองฝางไปหมดหลังคาวัดละกันไปกันที่โคกเสือไปพอพุทธมณฑลเขาได้อยู่ที่สถานที่กรุงพิธีสถานที่กุสินาราตำบลกุสินาราปางพระนอนประเดี๋ยวนี้เพิ่นมีปางประสูติปางตรัสรู้ธรรมและปางเสด็จดับขันธปรินิพพานของอำเภอฝางแม่อายชัยประการแล้วเขาก็จะได้ไปดูน้ำตกดูถ้ำดูอย่างต่างๆเพิ่นแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้พระเจ้าประสงค์มาแล้วนะครับเตรียมตัวพร้อมนะครับเวลาบ่าย 2 โมงปุ๊บเราจะเจริญพระพุทธมนต์บ่ายโมงนี้ยังมีการฟ้อนการรำอยู่ทุกเมื่อจะเป็นคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านเดียมฝางจะมาฟ้อนรำอวยพรในงานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่ของอำเภอฝางแม่อายชัยประการตอนนี้ญาติโยมไปได้บูชาหรือได้บริจาคไปเขียนชื่อของท่านเขียนชื่อที่แผ่นทองใหญ่นะเป็นแท่งนะเขาก็จะได้ร่ำรวยพบนาจาดนาพบดีอาจจะมีทองคำเป็นแท่งนี่ก็ได้เป็นแท่งนี่บริจาคทองแม่ทองคำเนี่ยเขียนชื่อไหมนี่เขียนชื่อนี่ก่อนผอมาดิผอทองคำมาแล้วต้องหูเนาะชื่อยังเอามาชื่อมาบริจาคพระธาตุก่อนแล้วมาทีหลังนี่ตุ้มหูตุ้มหูทองคำกู้นี่คุณอดมวันสุกาแล้วก็อันนี้จันอย่างนี้ถ้าเกิดวันจันทร์ก็ปีมะแม่ร่วมทำบุญใส่หัวใจพระรอองค์พระวันนี้ทองคำเป็นตุ้มหูทองคำของแท้3 คู่ก่อนโมทนาสาธุเอามาทองคำเอามาได้
เอามาได้ทองคำได้หลายบาทแล้วเด้อได้หลายบาทนะผมพ่อได้บาทเกินแล้วนี่อาจารย์ชนิดฝากครับโอ้เงินบริสุทธิ์ท่านพระครูเกษมศิลปันสัมปันบริจาค5 บาทเป็นเงินบริสุทธิ์เลยเงินบริสุทธิ์แม่ยางยศยืดเขียนนี่ก่อนครับนี่มาเลยโอเคแม่ยางไม่เป็นไรเดี๋ยวหลอมหมดแก้วก็ได้หลอมหมดนี่แม่ยางยศก่อนยศเนี่ยแม่พองบ้านไหนแม่บงแม่บงพุดบ้านสันต้นดูบริจาคแหวนทองคำแห่ง1 วงโมทนาสาธุเนี่ยแหวนทองคำมันฮักมันบินมาเป็นอย่างญาติโยมเขาไปใจละเขาไปถวายหลวงพ่อถวายสมเด็จพ่อเพื่อจะได้อยู่ในสมเด็จหลวงพ่อเนี่ยเป็นพันปีเด้อไปตาไปบริจาคก็จะเป็นสิ่งมงคลเป็นสิ่งระลึกว่าชาติหนึ่งครั้งหนึ่งเราได้เกิดมาร่วมชาติร่วมกันได้หล่อพระนอนเป็นพระปางปรินิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเกิดวันอังคารนะญาติโยมเกิดวันอังคารเป็นวันเกิดของครูบาจุกเด้อครูบาจุกมีเกิดวันอังคารและหมายเกิดวันอังคารก็เป็นปางปรินิพพานปางพระนอนวันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อกุลวัฒนาแม่บูคาเหนือสักกำแพงประเด็นนี้เพิ่นจะเอาทานเอาอย่างมาเผานี่ก็มีละเพิ่นใช้ทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เพื่อจะมีรถเคนยกถังขึ้นรอพระของเขาคือสำเร็จเสร็จสิ้นทั้ง3 อำเภอรอแล้วเมื่อใดเป็นตนเป็นองค์เมื่อใดจะบอกคือเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลญาติโยมทุกท่านได้รับทราบเขาจะไปด้วยกันเด้อจะไปด้วยกันจะไปแห่พุทธจากสันกำแพงแล้วก็ไปที่อำเภอดอยหล่อจะไปเอาหลวงพ่อไปนอนที่อั้นนอนที่อั้นการงานที่รอพระนี่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นเพื่อเขาจะได้สร้างอาคารสร้างเจดีย์ให้องค์นึงอันนี้ประกาศให้ทราบงบประมาณพระองค์นี้เด้อ1,999,999 บาทนะ1,999,999 บาทวันนี้ไผ่ถูกหวยเด้อหวยอย่าไปอื้อค้างเมื่อมาขายหวยนี่เมาเลยอย่าไปอื้อค้างมาทองคำมาแล้วมาโจนเยอะดิพอไปไหนได้เศษทองก็ได้สุดยอดเดี๋ยวโจนเยอะกันมาได้อาจารย์ศิลป์มาได้โจนเยอะได้นี่เป็นกำไรมือเด้อกำไรมือมันสำรวจสุดทรงมันเป็นสิ่งของที่จากได้จะเป็นบาทมาเนี่ยเป็นบาทโมทนาสาธุช่วยกันทำอันนี้ช่วยกันชื่อเขียนนามรถดีเอาได้เข้าเอาของมาส่งทั้งอันเด้อพื้นเอาจะได้จอดทั้งรอบรถเพราะผู้คนจะได้อยู่นี่เต็มกันรถเพื่อจะได้ดูแลอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับที่บนพระเถระพระเถรุอนุเถระก็มาได้ก็นั่งประจำที่นะครับนั่งเก้าอี้ข้างในก็ได้ที่ได้จัดเตรียมไว้พระเจ้าหน้าที่ที่เตรียมน้ำปานะเด้อน้ำปานะน้ำเย็นมาบอกครับชื่ออย่างไรรัตนากองปัญญาเป็นไปคุณรัตนากองปัญญาบริจาคสร้อยข้อมือดื้อสร้อยข้อมือเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักประมาณบาทโอ้หลายหมื่นละบาทนี่เดี๋ยวก็โฆษณาสาธุกับ
หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์บริจาค1 มิตร1 สลึงเป็นสร้อยทองคำใหม่1 สลึงได้แม่ชีแปรเจ้าเมืองบริจาค1 สลึงแม่ชีแปรอยู่ที่บนเนี่ยแล้วก็แม่ปุ้ยแม่ผงสายคำแม่ผงสายคำอยู่บ้านแม่แหลงดอนชัยหมู่11บริจาคสร้อยคอ1 สลึงแล้วก็คณะลูกหลานก็นานมาแบ่งทิศบ้านสุดดอกบริจาคต่างหูเก่าโบราณเป็นทองเอาใส่ได้ในญาติดีก็ดีอยู่แต่ว่าเอาตายไปพวกเขาลูกกันเถอะลูกของเขาเบิกไปลูกละเอามาฝากไว้ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางปรินิพพานเนี่ยญาติโยมด้วยใจกันให้กันน้องกันบริจาคเดี๋ยว2 โมงปุ๊บพระสงฆ์มาพร้อมแล้วเขาจะได้เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์4 รูปตั้ง4 แจง 5 แจงอันนี้จะได้ประคองคาถาแผ่เมตตาคือพระพุทธรูปมีความศักดิ์สิทธิ์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพระพุทธรูปเนี่ยเพื่อจะสร้างเหรียญน้อยเหรียญน้อยแล้วก็เป็นพระผงแห่งรุ่นนึงเหรียญน้อยรุ่นนึงเป็นพระนอนเนี่ยนะนี่หลังเขาสร้างองค์ใหญ่เสร็จแล้วก็ได้พี่น้องญาติโยมได้บริจาคบูชากันอันนี้เพื่อจะมีบูชาพิเศษเอาไว้ห้อยคอเอาไว้หน้าต้นเอาไว้ที่ตามที่ต้นตัวเอาไปอยู่ไหนก็มีความสุขตามที่เราและท่านทั้งหลายได้ประกาศความสุขนิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งนิพพานเป็นความสุขยิ่งเจ้าหน้าต่างนั่งที่นี่เนี่ยพ่อเจ้าคณะจังหวัดที่หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ประเทศปริยัติวัดสวนดอกวัดเย็นยอดคนมาแล้วมาให้ผมมีไหนดีกันแม่ลำยวนอินแก้วบริจาคแหวน1 สลึงโฆษณาสาธุได้เป็นหลายบาทนะเนี่ยทองคำนะไม่ใช่นี่ธรรมดาไม่ใช่ทองธรรมดาเป็นทองคำฝากไว้ในตัวองค์พระพุทธรูปอย่าฝากไว้เป็นปันตีเด้อญาติโยมตั้งใจอธิษฐานจิตว่าขอพระเจ้ามีความสุขในบ้านปลายชีวิตเวลาจะรับก็คือรับเป็นสุขตื่นก็ตื่นเป็นสุขเวลาจะเสด็จดับขันมรณะภาพหรือตายไปก็คือมันเป็นสุขไปกระบวนกระวายที่เขาได้บริจาคทองคำร่วมกันนะบริจาคทองคำร่วมกันโฆษณาสาธุครับแม่รำยวนอินแก้วบริจาคแหวนอย่าง1 สลึง1 สลึงเท่าไรล่ะญาติโยม4,000 กว่าบาท1 สลึงนี่แหละโฆษณาสาธุเด้อโฆษณาสาธุครับทุกท่านที่ช่างศาลาที่เพิ่นกำลังเผาทองนี้มาจากสันกำแพงบ้านแม่ปูคาเหนือศาลาเก่าเป็นว่าศาลาป้อมเลยมาหล่ออุบาสีวิจัยที่ตั้งงานอยู่ทางบนเลยมาหล่อหลายปีละ10 กว่าปีแล้วเพื่อจะได้เป็นเจ้าภาพโดยมาหล่อโดยได้มาร่วมกินร่วมทานโดยได้ส่งลูกน้องมาตั้ง2 วันแล้วมาเอาทองอยู่ที่นี่ตอนนี้ยังมีเวลาเด้อญาติโยมเด้อเวลาเดี๋ยวบ่าย2 โมงก็จะเย็นแล้วนะบ่าย2 โมงนี่จะหลอกแบบนั้นละมันจะมาได้หรอกมีเวลาเอาไปเขียนชื่อเขียนน้ำแทนทองใหญ่นะเขียนหลายชื่อได้ชื่อยังก็เขียนไปบริจาค13เขียนชื่อไปโอ้โหบนกันบอกเจ๊แดงเด้ออิน
ปกครูบานี่ต้นมันโยวิปัสสนาบนนี่เด้อเจ้าโลนมา100 กว่าลูกเลยฝากแม่จงดีเอาไปแจกจ่ายแก่ญาติโยมเอาทองไปหรอกนะเดี๋ยวหรือยังนี่ของใช้บางการเด้อทองเด้อเอามันมหาสมบูรณ์เอาทองไปศาลาเลยไปไม่บ้างเอาทองซื้อศาลาเอาของนี้เพิ่งเขียนละจากอำเภอชัยปราการเขาหลอกเลยโฆษณาสาธุทุกตำบลทุกอำเภอ3 อำเภอเมืองฝางแม่อายชัยปราการทุกหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนได้เขียนชื่อเขียนนามเป็นที่เรียบร้อยยังพอใจมาบริจาคที่เพิ่มเติมแหมยังพอใจบริจาคทองคำแหมพุทโธบริจาคทองคำนี่ไปซ่อนที่ไหนเด้อแสดงว่าท่านผู้มีจิตใจศรัทธาแรงกล้าบริจาคทองคำเดียวหลวงพ่อยารายชื่อว่าทองคำที่บริจาคเนี่ยได้จากที่ไหนบ้างโมทนาสาธุกับครอบกับครัวกับพี่กับน้องทุกผู้ทุกคนด้วยท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพมังคลายานเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงเพื่อจะมาเป็นประธานเททองภายในก็มีเจ้าคณะอำเภอ3 อำเภอพร้อมโดยภายนอกภายในท่านนายอำเภอทุกหมู่บ้านของตรงหมู่บ้านร่วมเดือนเกมมาเด้อทุกหมู่บ้านทุกอำเภอฝากแม่อายชัยปราการตลอดถึงพี่น้องประชาชนพี่น้องที่นุ่งชุดขาวห่มขาวมานั่งประจำที่ได้เด้อเก้าอี้พอออกมาเก้าอี้เอามาเสริมเอาออกมาเสริมเราจะได้อ่านสิ่งมหัศจรรย์และศักดิ์สิทธิ์เราเคยอ่านที่จะรอพระองค์ใหญ่ๆที่ไหนเตื้อเนี่ยยิ่งใหญ่ละญาติโยมองค์พระนี่ยาวสาวเอ็ดเมตรยาวสาวเอ็ดยาว7 เมตรโอ้7 สาวเอ็ดเซน7 เมตรสาวเอ็ดเซน2 นึงเนี่ยพอมันจะออก2 นึง7 เมตรกับสาวเอ็ดเซน14 ศอก15 ศอกอย่างตรงนั้นสาวเอ็ดเซนนั่นก็เดือน2แล้วนะอันนี้ก็ขอเชิญชวนเด้อญาติโยมคณะสามเณรหน้าที่จะจัดถวายน้ำปานะเด้อครูบาอาจารย์ช่วยดูว่าเอาน้ำปานะไว้ตรงไหนอย่างไรน้ำปานะของวัดชัยมงคลท่านอาจารย์บูมจะน้ำปานะไว้ที่ไหนเวลานั่งพระเจ้าประสงค์นั่งเราจะได้ถวายน้ำปานะวันนี้มี2 งานแรกงานพ้นไปงานปล่อยหลวงเปิดงานที่วัดนายผมเด้อเมื่อกี้หลวงพ่อก็ไปเจริญพุทธมนต์ฉันเพลรัฐบาลที่นี่วันนี้ไปพบประเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพพระนิยัตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเกียรติอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเริ่มนิมนต์เพื่อนมาจะไม่แวะแล้วก็มาลงอักขระลงแผ่นยันลงแผ่นทองหลวงพ่อก็ทำบุญด้วยบอกว่าเรียนน้อยหอยน้อยเลยเรียนน้อยแล้วเพิ่นถึงทำบุญมา3,000นะ3,000ไปจะถ่ายรูปเพิ่นตั้งไว้เลยพุ่นถ่ายพุ่นไม่เด้อถ่ายพุ่นที่หวางกว่านั่นเตรียมไม่ได้ถ่ายรูปนะมาถ่ายนี่ไปถ่ายพุ่นกลางถ่ายนี่ก่อนเทคโฟโต้นี่ก่อนแล้วไปถ่ายพุ่นเตรียมไปอาจารย์บูมวัดชัยมงคลเปิ้นแบ่งที่ถ่ายรูปเด้อที่ถ่ายรูปหน้าท้ายนั่นมีดอกมีดวงมีรูปพระพุทธเจ้าปรินิพพานถ่ายตรงนั้นเอาไปเปี้ยคนที่ไม่ได้มาเข้าแถวดีๆเด็กโฟโต้เข้าแถวดีๆเชิญชวนเด้อญาติโยมไปยังมาได้บูชาแกงทองเหลืองเขียนชื่อเขียนนามของศรัทธาญาติโยมได้ทุกท่านได้มาหามแล้วทองคำมาหามแล้วมาโยนนี่ชื่อยัง
ยินนามสกุลยังนางจินดวงคำคิดนางคิดดวงคำเราบ้านสังสารของน้อยผู้เนาะทุกผู้ต้องคำผู้เรื่อยๆนางจินของนางคิดของคำบ้านสังสารของน้อยเบาะตุ้มหูคู่นิ่งเอามาบริจาคหล่อองค์พระวันนี้โมทนาสาธุว่าเพื่อนบอกว่าญาตินี้จะมาถูกมาญาติอย่างนั้นขอให้ได้ถวายของท่านไว้ก็เป็นที่ดีแล้วแหวนโอ้นี่ถอดกับมือแล้วเนี่ยมาใกล้ๆนี่เป็นคนนี้ถอดกับมือชื่ออย่างบ้านที่ไหนทิพประภาจอมจำคำทิพประภาจำคำบ้านหนองพนะถวาย1 สลึงบอกกับมือเลยหน้าสดใสไปยะแหวนเนี่ยมันด้วยกันเนาะร่วมโฆษณาด้วยกันโฆษณาครับนี่มีสูตรมีโยกเองนะนะมางงแล้วแม่ยังเด็กหญิงนรินทร์ธิราจอมหานตุ้มหู1 คู่ตอนนี้เนาะมาตอนนี้เด็กหญิงนินทิรา1 คู่สาธุเก็บที่ซื้อพวกนี้ครับเก็บซื้อพวกนี้สลาเก้ามาแล้ววันนี้นี่สลาเก้าสลาป้อมลงหล่อกุลวัฒนาทองคำมือหายเนี่ยหลวงพ่อกลับไปแล้วจะใส่ช่วงสุดท้ายทองคำดีโอ้อยู่ในตัวองค์พระอยู่ในเสียงพระพอดีวันนี้ช่างใหญ่มาแล้วช่างใหญ่ผู้อำนวยการจัดการโรงหล่อกุลวัฒนาช่างป้อมเป็นช่างประจำอยู่อำเภอฝางแม่อายชัยประการแล้วก็ไปรอที่ชัยประการกาแฟหรือมาดิลูกข้ามหลายนะกาแฟนี่ข้ามหลายเลยครูบาอาจารย์นิมนต์ตรงนี้นะครับมาเขียนแทนท้องหนักเลยนะครับแทนปีนี้นะครับแทนปีนี้นะจะเขียนคาถาในศักดิ์สิทธิ์ก่อนเขียนลงไปพระองค์นี้จะเป็นพระนอนที่ชุ่มเย็นศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดกาลอยู่ตลอดกาลเขาจะทำเหรียญอยู่เลยจะทำเหรียญอยู่จะทำเหรียญแบบเหรียญทองเหลืองทองคำเหลืองเงินแน่ถ้าจะเอาเหรียญทองคำก็สั่งจองได้จะบอกคือราคาเหรียญเงินอย่างราคา1เหรียญทองแดงก่อนตามปกติแล้วก็จะปั๊มเป็นพระผงปางพระนอนเนี่ยหลายหมื่นบาทเอาแจกจ่ายให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอฝางแม่อายชัยประการเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเราได้รอองค์พระเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ได้รอกับมือญาติโยมได้มีส่วนร่วมรอกับมือเอาไหมผู้เบิ่ม
อน้อมถวายความเคารพแด่พระคุณหลวงพ่อพระครูสุทธิอนุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางแด่พระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์พ่อเจ้าคณะอำเภอชัยปราการพ่อครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระรองเจ้าคณะอำเภอทั้ง3อำเภอเจ้าคณะพระสังฆาธิการพ่อเจ้าคณะตำบลลูกตำบลและเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเลขานุการเจ้าคณะตำบลตลอดจนถึงขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศิลป์นักบุญทุกท่านในส่วนของเวลาที่จะได้ประกอบศาสนพิธีนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้เวลา 13:94 นาทีขออนุญาตได้นำเรียนพ่อครูบาอาจารย์นะครับในส่วนของการประกอบพิธีตามคำรบที่ได้แจ้งในที่ประชุมคณะสงฆ์แล้วก็เราจะได้นำเรียนพ่อครูบาอาจารย์นะครับเวลาพิธีนั้นก็จะเริ่มเวลา 14 นาฬิกาตรงหลังจากที่พระมหาเถรานุเถระได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ประกอบพิธีแขกผู้มีเกียรติหมายมีท่านนายอำเภอทั้ง3อำเภอตลอดจนถึงในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนงานราชการต่างๆที่ได้เจริญพรเชิญมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานของคณะสงฆ์และคณะศรัทธาอำเภอฝางอำเภอแม่อายและอำเภอชัยปราการซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวก็ขอนำเรียนนะครับพ่อครูบาอาจารย์นะครับพระมหาเถรานุเถระในส่วนของการนั่งนะครับประกอบพิธีนะครับ10 รูปแรกนะครับ10 รูปแรกทัดจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์หลวงพ่อเจ้าหน้าเมืองชัยปราการนะครับทัดจากนั้นรูปที่1ก็จะเป็นพระเดชพระคุณพ่อพระราชพิธีสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7รูปที่2จะเป็นพระเดชพระคุณพระราชปัญญาเวทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่านอนพระรามหลวงรูปที่3หลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางรูปที่4หลวงพ่อพระครูวิจิตรคำพีรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชัยปราการรูปที่5หลวงพ่อพระครูวิจิตรกรรมโกศลรองเจ้าคณะอำเภอฝางรูปที่6หลวงพ่อพระครูไพบูลย์ธรรมนิเทศรองเจ้าคณะอำเภอชัยปราการรูปที่7หลวงพ่อพระครูวิบูลย์สุวัฒนาพรรองเจ้าคณะอำเภอฝางรูปที่8หลวงพ่อพระครูโอภาสมงคลธรรมรองเจ้าคณะอำเภอแม่อายรูปที่9หลวงพ่อพระครูพินิจปัญญาธรเจ้าคณะตำบลศรีโรงเรียนเขต1และรูปที่10หลวงพ่อพระครูวิมลบุญญาคมเจ้าคณะตำบลศรีโรงเรียนเขต2นะครับ10 รูปนะครับที่บริเวณที่พักรับรองด้านหน้านะครับส่วนถัดจากนั้นนะครับพระมหาเถรานุเถระนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนะครับที่ได้การพระราชทานนะครับก็นิมนต์ได้นั่งนะครับประจำอยู่ที่เก้าอี้ที่พักรับรองนะครับในแต่ละจุดได้ตามสะดวกนะครับเราใส่อันนี้คุณกระดกเป็นชัยนาบ้านห้วยงูในพร้อมด้วยญาติพี่น้องนุ่งขาวห่มขาวถวายจะทุกปัจจัยสังฆทานในชุด 2,000 บาทเดี๋ยวพอแล้วต้องเป็นแหวนในมุมนึงสลึงนะสลึงต่อเก่งก่อนเด้อยาตาบาริวานาโอราบาริโอเกติสาธานามิปฏินังเตตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังปะเมวะสมิจตุสเวปุเรนตุสังกปายันโตปะดะระโสยะถาปฏิโตติระโสยะถาปฏิใจนาพี่น้องศรัทธาบ้านในประการเป็นเจ้าภาพสังฆทานในชุด 2,000 บาทแล้วก็แหวน1 วงเพื่อได้มาล้อมรอองค์พระนอนบางทีพระก็ได้มีความสุขที่นี่แล้วก็เป็นเวลาบรรดาสุขภาพและมีสัพพิติโยมีวัชชันตุสัพพะโอโมวินาศตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกวะอภิวาทานาสีนิสัมมิจังมุนาปัญญายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ทางพุทธก็เป็นที่รองรับเด้อพระกำนันผู้ใหญ่บ้านเด้อเก้าอี้นั่งเอาไว้ตั้งหลังประธานก็ได้อย่างแข็งดูเก้าอี้ น้องๆสามเณรครับก็ช่วยดูแลบริการเก้าอี้เนาะเอามาเสริมคือทางหน่วยงานราชการประเภทเดอร์ก็ช่วยดูแลพอคอยนะครับเนื่องจากวันนี้ได้เจริญพรเรียนเชิญในส่วนของส่วนงานราชการนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านนะครับในเขตพื้นที่อำเภอฝางเราจะได้ข้อกำนันของอำเภอต่างๆที่ได้มาร่วมในการประกอบพิธีนะครับคุณกนกพิมพ์ชัยนาพี่น้องศรัทธาบ้านไว้บูไนเด้อเปิดมาตางแหวน1 วง 1 สลึงแล้วก็พร้อมโดยสังฆทาน1 ชุด 2,000 บาทพร้อมด้วยข้าวมีเด้อข้าวมีพี่น้อง300 ห่อ500 ห่อเด้อข้าวมีเมืองพี่น้อง500 ห่อก๋วยเตี๋ยวของคณะสงฆ์ตำบลเวียงฝาง1 2 3ของบ้านเบาๆลงอยู่ข้างนอกเด้อโรงทานเต็มเด้อญาติโยมโรงทานเต็มแล้วก็กาแฟโบราณกาแฟตรงนี้กาแฟมีอยู่อ่ะโคกาแฟก็มีก็โมได้เนอะเจริญพรท่านประหลัดเอาที่ประหลัดของเราได้ร่วมไว้ร่วมมือได้ดูแลพระเจ้าประสงค์อย่างนะครับคุณหลวงพ่อครูอาจารย์นะครับที่ได้กราบราธนานะครับก็กราบราธนานะครับได้นั่งประจำชุดนะครับเก้าอี้ที่พักรับรองนะครับเดี๋ยวสามเณรหลังจากที่ครูอาจารย์ได้นั่งประจำเก้าอี้แล้วนะครับก็จะได้คือสามเณรได้ถวายน้ำนะครับได้ถวายน้ำหลังจากที่ครูอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับได้มาถึงบริเวณสถานที่ประกอบพิธีเรียบร้อยนะครับขอกราบเมตตาบารมีครูอาจารย์นะครับ10 รูปที่ได้มาเรียงส่งไปตะกี้นี้นะครับได้นั่งประจำที่10 รูปนะครับส่วนเก้าอี้ที่เหลือนะครับที่อาจจะมีรายชื่อติดก็กราบเมตตาบารมีทางพ่อครูอาจารย์นะครับได้นั่งประจำที่นั่งนะครับได้ตามสะดวกนะครับในแต่ละจุดนะครับแล้วก็ขอเรียงส่งนะครับในส่วนของพระมหาเถรานุเถระนะครับที่จะได้นั่งอธิษฐานจิตเจริญภาวนานะครับจำนวน5 รูปนะครับจำนวน5 รูปอันมีรูปที่1นะครับหลวงพ่อพระพุทธสังฆราชท่านเดี๋ยวก่อนเขียนชื่อที่ไปอนุโมทนากับคณะข้าราชการอำเภอฝางเด้อข้าราชการอำเภอฝางที่เอาแผ่นทองไปบอกบุญแต่ละหมู่บ้านได้เงินอยู่800,000 กว่าบาท800,000 กว่าบาทนี่ยังก็มาทีหลังเลยและอนุโมทนากับเจ้าภาพรายชื่อดังต่อไปนี้คือนางประจักษ์ทัศนีบ้านต้าชัยประการบริจาคแหวน1 วง 1 สลึงโมทนาสาธุแหวนทองคำได้นายประจักษ์นางทัศนีบุญดมเจ๊อย่างมาเจ๊มาเลยเข้ามานี่จะยกลงนะครับนั่งถวายพระเด้อเจ๊ปตท.ฝางคุณโยมพัทราวรัยนะครับนันทรัตพันธ์จิป้อมนะครับปตท.ฝางนะครับอเมซอนคาเฟ่ได้นำเอาน้ำปานะนะครับได้มาถวายนะครับครูอาจารย์นะครับในการประกอบพิธีในวันนี้นะครับโมทนาบุญสาธุอีกรอบหนึ่งนะครับขอเมตตาบารมีครูอาจารย์นะครับพระมหาเถรานุเถระที่ได้กราบอาราธนา
นะครับมาในการประกอบพิธีนะครับ21 รูปจะเป็นสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะเป็นสงฆ์ร่วมพิธีในการเจริญชัยมงคลคาถานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ21 รูปนะครับก็การปรารถนานะครับแถวที่1นะครับแถวที่1นับต่อไปนะครับต่อไปหลังจากที่ได้ประเดียงสงฆ์ไปแล้ว10 รูปนะครับในส่วนของสงฆ์นะครับหลวงพ่อครูอาจารย์พระมหาเถรานุเถระนะครับที่ได้เมตตาอธิษฐานจิตนะครับนั่งครบใน5 จุดนะครับก็ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระครูสังวรประภัตนะครับหลวงพ่อศึกษาเจ้าคณะตำบลแม่งอนนะครับวัดพระราชแก้วนะครับหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์บุญญาภรณ์เจ้าคณะตำบลสันทรายวัดนันทรามหลวงพ่อพระครูชัยมังคลารักษ์เจ้าคณะตำบลแม่ระบังเขต1วัดชัยมงคลหลวงพ่อพระครูพิพิธบุญโยภาสเจ้าคณะตำบลแม่ทนบวัดชิมพิวันบางยิ้วและท่านอาจารย์ราสมุขนรงศักดิ์ทิตาโสมโนเจ้าน้อยวัดศรีรนชัยนะครับ5 รูปนะครับจะเป็นองค์นั่งเจริญจิตภาวนานั่งครบนะครับทั้ง5 จุดนะครับก็จะมีรายชื่อติดไว้นะครับด้านแจงทิศตะวันออกนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นพ่อพระครูสังวรประภัตนะครับทิศตะวันออกด้านล่างก็จะเป็นพ่อพระครูชัยมังคลารักษ์ทิศตะวันตกนะครับแจงใต้ก็จะเป็นหลวงพ่อพระครูพิพิธบุญโยภาสนะครับทิศตะวันตกด้านกลางจะเป็นหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์บุญญาภรณ์และทิศตะวันตกนะครับด้านเจงทางบนทางเหนือนะครับก็จะเป็นท่านอาจารย์ราสมุขนรงศักดิ์ทิตาโสมโนนะครับทั้ง5 จุดนะครับจะเป็นองค์นั่งอธิษฐานจิตบริกรรมภาวนาเพื่อทรงจิตในการประกอบพิธีเททองนะครับรอพระพุทธบรินิพพานนะครับนอกจากนั้นครูบาอาจารย์เทระนะครับเจ้าคณะตำบลนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลทุกตำบลนะครับในเขตพื้นที่อำเภอฝางในชัยประการนะครับที่ได้อาราธนามาเป็นองค์เจริญชัยมงคลคาถานะครับก็กับอาราธนานะครับได้นั่งประจำเก้าอี้อาสมที่พักรับรองนะครับเพื่อสามเณรก็จะได้บริการน้ำนะครับจะได้บริการน้ำคือนะครับในส่วนของครูบาอาจารย์และในส่วนหน่วยงานราชการนะครับในส่วนราชการอำเภอนะครับพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกบ้านที่ได้เจริญพรเรียนเชิญมาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ก็ขอเจริญพรนะครับด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะมีเต็นท์ที่รองรับนะครับแต่ละท่านไว้นะครับในส่วนของเก้าอี้ก็ขอน้องเนนนะครับลูกเนนได้ดูเก้าอี้เสริมได้ดูเก้าอี้เสริมมานะครับในส่วนฝากคุณครับฝากคารวะเนาะเก้าอี้เสริมน้องเนนไปพอเก้าอี้นะครับพอเก้าอี้เสริมมาสุภาชัยที่น้องเนนเข้าไปช่วยยกเก้าอี้มา40-50 ตัวนะครับยกมาเลยนะครับเพราะว่าส่วนงานราชการวันนี้มานับนะครับมานับก็ได้แรงศรัทธาได้แรงศรัทธาแรงบุญแรงสนับสนุนจากหน่วยงานราชการนะครับเป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผ่านไปทางท่านนายอำเภอนะครับทั้ง3 อำเภอฝางในชัยประการนะครับในส่วนของภาคส่วนอำเภอฝางนั้นนะครับก็ได้รับการขับเคลื่อนนะครับการประสานงานการประชาสัมพันธ์ผ่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้รับแรงบุญแรงศรัทธาจากคณะสัตยาทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอฝางซึ่งก็ได้นำเอายอดปัจจัยจากการบูชาแผ่นทองก็ได้ประมาณ800,000 กว่าบาทนะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับปลัดอำเภอนะครับ 3-4 ท่านนะครับที่ได้ดูแลร่วมกันในส่วนของการเททองหล่อพระพุทธบรินิพพานในโอกาสคำรบที่1ในวันนี้นะครับตลอดจนถึงในส่วนของหลวงพ่อครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับทั้ง3 อำเภอนะครับผู้ท
ที่มีเมตตาบารมีธรรมในการประชาสัมพันธ์บอกบุญเชิญชวนศรัทธาญาติโยมของแต่ละวัดนะครับได้ร่วมบริจาคทำบุญบูชาแผ่นทองในการนำเอามาหล่อนะครับพระพุทธปรินิพพานในโอกาสต่อไปนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณนะครับกับครูบาอาจารย์นะครับตลอดจนถึงคณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับยังพอมีเวลาอยู่ถ้าศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ยังมาได้ร่วมบุญนะครับยังมาได้ร่วมบุญในการบูชาทองในการเขียนจานแผ่นทองตลอดจนถึงทองแผ่นทองแท่งนะครับในแต่ละขนาดนะครับทองแท่งขนาดน้อยทองแท่งขนาดใหญ่นะครับตลอดจนถึงแผ่นทองก็เจริญพรเรียนเชิญได้เด้อยังพอมีเวลาตอนนี้เวลาก็ประมาณ13 นาฬิกาครับ20 นาทีพอมีเวลาแห่งประมาณครึ่งชั่วโมงนอกในการที่เราจะได้ร่วมกันก่อนที่จะมีพิธีส่งนี้ก็จะมีฟ้อนรำอวยพรเชิญผู้รวมกำนันผู้ใหญ่บ้านเด้อมานั่งประจำที่เด้อเราจะชมการฟ้อนของคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านเมียงฝางโดยการประสานของครูพระคือท่านพระปริกาสมจิตทิตาสุมโนทิตาปัญโยได้ประสานนักเรียนมาเกิดเด้อเอาดนตรีมาใส่นะเดี๋ยวไปยังดนตรีมาแล้วแล้วจะฟ้อนโรงเรียนบ้านเมียงฝางทุกท่านที่มาฟ้อนมารำวันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับญาติโยมที่จะถ่ายรูปไปถ่ายน้ำท้ายเทปเรื่อยตั้งเต็นท์พระนอนนะถ่ายเป็นที่ระลึกกำนันผู้หลวงบ้านผู้ใหญ่บ้านได้ทำถ่ายเป็นที่ระลึกก่อนที่นี่ก็มีพูดจะชัดเจนดีชัดเจนที่บนหลวงพ่อพระครูสัมพันธ์ประพัฒน์ครูบาคำปันอายุ82เนี่ยอันนี้อยู่ที่พุทธวัดห้วยลึกที่มาเป็นพระแผ่เมตตาจิตเพลงขึ้นก่อนต่อไปนี้ญาติโยมเนี่ยชมฟ้อนรำอวยพรจากโรงเรียนบ้านเมียงฝางอันนี้บทนี้ครับมีบทเพลงครับ
เสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจครับน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนบ้านเวียงฝางนะครับที่มาในชุดการแสดงนาฏยลีลาวัฒนธรรมล้ำค่าล้านนาไทยขอเจริญพรท่านรัฐอำเภอฝางนะครับรัฐทศพลพุ่มเจริญนะครับได้คือเกียรติในการมอบรางวัลสีน้ำใจนะครับเพื่อกับน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนบ้านเวียงฝางครับเจริญพรด้านหน้าเวทีเลยช่างภาพตอนนี้เวลาประกอบพิธีก็ใกล้เข้ามานะครับได้ขอกราบพระราชทานครูอาจารย์นะครับที่เป็นองค์เจริญพุทธมนต์นะครับจำนวน21 รูปและครูอาจารย์ที่ได้กราบพระราชทานมาเจริญชัยยมงคลคาถานะครับที่เพิ่มเติมนะครับขอกราบเป็นตาบารมีนะครับได้นั่งที่เก้าอี้นะครับที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับหมดเลยครับสำหรับครูอาจารย์พระมหาเถระนุเถระนะครับพัดจากทั้ง10 รูปนะครับที่ได้เจริญพุทธมนต์นะครับที่ได้บรรลุสุขไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีนะครับหลวงพ่อพระครูมรุนธรรมทัศน์นะครับเจ้าหน้าตำบลแม่งอนหลวงพ่อพระครูขันติสลามพิรักษ์เจ้าคณะตำบลมีเขตดึงท่านพระครูสถาพรธรรมพิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลปุ่มน้ำร้อนพระครูรัตนประรานุรักษ์เจ้าคณะตำบลแม่สาวเขตดึงท่านพระครูรัตนสุตาพิมลเจ้าคณะตำบลแม่อายเขต2ท่านพระครูปฐามปทุมราชเจ้าคณะตำบลแม่ขาเขต1ท่านพระครูศรีวิทยาพินันท์เจ้าคณะตำบลแม่ขาเขต2ท่านพระครูสมุทรสุภโชคโพธิสาโรเจ้าคณะตำบลม่อนบินนะครับก็กราบนิมนต์นะครับด้านฝากด้านนี้เลยนะครับด้านหลังได้พูดหลวงพ่อนะครับส่วนด้านบนนะครับก็นอกเหนือจากนั้นก็นิมนต์ได้นั่งนะครับตามอาสนะที่พักรับรองนะครับตามรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับหลวงพ่อพระครูวิวิธรรมวัฒน์เจ้าคณะตำบลแม่ศูนย์หลวงพ่อพระครูไพศาลธรรมกิจเจ้าคณะตำบลแม่ค่าท่านพระครูเกษมศิรสัมพันธ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขต3ท่านพระครูสุวัฒน์ธรรมประภาสเจ้าคณะตำบลแม่นาวางเขต2ท่านพระครูศรีพัฒนาโกศลเจ้าคณะตำบลสันตุนมือท่านพระครูปรัตนาทิตย์อภินันโทเจ้าคณะตำบลบ้านหลวงท่านพระครูหลวงพ่อพระครูขันธยาลังการเจ้าคณะตำบลผาตอนท่านพระครูกันตาชัยสิทธิ์เจ้าคณะตำบลแม่ไอเขต1ท่านพระครูประภาสวีรธรรมเจ้าคณะตำบลแม่สาวเขต2ท่านพระบดีการชัยราชยสุพรรณโนเลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่ไอท่านพระมหาสมบูรณ์ธรรมติโนเลขาเจ้าคณะอำเภอชัยปราการท่านพระอธิการศิริธานสิริมังคโลช่วยเลขาเจ้าคณะอำเภอฝางท่านพระครูสมุนิรันดร์สิริทโรเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอฝางพระพัฒน์ภัสโรเลขานุการเจ้าคณะตำบลมีเขต1พระชวานนท์พระทัตโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลมีเขต3พระสอนสุริวิชโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลปุ่มน้ำร้อนพระพานุเตชะธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลม่อนบินพระมหาวีรพัฒน์มหาวีรวัฒโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายท่านพระครูท่านพระประหลัดพิเชษมหาธีรปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่คะพระวัชระอนิสโรเลขาเจ้าคณะตำบลแม่ศูนย์พระสุรชาติสุทธิจิตโตเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่งอนพระประหลัดพุทธนาธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่ขาเขต1ท่านพระมหาสิริชัยอนันตยเมธีเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่ขาและท่านพระเอกสมจิตจิตปุญโยนะครับจังหวัดวัดสมุทรนะครับขอกราบนิมนต์เลยนะครับอาจารย์ที่ได้ปฏิบัติสงฆ์มาแล้วนิมนต์นะครับกราบนิมนต์นะครับได้เข้านั่งที่พักรับรองนะครับเข้านั่งที่พักรับรองตามจุดที่ได้จัดไว้นะครับกราบนิมนต์ครับด้านบนนี่ครับหมอนิมนต์ด้านบนครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสามเณรเขาก็จะได้
ถวายน้ำนะครับถวายน้ำได้ทุกที่ทุกจุดนะครับฝากคนนี้เป็นหมดครับครับสำหรับในส่วนหน่วยงานราชการนะครับท่านก็กำนันนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่บ้านนะครับที่ได้เดินทางมาถึงแล้วท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรฝางนะครับและก็หน่วยงานต่างๆที่ทางอำเภอนะครับได้ทำหนังสือเจริญพรเรียนเชิญมาแล้วนะครับก็เจริญพรนะครับในส่วนที่รับรองประจำเต็นท์นะครับฝากด้านที่ตะวันตกนะครับด้านที่ตะวันตกฝากด้านบนนะครับด้านบริเวณที่จัดเตรียมพิธีไว้นะครับสำหรับที่นั่งที่พักรับรองนะครับในแต่ละจุดตลอดจนถึงศรัทธานะครับศรัทธาญาติโยมก็ไม่ออกศรัทธาทุกท่านที่อยู่ในบริเวณลานอนุสาวรีย์เจ้าป่าพระนางสามผิวนะครับในประเพณีหัวใจข้างหน้านี้นะครับพิธีก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับพิธีก็จะได้เริ่มขึ้นดังนั้นก็เชิญทุกท่านเชิญทุกท่านได้นั่งประจำที่ในส่วนของพระมหาเถระนะครับซึ่งเป็นพระเถราจารย์ที่จะได้เจริญจิตภาวนานะครับบริกรรมภาวนาจำนวน5จุดนะครับกับเมตตาบารมีหลวงพ่อพระครูสังวรประภัตนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแม่งอนนะครับหลวงพ่อพระครูชัยมังคลารักษ์เจ้าคณะตำบลแม่ระวังเขตหนึ่งนะครับหลวงพ่อพระครูพินิจบุญโยภาสเจ้าคณะตำบลแม่ทะลุหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์บุญญาภรณ์เจ้าคณะตำบลสะทรายและอาจารย์พระสมุทรนรงทรัพย์ที่ตั้งสุขโนนะครับเจ้าน้อยนะครับวาสีรชัยกับเมตตาบารมีธรรมนะครับนั่งบริเวณจุดที่พักนะครับบริเวณสถานที่ประกอบพิธีทั้ง5จุดนะครับโดยรอบบริเวณสถานที่ประกอบพิธีเททองนะครับสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวาจารย์นะครับผู้ใดที่จะได้เมตตานะครับได้นำทองนะครับเงินนะครับที่จะได้ร่วมพิธีนะครับในโอกาสคราวครั้งนี้ก็กราบเมตตาได้นะครับในส่วนของพิธีการนะครับก็จะเป็นไปตามกำหนดการนะครับที่จะได้แจ้งไว้ในสถานที่ในการประกอบพิธีนี้นะครับในเวลา 14 นาฬิกาก็จะเป็นการประกอบศาสนพิธีนะครับในการเริ่มพิธีในการเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานนะครับหลังจากที่ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในส่วนของศาสนพิธีกรนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้เจริญพรเชิญท่านอาจารย์ณพัฒนาดินาจินเรศอาหารอาจารย์แสนนะครับนักวิชาการศาสนาประจำอำเภอฝางได้เป็นศาสนพิธีกรในการนำประกอบพิธีนะครับก็จะได้นำไหว้พระสมาทานเบียรศีลเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เจริญพรท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติได้จุดเทียนนะครับนวโรธรรม
9เล่มนะครับเทียนมงคลซ้ายมงคลขวาแล้วก็เทียนบาทน้ำมนต์ถวายพระเถราจารย์5จุดนะครับแล้วก็บาทน้ำมนต์นะครับที่บริเวณหน้าประธานสงฆ์ที่ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ทั้ง2ลูก2ใบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพิธีก่อนก็จะได้กล่าวคำอาราธนาพระปริตพระมหาเถระนุเถระจำนวน21รูปจะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์หลังจากเสร็จสิ้นจากการเจริญพุทธมนต์แล้วนะครับในส่วนของพิธีกรก็จะได้การอาราธนาหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าหน้าอำเภอฝางในนามประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพุทธปรินิพพานในวันนี้นะครับได้กล่าวถวายรายงานการจัดพิธีนะครับแด่ประธานสงฆ์ซึ่งในวันนี้ก็ได้รับเมตตาบารมีธรรมอย่างสูงนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าดอนพระอารามหลวงนะครับซึ่งทั้ง2รูปนะครับได้เมตตาในการประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานในโอกาสคราวครั้งนี้นะครับก็จะได้กล่าวถวายรายงานนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะได้ประกอบพิธีในการเททองนะครับก็จะได้ประกอบพิธีเททองนะครับแล้วก็ประธานทั้งประธานฝ่ายสงฆ์นะครับประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าดอนพระอารามหลวงทั้งฝ่ายสงฆ์ที่ดำเนินการนะครับหลวงพ่อเจ้าหน้าที่ทั้ง3อำเภอนะครับฝ่ายคารวะก็จะมีท่านนายอำเภอทั้ง3อำเภอนะครับก็จะได้ประกอบพิธีในการเททองนะครับแล้วก็จะได้เจริญพรเรียนเชิญในส่วนของพ่อกำนันนะครับทุกตำบลนะครับจะได้กำนันทั้ง3อำเภอนะครับแล้วก็กำนันประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลนะครับได้เขียนแผ่นทองจะลึกแผ่นทองนะครับที่ได้เตรียมไว้ที่ฐานนะครับบริเวณจุดที่พักรับรองท่านแล้วก็เขียนไว้นะครับเพื่อจะได้นำเอามาหล่อพวงกับแผ่นทองในการหล่อนะครับสังฆปัญญันโตปนาราโสยะถาคันติโยติกาโสยะถาปฏิมานิวาสกังวาสิกาปัญสุทายของน้อยได้ตกแต่งเป็นของน้อยกับมานั้นส่งมาเป็นองค์การถวายทานและมีในมีสุขีโยมีใจประกอบไปด้วยอายุวัฒสุขภาระนิพพานยังไม่ได้อยู่กับยังวาระพุทธศาสนาโตสริสัมมาสัมพุทธเจ้าอันยืนยาวนานบนกวาจาขอจะได้การและนั้นมีสัมมีนิโยมีมันตุสัพพะโลกโวินาศโลกาเตภวัตโยเอติกายุโกภวะอภิวาทานาสีนิสัตติจังวันดับนั้นมาเมนานปันติปันทิพย์นานปันคุณปันภายในนางระพีมันนิโยมันแค่ในจานทองสองแท่งแค่ละ199 บาทวันนี้เรามีธรรมะเมตตาวันนาปฏิกาอารัมภะเรของในเป็นสุขาติวิตังสริสัมปติตามิปัตตามหาเนรปานเนยัมปิสัมปีติโยมิวัสันตุสัพพะโลกโภวินาสันตุปาเตโภวัตตุตระโยสุขีเอกายุโภภวะอภิวาทานาสีนิสัตติจังตาปัญญากิโนยัตตาโรธรรมวัฏันติวัตโตสุขังสังยกไปแยกปุ๊บมาสูงหรอกดูแคบหลายเด้อมีสูงหรอกลงแคบหลายอายุวันโนสุขังพลังเลย
แจกสงเราเด่นมาด้วยน้ำส้มถวายพระสงฆ์เก็บผ่านมาไปไหนยังมันทำได้เหรอผมก็อยู่ที่นอกวันที่ทองจะบริจาคทองคำอยู่หน้ากับทองคำ1 สลึงอนุโมทนาสาธุตอนนี้ใกล้งานแล้วใกล้เลยงานแล้วคณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติสงฆ์หลวงพ่อพระราชไม่ยังหลวงพ่อพระราชตะกัวดุลโทรศัพท์หาหน่อยมาแล้วบอกโอเคครับมาแล้วนายอำเภอมาสมองไปอย่างเจริญพุทธมนต์ก่อนนะเจริญพุทธมนต์ก่อนพิธีสำคัญกับพิธีเททองเราครับพอถึง2 โมงปุ๊บเอาก่อนอย่าได้เริ่มพิธีตอนนี้เวลาเอาแผ่นทองวางอย่างได้เกียรติอย่าเริ่มเกียรติคาถาคมคาถาคมเป็นตัวเมืองนาโมกุณายะกาเป็นไปอะไรหล่อเบาองค์พระเจ้านอนองค์หล่อเล่าพระเจ้านอนองค์นี้ยาว7 เมตร 21 เซน7 เมตร 21 เซน14 ศอก 15 ศอกเอาไปแจกถวายพระสงฆ์น้ำส้มบริสุทธิ์ข้างในเท่าไหร่ครับข้างในเท่าไหร่เอามาเรียนด้วยบริการเรียนด้วยแจกเอาอาจารย์แสงเอาอาจารย์แสงไปเดี๋ยวก่อนโฆษณาครับประกอบทรงเครื่องเจ๊พัฒนาพรเจ๊แดงอินดีกูลประกอบทรงเครื่องอยู่ทางใต้เจ๊แล้วก็โฆษณาครับส่วนส้มหนูนาถวายส้มที่เลิศรสที่สุดในอำเภอฝางเราส่งส้มหนูนาจบเลยและส่วนส้มต่างๆโดยการนำของไอโชตครับคุณอุไรวันได้นำประสานเจริญพรส่วนงานโรงพยาบาลฝางครับเจริญพรแนะนำที่ภาพรับรองเลยด้านซ้ายมือครับซ้ายมือเดี๋ยวการประกอบศาสนพิธีการเจริญพุทธมนต์นะครับเราจะได้เริ่มก่อนก็คงก็เวลาสมควรเวลาบ่าย 2ครับจะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อทำวัตถุที่เป็นวัตถุธาตุให้มีพลังเพื่อจิตตานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพพุทธานุภาพของอำนาจพระมฤตตานุภาพสถานะขันตุติพระมฤตคือป้องกันเหนือข้างป้องกันสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยศรัทธาคือความเชื่ออาสาทะคือความเลื่อมใสนะครับเมื่อเชื่อนั้นก็ชอบเมื่อชอบนั้นก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากศรัทธาแต่อย่าลืมปัญญาเป็นตัวประกอบเพื่อจะไม่ได้ศรัทธาจนเกิดเหตุตัวปราศจากเหตุผลหรือเหตุปัจจัยต่างๆขอบคุณขอทั้งหลายนะครับที่ได้เห็นเฟซแล้วก็ร่วมในการทาสีพระพาที่ประทับของพระเจ้าฝ่าพระนางสามผิวนะครับตามกำลังสามลูกกับทุกท่านนะครับจะบริจาคมากบริจาคน้อย
ขออานิสงส์มากความสำเร็จมากบุญกุศลมากก็เกิดขึ้นแก่ท่านและครอบครัวตลอดไปทำไมให้ผมเข้าไปปั่นปอนกันวันนี้ส่วนงานราชการนะครับก็มีท่านวารีร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่ประกอบพิธีนะครับท่านนายกธานิชกมลรัตนานะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองฝางก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับและส่วนสำคัญต้องอนุโมทนาเพิ่มเติมในส่วนของยอดรวมปัจจัยนะครับการบูชาแผ่นทองของพี่น้องชาวอำเภอฝางผ่านทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านพร้อมส่วนราชการในพื้นที่เพื่อรวบรวมปัจจัยในการประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานในวันนี้นะครับซึ่งก็ยอดณปัจจุบันนะครับก็ได้ปัจจัยทั้งสิ้น 811,342 บาทนะครับและก็ยอดแผ่นทอง 45,000 แผ่นนะครับก็ได้ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับของอนุโมทนาบุญกับส่วนงานราชการด้วยนะครับพิธีเริ่มแรก2 โมงนะ14 นาฬิกาก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เถระนั่งปลุกเทเมตตาเริ่ม2 โมงก่อนจะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงกว่าวันนี้อาจารย์แสงนิมนต์มาเลยอาจารย์แสงนิมนต์มาเลยก่อนอาจารย์บูมมาไหนอาจารย์บูมมานี่อาจารย์แสงมานี่เอาเก็บที่กัน
แทนของทางอำเภอแม่อายเนอะได้จุดเทียนน้ำบนเป็นหลวงพุทธธรรมวันนี้แม่อายมีงานที่วัดแม่อายหลวงเปิดโปรยหลวงนะเปิดโปรยหลวงทีนี้ตัวแทนของอำเภอฝางก็นำเปิดมาแล้วแทนของอำเภอชัยปราการ และขออนุโมทนาบุญเพิ่มเติมนะครับกับเจ๊ป้อมนะครับจากกรทฝางพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรโรงพยาบาลฝางได้ร่วมนำเอาน้ำปานะนะครับมาถวายวาจารย์พระมหาเถรนุเถระที่ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์พิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานในวันนี้ด้วยนะครับตลอดจะถึงในส่วนของทุกๆตำบลนะครับที่ได้นำเอาโรงทานนะครับมาร่วมในการจัดเลี้ยงในคราวครั้งนี้นะครับทางตำบลเบียงทั้ง3เขตตำบลโป่งน้ำร้อนมอนบินสันทรายแม่สูนแม่ข้ามแม่งอนแม่ข่าทั้ง2เขตอบตเบียงเทศบาลโรงพยาบาลตลอดจนถึงในส่วนของคณะสงฆ์ทั้ง2อำเภอนะครับอำเภอแม่อายและอำเภอชัยปราการนะครับที่ได้นำเอาโรงทานนะครับที่ได้มาบริการจัดเลี้ยงนำเอามาถวายนะครับในพิธีในครั้งนี้ศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางเข้ามาถึงบริเวณสถานที่แล้วก็เจริญพรนะครับเจริญพรตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้ประกอบศาสนพิธีแล้วนะครับได้จัดเตรียมพิธีนะครับเตรียมความพร้อมได้จดรายชื่อรายนามนะครับตัวแทนของแขกผู้มีเกียรติจะได้ประกอบพิธีนะครับในการจุดเทียนสำหรับจะถึงในส่วนของการถวายนะครับจัดปัจจัยทายธรรมด้วยนะครับ
ญาติโยมนั่งประจำที่เด้อประจำที่สำหรับโรงทานก็อยู่ข้างนอกวัดนอกวัดจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ก๋วยเตี๋ยวมีน้ำปานะมีน้ำปานะน้ำดื่มของอบต.เวียงของเทศบาลหลายที่แล้วก็ญาติโยมถวายทานมีอยู่หลายจุดและสำหรับน้ำชากาแฟอยู่ที่ข้างๆจำหน่ายทูบเทียนได้จำหน่ายเท่านั้นเงินทองอยู่ที่นั่นพวกแดงของเฮนเดอร์พวกแดงของเฮนเดอร์กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้หลวงบ้านมาที่เต็นท์สีดำเนินทางข้างโรงหล่อเด้อข้างโรงหล่อมีท่านอำเภอป๋าและท่านปลัดอำเภอชัยประการเดี๋ยวทางปลัดของอำเภอชัยประการอำเภอแม่อายก็จะมาสมทบนี่เป็นงานของ3อำเภอใหญ่ที่องค์พิมพ์ที่จะหล่อวันนี้คือหล่อท่อนบนท่อนศีรษะขององค์พระนอนเนี่ยเราถามว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนในศีรษะนะในศีรษะแล้วก็ท่อนขาท่อนล่างจะรอที่โรงงานที่สันกำแพงโรงงานของคุณป้อมสระป้อมวันนี้มาอย่างสบายญาติโยมมาฮอดมาหนาวแต่ว่าฝนตกตลอดทั้งวันวันนี้ฟ้าเปิดคือเอาทั้งหลายได้ทำบุญงานนี้มีการถ่ายทอดวิทยุไปทั่วภาคเหนือวิทยุชุมชนเครือข่ายของคณะสงฆ์อำเภอทุกตำบลทุกอำเภอในภาคเหนือ18จังหวัดมีการถ่ายทอดไปด้วยนะครับแจ้งทางคณะสงฆ์ญาติโยมทั้งหลายโรงงานกุลพัฒนาได้ใช้บริการรอครูบาศรีวิจัยโดยครั้งแรกแล้วก็หลายทางในเมืองกลางไม่ให้ใช้ประการก็ไปติดต่อโรงงานกุลพัฒนาแม่ปูขาเหนือศาลาช่างป้อมเปิดเป็นลูกศิษย์วัดพระอารามปูง่ายปูดีปูกันเป็นกันเองและบางทีวันก็จะมารอที่วัดคูหาวันนี้ก็เสร็จสมัยยังละรอบนวัดรอหลายที่นี่ก็บูรณาสาธุถวายน้ำอะไรครับเย็นถวายผ้าถวายผ้าโค้งไม่น้อยกันทำให้เย็นไปโค้งไม่น้อยทองคำตอนนี้ได้เกือบจะ2 บาทแล้วญาติโยมนะ2 คำแท้ๆนะของแท้ๆนะได้เกือบจะ2 บาทแล้วนี่พี่น้องบอกสร้อยคอทองคำของเก่าแล้วของพ่อหอม1 สลึงพ่อหอม1 สลึงเกษตรการมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้ลองเป้านี่เพื่อจะกันเลยลองเอาครูบาอาจารย์มาลองเป้าเอาใส่พระเจ้าองค์นอนเนี่ยองค์นอนนี้จะอยู่ที่ดอยหล่อบ้านโคกเสืออำเภอดอยหล่อเด้อที่นั่นเป็นพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่คำว่าพุทธมณฑลเนี่ยมณฑลเป็นที่อยู่เป็นมณฑลเป็นที่ประทับเป็นที่อนุสรณ์ที่เราชาวพุทธทั้งหลายมันต้องไปอินเดียอย่าหลงไปที่นี่เป็นที่ประสูติที่ตรัสรู้ธรรมที่แสดงธรรมที่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพอกระเริ่มเปิดยังแบ่งถ้ำแบ่งน้ำตกที่หลวงพ่อจะมาจะแบ่งออนเซนให้ลูกออนเซนป่ะไปคือทุกเจ้าส่งน้ำอาบน้ำออนเซนอันนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่มีเนื้อที่190 กว่าไร่190 กว่าไร่เอาต่ออย่าได้ต่อองค์พระวันนี้เป็นตนเป็นองค์และจะแจ้งญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบว่าเขาจะยกองค์พระเนี่ยไปเวลาใดคงจะปลายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์
เช่นงานบ้านพระเจ้าโมหาราชนี่ก็เป็นผู้ปรึกษาเรื่องกันงานบ้านพระเจ้าโมหาราชวันที่22ใช่ไหมพ่อวันที่22เด้องานระลึกถึงบุพการีหลวงพ่อบุญเย็นเป็นพระนอนเนี่ยแจกจ่ายให้แก่ญาติโยมนะญาติโยมอันนี้ก็แจ้งกำหนดการญาติโยมทั้งหลายรับทราบพระนอนเนี่ยเปิ้นยกโป่งตกโป่งคืออำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยประการเดี๋ยวว่าแต่ละอำเภอนะเพื่อนจะบริจาคเงินเท่าใดเดี๋ยวจะแจ้งคือทางเจ้าคณะจังหวัดประธานสร้างพุทธมณฑลรับทราบเป็นร่วมกันจะได้เวลาเด้อญาติโยมได้เวลาเตรียมชนวนเตรียมพร้อมก็นานเตรียมชนวนพร้อมได้พร้อมอกพร้อมใจก็จะได้ไปพักสมาทานศีลพระที่นั่งปก4 รูปก็มีหลวงพ่อพระครูสังวรประพัฒน์อดีตพระอาวุโสครูบาคำปันหลวงวัดห้วยลึกวัดพระธาตุดอยแก้วแม่งอนนะนิมนต์ครับนิมนต์อาจารย์เสกมาสการพระเดชพระคุณพระเดชานุเถระอาจารย์ทั้ง3 อำเภอเรียนท่านประธานท่านนายอำเภอฝางตัวแทนท่านนายอำเภอชัยปราการตัวแทนท่านนายอำเภอแม่อายตลอดถึงคณะทาผู้มีเกียรติทุกท่านบัดนี้ได้เวลาจะประกอบพิธีในการเจริญพุทธมนต์เพื่อประกอบพิธีก่อนในการเททองหล่อพระพุทธรูปปางพุทธปฏิภาณโดยคณะสงฆ์อำเภอฝางคณะสงฆ์อำเภอแม่อายคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการหน่วยการปกครองทั้ง3 อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนทั้ง3 อำเภอบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจตัวสนอำเภอฝางประธานในพิธีได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระไตรขอเรียนเชิญครับและขอเรียนเชิญท่านทานบดีในทานทุกท่านประนมมือขึ้นประหนึ่งว่าได้น้อมจิตอานุภาพร่วมจุดกับท่านประธานเพื่อเป็นมงคลการสืบไป
ครับวันนี้ท่านประธานในพิธีว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุทธิโกศลอำเภอฝางได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนชาพระไตรเรียบร้อยแล้วต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานท่านอุบาสกการนักศิลป์นักบุญทั้งหลายประนมมือขึ้นตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอาจารย์ได้ถวายทั้งสิ้นนะครับลำดับต่อไปขอทุกท่านประนมอีกครั้งหนึ่งตั้งใจสมาทานเป็นจะสิ่งพร้อมกันณการละบัดนี้มายังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเว
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุวิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมรยมัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญญสิกขาปะทานิสีเลนะสุขันยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิโพธิยันตินะสมาสีรังวิโสทะเยสาธุปัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดุลพรสุพิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางได้ประทานสิ่งเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติราชการตัวแทนจำนวน9ท่านได้จุดเทียนนวโรกุตธรรม9ดังมีในนามดังต่อไปนี้เมื่ออ่านรายชื่อเสร็จแล้วขอเรียนเชิญตามลำดับนะครับท่านแรกนายสุทินแสงตาปลัดอำเภอแม่อายแทนนายอำเภอแม่อายท่านที่2นายธานิตกมลนานายกเทศบาลตำบลฝางท่านที่3นายธนกิจชัยสารท่านที่4นายอุดรปัญชุมกำนันตำบลเบียงท่านที่5นายอนันต์พวรรณากำนันตำบลแม่ข่าท่านที่6นางสาวนรินทร์รัตน์สมเชียงใต้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนท่านที่7นายสรพงษ์ดีรักวานิชปลัดอำเภอฝางท่านที่8นายทศพรภูมิเจริญปลัดอำเภอฝางและท่านที่9นายทวีศักดิ์สุภาษีนาผู้ใหญ่บ้าน3ขอได้เชิญทั้ง9ท่านตามลำดับครับเชิญทั้ง9ท่านตัวนี้เลยครับเป็นตัวแทนของคณะอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะครับนวโรกุตตรธรรม9หมายถึงมรรค4ผล4นิพพาน1นะครับเรียกว่าเขียนนวโมรคุณแล้วต่อเลยครับเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับอำเภอฝางมีอาชีพราการนะครับตัวแทนของคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะครับได้เป็นตัวแทนจุดเทียนนวโรกุตตรธรรม9ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะการที่ทองหล่อพระนอนพุทธปริพานถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนักนะครับเป็นวันเป็นปรางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานหมายถึงว่าดับกิเลสพร้อมระดับขันธ์5ก่อนพุทธศักราช45 ปีนะครับเพราะว่าหลังจากพระองค์ได้ปรินิพพานแล้วก็มีการตั้งศักราช1
นะครับเป็นตัวแทนทั้ง3อำเภอนะครับส่วนอำเภอชัยปราการนะครับก็เป็นตัวแทนคือท่านประหลัดไทยสอนดีนั้นจะเป็นตัวแทนของทางคณะสงฆ์นะครับของชัยปราการก็คือจุดเทียนมงคลซ้ายขวาเราจะเขียนติดเขียนแล้วก็ลงทำเรียบร้อยนะครับขีปโทจักขุโทโหตินะครับการให้ประทีปแสงสว่างให้ดวงตาให้ตาทิพย์ให้ทิพย์จักขุนะครับการถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาในพระไตรเนตังโคสรนังเอตังโขสนังเขมังเอตังตุตรังเอตังสัพพะกามะก็จะมีเทียนน้ำมนต์อีก7ขันนะครับหรือ7ที่นะครับต่อท่านผู้มีเกียรตินะครับทางที่หลวงพ่อได้มาสอบถามนะครับก็ได้ลงชื่อเรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นตัวแทนนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับพิธีกรรมพิธีการผมว่าเพื่อความขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกครั้งที่มีการตั้งจิตอธิษฐานนะครับเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิล้วนเป็นบ่อเกิดแห่งความขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับจิตที่นิ่งนะครับย่อมทำอะไรได้สำเร็จโดยมีสัมมาสติเป็นตัวกำกับครับเสร็จแล้วเชิญนั่งประจำที่นะครับจะได้มีการจุดเทียนในการเรียนลำดับ10 ไปนะครับ
ครับหลังจากที่ตัวแทนหน่วยงานราชการตัวแทนปกครองท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้จุดเทียนนวโรกุตธรรม9เล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการจุดเทียนมงคลซ้ายขวาและเทียนบาทน้ำมนต์7เล่มเป็นลำดับสืบไปจะเรียนเชิญท่านเป็นตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เป็นตัวแทนจุดเป็นลำดับสืบไปครับต่อไปเป็นการจุดเทียนบาทน้ำมนต์นะครับทั้ง7ขันด้วยกันนะครับอันดับแรกนะครับขอเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสนะครับปลัดอำเภอชัยปราการปลัดคนไทยสอนจีนนะครับเป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอและข้าราชการทุกภาคส่วนขอเรียนเชิญครับครับเล่มที่2นะครับขอเรียนเชิญนายสุภชัยกันปะสันตินะครับเป็นขวาครับเรียนเชิญครับเล่มที่3นะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลท่านรองนนทกรนะครับเรียนเชิญครับครับวันนี้ประเด็นของหลวงพ่อพระเทพกระจางเมตตาเดินทางมาถึงบริเวณบนพิธีอนุสาวรีย์พระเจ้าฝากพระนางสามนิ้วในนามของพระเถรเถระพระศรัทธาทุกท่านขอถวายการต้อนรับพระหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับครับเล่มต่อไปขอเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงนะครับคุณวราพรพงศ์สุวรรณนะครับเชิญครับ ค
และเล่มต่อไปขอเชิญท่านกำนันบุญธรรมนักปัญญาครับเชิญครับเป็นเล่มสุดท้ายนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติจำนวน6ท่านนะครับที่เป็นตัวแทนจุดเทียนนะครับต่อไปก็จะเป็นเทียนที่บาททั้งหมดใหญ่นะครับเพื่อจะได้กราบพัฒนาตัวแทนสงฆ์นะครับก็มีหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์นะครับเป็นองค์จุดเทียนที่บาททั้งหมดหลวงนะครับเจ้าหน้าที่ทางนี้ด้วยครับหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอเชียงรายการเจ้าวาดวัดป่าแม่แดงพระเจ้าผมมหาราชเป็นตัวแทนของสมณศักดิ์ศรัทธาสามอำเภอจุดเทียนที่บาทใหญ่ขอกราบนิมนต์ครับและเทียนเล่มสุดท้ายนะครับหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการเจ้าวาดวัดป่าแม่แดงพระเจ้าผมมหาราชตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการนะครับได้จุดเรียบร้อยแล้วนะครับและลำดับต่อไปก้าวขอกราบสนาพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระรามหลวงได้โปรดเมตตาเจิมเทียนมงคลและก็จุดเทียนเป็นลำดับสุดไปขอกราบพระนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับตุติปะตุตโมพุทธังมังคารังมังคัมมาสัพพะทุกขาปะมุญเจเลธัมโมมังคาราสัมพุทโธคัมภิโรตุตัสสุ
มมามังคารามากัมมาสัมมาพยาวัมุญจเรสังโฆมังคาลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคารามากัมมาสัมภโรคาปัจจุจเรครับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานสมชิกาท่านผู้ใหญ่ในกุศลทั้งหลายท่านลงมือขึ้นผมจะได้กล่าวตามรัตนาพระปริตเพื่อให้พระสงฆ์เทรานุเทระจำนวน20 รูปเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเททองหล่อพระนอนบางทุกท่านในผ่านกับสุไปวิปัติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาทินาสายาปริตังพุทธมังคลังวิปัติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาสายาปริตังพุทธมังคลังวิปัติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาสายาปาริตังพุทธมังคลังสัตโตสัมโพธิปัญจปัญญา
สะสะตัสสะหัสสะนินามามิเจระสะอังติสังฆมัญญาสังฆัญญานาเรนะนามามิขังนามาการานุภาเวนะอันตัสสะเปอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายะเวนัสสันโตอาเจสัตโตสัมโพเทนะวุตระยันติอัตตาจัตตาริสัสสะอัสสะเทวิสัตติสัตตาสะอัสสะนินามามิจิรัสสะหังเตสังฆมัญญาสังฆัญญานาเรนะมามิอังนัมมะกะลานุภาเวนะอันตัสสะเปอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายะภิเวนัสสันโตอาเสสะโตโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหิสิโนนะโมธัมมานัมมัสสะสวากานะสิวะเอติตานะโมมหาสังฆัสสะภิวิสุทธัสสิลานิติโนนะโมมัตตยารัตตัสสะรัตตังนัตตยาสัสสะทุกขังนะโมมังคณิตัสสะตัสสะวัตถุตยาสัพเพนะโมอะระปะภะเวนะเวกัญจันโตภัตตวานะโมการันตุภะเวนะสุวัตเตหุนตุสัพพตานะโมอะระสังอิเตนะเวเทเมโหมิเตสวายวังเมสุตังเอตังสัมมายังวะคะวะปะรานะสิยังวิหารเตอิสิปัตตาเนเวกัตตาเยตระโภปัสสาวะปัญจวัคคีย์เยภิกขุอามันเตเสนะเวเมภิกขเวอันตาปะปะจิตเตนะนาเสเวทาปายโยจายังกามิสุกามาสุขานุโยโคยิโนคัมโมปุถุชานิโตอนาริโยอนาทัสสเนโตโยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาทัสสเนโตเอเตเตภิกขเวอุปโภอันเตอนุปคัมแมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอาภิสัมโพธาจักขุกรันติยานาการณิอุปัสสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสัมวันตันติกัตตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอาภิสัมโพธาจักขุกรันติยานาการณิอุปัสสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสัมวันตันติอายัมเมวะอริโยอัตถังเกโกอะโกสยะเทนังสัมมาเดติสัมมาสังกัปโปสัมมาวายากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัพพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอาภิสัมโพธาจักขุกรันติยานาการณิอุปัสสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสัมวันตันติอิทังโกปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติเปทุกขาชาราเปทุกขามรณะเปทุกขังสุขะปริเทวะทุกขโทมานัสสุปายาสะเปทุกขาอภิญญาหิ
สัมปโยโคทุกโขปิเยวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนาราปันติตัมเปทุกขังสังเกเตนะปัญจุปันนานากันธาทุกขาอิทังโภปานาภิกขเวทุกขาสัมโพธโยอริยสัจจังยายังตัณหาปนโนภาเวกานันทิราคาสาหะคาตาตระตัตราภินันเตเตสยาเตทังกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขอนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาวิราคานิโรธโลยะโกปัตตินิสัพโพโมทิอานาไรโยอิทังโขอนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะระริโยอาตังเกโกภะโกสยาเดทังสัมมาสัมพุทธัมมาสัมตัมโพสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิฏฐิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุนัมเมสุจังกุงโรตาปาทิยานังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโกปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโกปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิทังทุกขาสัมโมทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโกปานิตังทุกขาสัมโมทโยอริยสัจจังปะหาตัปปันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโกปานิตังทุกขาสัมโมทโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติสุธัมเมสุจังกุงโอตาปาทิญาณังโอตาปาทิปัญญาโอตาปาทิวิชาโอตาปาทิอาโรโกโอตาปาทิตังโกปานิตังทุกขานิโรธอริยสัจจันชาชิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอานันโนสุติ
สุธรรมเมสุจังคุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโรโกโอทาปาติตังโกปาเนตังทุกขานิโรโธอาลิยสัจจังชัจจิกัตตันติเมภิกขเวมุเปอานันตุสุติสุตัมเมสุจังคุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโรโกโอทาปาติตัมทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาริยสัจจันติเมภิกขเวมุเปอานันตุสุติสุตัมเมสุจังคุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโรโกโอทาปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภเวตปันติเมภิกขเวมุเปอานันตุสุติสุธัมเมสุจังคุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโรโกโอทาปาติตังโกปาเนตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาริยสัจจังภเวตันติเมภิกขเวมุเปอานันตุสุติสุธัมเมสุจังคุงโอทาปาติญาณังโอทาปาติปัญญาโอทาปาติวิชาโอทาปาติอาโรโกโอทาปาติยาวกิวัจจะเมภิกขเวอิเมสุจัตุโสอริยสัจจิโสเอวันติปาริวัตันตวะกัลลังยตาปุตังญาณทัสสนังนัสสุวิสุตังอาโหสิเนวัตตาวะหังภิกขเวสัตเทวะเกสัมมาสัมมาระเกสัพพะมะเกสัสสะมานาพระมานิยาปัจจายาสัตเทวมนุสยานุตตระสัมมาสัมพุทธินาภิสัมพุทโธปัญจยสิญญาโตจักโกเมภิกขเวอิเมสุจัตุโสอริยสัจจิโสเอวันติปาริวัตันตวะทัสสะกัลลังยัตถาปุตังญาณทัสสะนังสุวิสุตังอโหสิอัตถังภิกขเวสัตเตวะเกสัมเกสัมมาระเกสัพพะมะเกสัสสะมานาพระมานิยาปัจจายาสัตเทวมนุสยานุตตระสัมมาสัมพุทธินาภิสัมพุทโธปัญจยสิญญาณัจจปานาเมทัสสะนังอุตตปฏิอากุปะเมวิมุตติอายัปปันติมาจาเตนะติทานิปุณณภาโวเตอินทภาโวจาภะคะวะธัมมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภะสิทธังอภินันตุนิมัสสมิงจาภนาวยากรณัสสมิงพันยมันเนอายัสสัมมันโตโกตัญญาสาวิราชังเวตามารังธรรมจักขุอุตตปาติยังติเกสมุตตายะธัมมังสัพพันตานิโรธธัมมันติภวัตติเตจะภะคะวะตาธัมมังเกปุมมาเดวะสัทธามานุสาเวสุเอตัมภะคะวะตาปารานะยังกิสิปัตตาเนเมฆะทะเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตังอปัตติวัตติยังสัมมาเนนะวะพระมะเกวัตติเวนะวะมะเรนะวะพระมุนะวะเกนะจิวะโลกันสเมนเต
จิตาเนวาสามนุสาวิสุจัตุมหาราชิตานังเทวานังสนังสุตวาตาวาติสาเดวาสนามนุสาเวสุตาวาติสนังเทวานังสนังสุตวายามาเดวาสนามนุสาเวสุยามานังเทวานังสนังตุสิตาเดวาสัทธามานุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานาราติเทวาสัทธามานุสาเวสุนิมานาราตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิเมตาวัสสวัตติเทวาสัทธาสเวสุปารานิเมตาวัสสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธามนุสาวิสุเตตัมมะขาวะตาปะระหันติยังอิสิปัตตาเนมิตาตาเยอนุตตรังธัมมาจักขังภวัตติตังอปัตติวัตติสัมมาเนนะวะพระมะเนนะวะเดเวนะวะมาเรนะวะพระพุทธนะวะเกนะจิวะโลกันสัมเมเตเตนะตันเนนะเตนะโมเตนะยาวะพระมาโรกัสสัตโตอะบุคันติอายัญจนะสัสสะหัสสิโลกานาตุสังฆปิสัมปะคะปิสัมภเวทิมโนจะโอราโรปัสสุโรติปัตุระโอติอาติกัมเมวะเดวานังเดวาตุภาวังอันตะโกภะคะวะพุทธานิสิอัญญาสิวัตตาโพโกนัญโยอัญญาสิวัตตาโพโกนัญโยติติตังอายัสสัมมันโตโกนัญญาสาอัญญตัญโยตเววานามังอะโหสิติธัมมาจักขังภวัตานังสุนิติตังอัลลานังปันเลกานัญจสิวานามุจาจามุจานิยานังเอตัมมังคารามุตตมังปฏิโรปะเดสวัสสุจักขุมิจักขาตาบุญญาตาตัสสัมมาปันติติจายตัมมังคารามุตตมังวาหุสัจจัญจสิปัญจโยจัสสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารามุตตมังอัตตาปิโตปัตตังพุทธานาราชาสังฆโหอนาคุราจักกัมมันตาเอตัมมังคารามุตตมังนันจารามาจาริยาจายานันจาสังฆโหอนาวัจานิกัมมะเนตัมมังคารามุตตมังอราติเวราติปะปะมัจจปนาจัสสัญญโมปะมาโตจะดัมมิสุเอตัมมังคารามุตตมังคลาโพจานิวัตโตจะสันตุติจะกาตัญโยตากาเลนะสวานังเนตัมมังคลามุตตมังคันติจะโสวาจัสสะตาสัมมานานัจจารัสสานังกาเลนะธัมมาชาคัจฉามิกาลังมุตตมันตะปุจจาพระมัจจาริยัญจาริยสัจจนาทัสสะนังนิพพานัสสะจิกิริยัญจาเอตัมมังคลามุตตมังพุทธัสสะโรกะเจตังยัสสานาคัมปติอสุขังเวราชังเทมังเอตัมมังคารังมุตตมังเอตาดิสานิกัตวานาสัมปัตมาปาราเจตังโสเดกัญจันเตตันเตสัมมังคารังมุตตมันเตมหามังคะสุตายัง
ชีวิตังเอกตาวาอุรังวัสังเกสุวายังรัตนังกัจจิตังนังโลอัมมังอธิตตาตาเตนัยนังเตปุเตรัตนังกัจจิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุตุกัยยังเวราคังอัมมังตังปาเนตังยัสสังฆาสัพพยังปุริสัมมาหิตุนาเตนะธัมเมนะสัมมาทิฏฐิจิตเตธัมมิธัมเมรัตนังปาเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุตุยัมมุตเตโตภะเลวะนาเยสัมมาเดมานันตาเรกัญญามังวุสัมมาเดนะเตนะสัมโนนาเวคะเตนะปิเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตเยบุคาลังอานัสสะตัมปัสสะตาเรตานิโยคานิหุติเตนะเกณยาสุขันตัสสะสัพพะกาเอเตสุตินานิมหาปารานิอินทิสังเทรัตนังอนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตเยสุขายตามานัสสะดาเวนานิคามิโนโกตัมมัสสะสันนาเวปฏิปตาอมตังวิกัยหารัตตามุตตานิพุทธิโกจามานาเอตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตขินังโบราณังนาวานาติสัมภาวะเวรัตตาจิตายาติเทววัสสมิเตกินังอเวโรเอจันทานิพันติเนรายาตายัมปะเดโปเอตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหุนโตตานิสัมมาคาตานิปุมมานิวายานิวะอันตะเรเตตะตะคาตังเทวามนุสสะปุสิตังพุทธังนามัสสะมาสุวัตเตหุนโตยานิทัพพุทธานิสัมมาคาตานิปุมมานิวายานิวะอันตะเรเตตะตะคาตังเทวาตังสังฆังนามัสสะมาสุวัตเตหุนโตยานิทัพพุทธานิสัมมาคาตานิปุมมานิวายานิวะอันตะเรเตตะตะคาตังเทวามนุสสังกุสิตังสังฆังนามัสสะมาสุวัตเตหุนโตรัตนัสสุตังยัมมัตตากุสเลนะยัตตังสันตังปัตตังอาภิสัมเปจาสัพโพจุจัสโสจุจัสโสวัจจุจัสสะมุนโนหังปันนิสันโตจะโพจะสุภาโรจะอัมปะกิจุจะสาราหุกาวติสันตินาริโยจะดิปังโพจะอัมปังคัมปุโกเรทุกเกโดนาจักขุนังสัมมาจาริติเจเยนะเวนโยปาเลมุปาวะเนโยสุขิโนวะเกเวนโนโตสัพเพสัตตาภาวันโตสุขิตาตาเยเกเยมนะโมทันติตังกาวัตตาวราวะอันนาวะเสสาลิกาวะเยอะหันตาวะมัชฌิมานัสกานุกาทิตาวะเยจะทิตาเยจะตุเรวะสันติอวิตุเรโพธาวะสัมภเวสีวะสัมภิสัตตาภวันตุสุเขตัตตาคัมภโลปาราหิเมนะอัจฉิปัญเยนะกัตตาจินนังเจพายาโรกนาปฏิญาณายามายาสัตุคาเมจยังอัตตายานานิยังปุตตังอายุสัยนาปุตตังอนุรังเอวะเปสัพพะโตเตโสมานะสัมภาวะเยอปาริมา
มานังเมตตัญจสัพพะสัมมิมานัสสัมภาวะเยอะปริมาณังอุตังอนุจติริยัญชาสัมปันนังอเวรังสัมปันนันจารังนิสิโนวัสยานุวายาวันตัสสะเวตาตาเมโตเอตังสันติงานิตยาวนามังเวอาลังเอดามาวติติจานุปกามันจิราวารัสเนนะสัมปันโนกาเมโสเวนายะนายจตุกัมมัสยังปุนาเรติเตการานิยาเมตสุตาภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารานังสัมปันโนสุขโตโรกาเวโตอนุตตโรปุเรสังสารเดสัตตาเดวามนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันเดเนโกอาคาเอหิปัสสิโกโอปานาเยโกปัจจตังเวทิตาโพเวโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะเนตัญจัตตาริปุเรสานุกันิอัตตาปุเรสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยดักขินายโยอัจจาเรการานิโยอานุตตะปุญญาเกตังโลกัสสาติสัมมาเมติเมตัสสะอุตตันตังเทเมตาลังอุเตตังโกรัสสะเสนามารันทนาหิธรรมาเวเทนาจิตตวามุเตโตทันเตสัสสะภวันตุเตชยามังคลานิมาลาติเลกัมมาปิโยสิตาสัพพารันติโกรัมปนาลาวะกามะกามันตันทยักขังคันเตสุดันตาเวเทนาจิตตวามุเตโตกันเตสัสสะภวันตุเตชยามังคลานินาลาคิลิงกัจจวาลังอันติอัตตาปุตตังตาวังเกจักขามัสสะเทวสุตารุนันตาเมตัมปุเชกาเวเทนาติตวาพุทเนนโรตันเตสัสสะภวันตุเตชยามังคลานิอุเกตังคัคขมัตติอัตตาสุตารุนันตังตาวัตติโยชนะปะทังปุริมาราวันอิปิสังกตมโนจิตวามุนิโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยามังคลานิกัตวานาคันตังบุตตาระอิปังกัมเมนิยาจตุจวัจนันจยากายามัจเจสันเตนะโสมาเวเทนาจิตวามุตเตโตตันเตสัสสะภวันตุจยามังคลานิสัจจังเวหายามันติสัจจกวานังกิตุวานาเวโรปิตามานังอันติอัตตาปุตตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวาสัพพวันตุเตชยามังคลานินันโตปันนันดังพุชังคังเวปุตังมาอิติปุเทนะเทระปุสังเกนะกัมมาปยันโตอิตุปเนสาวิตินามุเตโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยามังคลานิทุกขานิเกนะตุเตนะสุตตาหัตังธัมมังวิสุทธิสุทธิเมติปัตตาวิตานังยานาคเตนะวิตินาจิต
ตวาบุติโตกันติสัสสะภะวันตุเตชยมังคลานิเอตปิพุทธชัยมังคลาอัตถกตายุวัจจโนตินาติเนสระเทปัตตันเตตวานาเนกาวิปิตาเนจุปัตตวาโมกังสุขังอานิกามายานาโรสัมปัญโยภะคะลุเนโกนาโตเอตายาสัพพะปันเดนังโกเรตวะปารามิสัพพะปันโตสัมโพเดมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัญจยันตุปุติยโมเลสักขยานันนันติวัตโตเอวังตวังวิจโยเอชยาสุจยามังคะเลอปะลาจิตตปะลังเกสิเสปะตามุตะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัปปะโตปะโมราติสุนักขาตังสุมังคลังสุปะปะตังโสอเนตังสุขันโนสุโมโหตุสุเยทังรัมมาจาริสุปาดักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปาดักขินังปาดักขินังมโนกรรมังปานิติเตปาดักขินังปาดักขินาเนกัสนาราพันตเตปาดักขิเนลาดาสุขิตาเวลุนาพุทธศาสเนอรุขสุขิตาอุตตาสาสัพเพยานิเวกันพุทธรัตนังวัสสังวัฏมังวรังอิตังเทวามนุสสนังพุทธเตนะโสเตนะนัสสันตุปัตตวาสัพเพรุขาอุปัสสะเมตุติสังกัตวานัมมารัตนังวัสสังวัฏมังวรังปริราอุปัสสะมานังธัมมัเตเจนะโสเตนะนัสสันตุปัตตวาสัพเพมายาอุปัสสะเมตุติสังกัตวาสังฆาลัตนังวัสสังวัฏมังวรังอุนายังมาอุนายังสังฆาเตเจนะโสเตนะนัสสันตุสัพเพโรกาอุปัสสะเมตุเตอิติมัตติเตโชชยาสิทธิมาอิติมหากุณาปาริปิตาปุญญาธิกาลาสัสสะพันธารายานิวารณัสสะมัตสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะวันติสัมมาปุริสรังคณานุภาเวนะอาสิตายานุปยัญชนะนุภาเวนะอดุตระสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพะดารังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะนัสสะปารามิตานุภาเวนะนัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะนัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจัตุราสิทธิสาสะตามนุภาเวนะนาวารุปุตตาราธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกามังคานุภาเวนะอัตถสัมมาปัฏฐิยานุภาเวนะสารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะนัสสะปารายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนัตยสัพพนานุภาเวนะตุหังสัพพะโรกะสุขุปัตตวาดุขาโนมานัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาเปวินัสสันตุสัพพะสังฆปัตตุหังชามิจันตุติกายุขาตุหังวันตุสัตตวัจจชีเวนัสสัมมังเกโกตุสัพพะตากัสสัมปันตวานาภูมิตังคามหาสมุทา
เทวตาสัทธาทุเรียนุรักขันตุสัพพะมังการังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตวันตุสัพพะมังการังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตภวันตุสัพพะมังการังรักขันตุสัพพะเทวตาสังฆานุภาเวนัสสะโสติภาวันตุเตกัปปะตังอิโตกะปะยะปัตตาจันติปะยะโสกัปปะตาจันติโสกาวันตุสัพเพนิพพานิโนเอสะวัตตะจะอามินิสัพพะนามุญญะสัมปันนังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยานังนังตันตุตันติยันตินังรักขันตุสัพพะทาภาวนาเอระตังจันโตเทวังตาปัตตาสัพเพบุราภาราปัตตาเจกานัญจยังวารังอาระหันตานัญจเตรักขังพันนามิสัมมาโสตุโขปุณณังสุปันโนสุขังนันทังปันเตจานาสุขาสังฆัสสะสัมมังเตสัมมังนันนันตโพโสโภอัตติยาเสโตชันเกตัสสะวิเยโกตัปปติสายินโนวิชาจารานังสัมปันโนสุเสโตเทวามานุเสติวัตปติอันติโยอันติลาภติจันติมาสันตโตขันติโยตัปปติชัยยาปติรัมมันโนอัตถัสสมะมะอุรัตังพุทโธตัปปติเตชัสสะสัจจปาละมาลังปัสสันตุติปาระมังทานังวิสาสังปาระมายาตินิพพานังปาระมังสุขัง สาธุสาธุสาธุท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านบัดนี้พระสงฆ์เทรานุเทระจำนวน21รูปเมตตาเดินทุกขบวนเนื่องในโอกาสของเจดีย์ของหล่อของรูปปางปฏิภาณเป็นการสมเด็จฝางแม่นายเป็นประธานงานปกครองทั้ง3อำเภอกำลังเป็นบ้านพ่อค้าประชาชนทั้ง3อำเภอก่อนที่จะประกอบกิจกรรมที่ต้องรอพระพุทธรูปของพระปฏิภาณเจ้าของศาสนาหลวงพ่อพระครูสิทธารัตน์ดร.ประธานการเขตทองหล่อรูปปางปฏิภาณกล่าวถวายรายงานขึ้นหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าวัดพระเชียงใหม่ของถือพระประธานรับรองผู้ประสงค์ในการเขตทองหล่อปางปฏิภาณในระดับสุดไปขอกล่าวเพียงครับ มอบหมายทั้ง3อำเภอ
ตำบลที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานก่อนอื่นเก้าขออาราธนาก็จะได้รายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของคณะสงฆ์ทางเพื่อนของสามอำเภอว่าสามอำเภอได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วก็ได้ดำเนินการที่ได้สร้างองค์พระนอนก่อนพระนอนตรงนี้มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้นำไปประดิษฐานณที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ก็พระนอนตรงนี้ยาว7 เมตร 21 เซนวันนี้เราจะได้หล่อทั้งเสียงของพระนอนแบ่งเป็น3 ท่อนท่อนแรกทั้งเสียงหล่อที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าตากส่วนกลางส่วนท่อนกลางก็จะหล่อที่โรงงานบุรวัฒนาสัมกำแพงและส่วนล่างก็จะหล่อที่โรงงานเพื่อรอเสร็จเรียบร้อยแล้วทำสีตรงนี้ยังทำสีทำอะไรเรียบร้อยก็จะได้อาราธนาสมเด็จพ่อไปประทับนอนอยู่ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่และมานั่งจะได้เชิญชวนคณะสงฆ์พี่น้องชาวอำเภอฝางแม่อายชัยปราการและร่วมกันทุกหมู่บ้านละลำรถทุกหมู่บ้านก็ประมาณเกือบจะ200 ลำรถเราจะได้ไปร่วมกันเอาสรีระเอาสมเด็จพ่อไปนอนที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่การสร้างพระนอนในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์และพ่อค้าประชาชนทุกชนทุกหมู่เหล่าต่างเชื่อเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะสงฆ์อำเภอฝางได้บริจาคจตุปัจจัยจำนวนเงิน 276,805 บาทคณะสงฆ์อำเภอแม่อายจำนวนเงิน 120,000 บาทคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการจำนวนเงิน 120,000 บาทรวมทั้งสิ้น 811,342 บาทของการนี้หลวงพ่อพระครูสถิตธรรมภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการรับเป็นเจ้าภาพแผ่นทองจำนวน 134,000 แผ่นเป็นเงินอยู่ 214,400 บาทรวมทั้งเงินที่ได้รับในวันนี้ทั้งหมดนั้น 1,552,032 บาทก็ได้ทำสัญญามัดจำกับช่างบุรวัฒนาที่สัมกำแพงแบ่งเป็น3 งวดนี้พระทั้งหมดนั้นราคา1,999,999 บาทวันนี้เป็นเลิกงามยามดีก็ได้รับเมตตาจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทองคำมีพระครูสถิตพระครูสุกิตธรรมภิรักษ์พระครูสุกิตสุตานิรักษ์บริจาค1 สลึงเป็นสร้อยทอง1 สลึงนางสาวพันนีเกินแก้วบ้านข้างต่ำอำเภอแม่อาย1 สลึงแม่ชีแปรเจ้าเมืองวิปัสสนาณบ่อสวาแหวน1 สลึงแม่โขงสายคำบ้านแม่แหลงงู11 1 สลึงแม่จำสิงแก้วตุ้มหูโบราณ1 คู่อุทิศให้พ่อวิหนันมาแบงทิศนางขินทองคำบ้านสะทรายของน้อยตุ้มหู1 คู่แม่ทิพย์ประภาจำคำบ้านหนองพนังแหวน1 สลึงเด็กหญิงวลินทราจอมหานเต้าหู1 คู่ต้องหู1 คู่คุณกนกพิษชัยนาบ้านห้วยงูในแหวน1 สลึงนางประจักษ์คุณลักษณีและบุตรพร้อมด้วยครอบครัวแหวนทองคำ1 วงทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ได้บริจาคเดี๋ยวก็จะได้อาราธนาพระเดชพระคุณได้เป็นประธานหล่อพระนอนประจำพุทธมณฑลซึ่งอำเภอฝางและแม่อายชัยปราการได้เป็นเจ้าภาพครั้งนี้โอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มาเป็นเจ้าภาพ
พระเถระเถระตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันได้บริจาคปัจจัยเพื่อจะได้หล่อองค์พระนอนปางปรินิพพานนี้หน้ายาวนี่7 เมตร 21 เซนเพื่อจะได้เป็นมิ่งมงคลแก่พวกเราชาวพุทธบริษัทในจังหวัดเชียงใหม่ในเวลาโอกาสต่อไปตอนนี้ได้เวลาเลิกอันสมควรแล้วการปรารถนาพระเดชพระคุณได้ขึ้นแท่นพระเดชพระคุณท่านพระราชกิติสุกรและเจ้าคณะอำเภอทั้ง3 อำเภอครับที่ผมครับครับนอกจากนั้นนะครับผมก็ได้เจอในอำเภอฝางบ้านที่เราตีนพระในกุศลอำเภอฝางนะครับตัวแทนจากอำเภอเจริญการท่านไทยสอนจีนนะครับและตัวแทนจากอำเภอแม่อายนะครับท่านสุทินแก้วตานะครับขอเรียนเชิญทั้ง3 ท่านครับก้าวขอกราบพระเดชพระคุณประธานสงฆ์โปรดเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการเททองหล่อองค์พระพุทธปรินิพพานจากวันนี้นะครับส่วนได้นั้นท่านที่ไม่ได้มาเดี๋ยวจะได้มีได้สายสิญจน์นะครับเนาะได้สายสิญจน์นะครับวันนี้ท่านนายว่าที่100 ตรีนพรัตน์กุศลได้มาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อกราบนมัสการขอนิมนต์พระเดชพระคุณได้ขึ้นประจำบนแท่นตรงหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าตากพระนางสามผิวเพื่อประกอบพิธีในการเททองหล่อเป็นระดับสุดไปวันนี้9ในนามศิริยานุศิษย์นะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับนอกจากนั้นกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิธานธรรมสุพลเจ้าคณะอำเภอแม่อายวัดแม่อายหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสฤษดิ์ธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการวัดไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราชซึ่งเป็นตัวแทนของสมณศรัทธาและผลศรัทธาและก็เรียนเชิญฝ่ายปกครองนะครับอำเภอฝางนำโดยว่าที่100 ตรีนพรัตน์กิติกุศลในอำเภอฝางนะครับแล้วก็ท่านอุทัยสอนจีนปลัดอาวุโสอำเภอชัยปราการและก็ท่านสุทินแก้วตาตัวแทนของท่านในอำเภอสริยาคำปาแก้วอำเภอแม่อายนะครับเป็นตัวแทนแล้วก็เรียนเชิญท่านกำนันนะครับท่านมาเลยครับนายกำนันตำบลเวียงนะครับเชิญครับกำนันนะครับมาเลยครับเรียนเชิญครับที่แต่งกางเกงครับเรียนเชิญอยู่ด้านหลังครับเรียนเชิญครับนะถือได้สายสิญจน์นะครับทุกท่านนะครับได้สายสิญจน์เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับจะได้ประกอบพิธีในการเททองหล่อเป็นลำดับสุดไปนะครับท่านนายกด้วยนะครับท่านนายกท่านตัวแทนกำนันนะครับที่มานะครับเรียนเชิญครับการตีทั้งหมดนะครับเรียนเชิญนะครับมายืนตรงนี้นะครับเนาะมาเลยครับบุญใหญ่บุญหลวงนะครับเชิญนะครับตัวแทนโรงพยาบาลนะครับตัวแทนของศรัทธาสาธุชนนะครับเพราะว่างานนี้เกิดด้วยบุญยสามัคคีบุญสัมพันธ์รวมกันทุกภาคส่วนอย่างที่ได้เจริญพรและเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับนายกเชิญครับสีทองทับขันนะครับจะเดินมาที่ฐานนะครับเป็นปางอนุฐานะสายาปางบรรทมครั้งสุดท้ายหรือเรียกว่าปางปรินิพพานบรมสุขนิพพานังปรมังสุขขังน้องท่านก็อธิษฐานจิตประนมมือนะครับได้สายศีลนั้นถือว่าอยู่ในราชวัตรนะครับส่วนหนึ่งได้มาออกตรงนี้นะครับเนาะอย่าลืมอธิษฐานจิตนะครับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับบนเวทีนี้ท่านทั้งหลายนั้นผมเชื่อได้เกินว่าเคยหล่อพระพุทธรูปปางต่างๆมาแล้วแต่ปางปรินิพพานหรือปางวันอังคารติ่งหังจาโตโรทินังนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารแต่ว่าผมจะไม่ได้หล่อ
กันบ่อยนักนะครับพร้อมแล้วบอกนะครับพระสงฆ์จะได้เดินใช้มุขคาผมจะได้เป่าหอยสังเพื่อเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันตัวโพธิยามโมเลสักยานันนันดิวันตันโตเอวันตวันวิญญาณโออิจยาจุจยามังคะเลอปราจิตาปาลังเกสิเสมนาวิปคะเนอภิเศษเกสัพพะพุทธานังลังกาปันตัวปะโมนะเตสุนาคันตังสุมังคะนังสุภะปันตังสุวัตติตังสุขันโตสุโมโตจะสุเยตังรัมมัจจาริสุปะตังอินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตังกินังปะตังกินังมโนกรรมังปะเนเยปะตังกินังปะตังกินานิกะตวานระปันตันเตปะตังกิเตจยันโตปฏิยามโมเรสักยานันนันเดวันตันโตเอวันตวังวิชโยโออิชยาสุชยามังคะเรอปลาจิตาปาลังเกสิเสปตาวิปุคะเลอภิเศษเกสัพพะพุทธานังลังกาปันตัวปะโมนะเตสุนาคันตังสุมังคลังสุปะปานังสุวัตติตังสุขันโตสุโมโตจะสุเยตังพระมัจจาริสุปะตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตังกินังปะตังกินังมโนกรรมังปะเนติเตปะตังกินังปะตังกินานิกะทวานระปันตันเตปะตังกิเตชยันโตปฏิยามโมเลสักยานันนันติวันตันโตเอวันตวังวิชโยโออิชยาสุชยามังคะเลอปลาจิตาปาลังเกสิเสปตาวิปุคะเลอภิเศษเกสัพพะพุทธานังลังกาปันตัวปะโมนะเตสุนาคันตังสุมังคลังสุปะปาตังสุวัตติตังสุขันโตสุโมโตจะสุเยตังพระมัจจาริสุปะตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตังกินั
ยมังคะเลอปาลังจิตาปาลังเกเสเสปัตเวโปคะเลอภิเศษเกสัมมุตตานังอาคาปะตัวปะโมนะเตสุนังคันตังสุปังคะลังสุปปาตังสุวัตติตังสุขันโตสุโมโตจักสุเยตังพระมัจจาริสุปาดากินังกายตัมมังวาจาปาดากินังปาดากินังมโนกรรมังปะเนียติเตปาดากินังปาดากินังนิตตวานังตาเตียปาดากิเตียชยันตัวปอนิยังโมเลสักยานันนันติวัตโนเทวันตวังวิจัยโยโหอิจัยยันสุจัยมังคะเลอปาลาจิตาปาลังเสเสปัตเวโปคะเลอภิเศษเกสัมภพุทธานังอาคาปะตัวปะโมนะเตสุนังคันตังสุปังคะลังสุปปาตังสุวัตติตังสุขันโตสุโมโตจักสุเยตังพระมัจจาริสุปาดากินังกายกรรมังวาจากรรมังปาดากินังปาดากินังมโนกรรมังปะเนียปาดากินังปาดากินังนิตตวานารัมปันตังเตปาดากิเลกับท่านประธานทั้งเกียรติทุกท่านพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานได้นับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทศมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้ง3 อำเภอปกครอง3 อำเภอพี่น้องประชาชนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับวันนี้แม้แต่พระพิรุณนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็โปรยปลายน้ำพุทธมนต์ลงมาคู่หนึ่งนะครับในอนุโมทนาผมกับทานบริทั้งหลายนะครับเดี๋ยวสักครู่จะกล่าวจะจำนานเป็นคุณหลวงพ่อตลอดถึงพระเถระนุเถระทุกรูปประจำที่อาสมตรงที่นั่งเดิมนะครับต่อจากนั้นจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทายธรรมเป็นลำดับสืบไปนะครับก่อนที่จะได้กล่าวพัฒนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโภชนิยกถาครับโปรยดอกไม้ครับหลวงพ่อครับพระเดชคุณหลวงพ่อครับขอโปรยดอกไม้ก่อนครับโปรยดอกไม้ครับขอเรียนขอนมัสการพระคุณเจ้านะครับโปรยดอกไม้ท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอเอาให้ท่านเอานายให้นายจุดหนึ่งท่านนายอำเภอทั้งตัวแทนทั้ง3 อำเภอเข้ามากำลังผู้ใหญ่บ้านร่วมด้วยกันครับโปรยดอกดาวเรืองนะครับเพื่อความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับวันนี้นะครับเป็นภูมิปาโลเลิกแผ่นดินนะครับตั้งแต่เวลา 15:39 นาทีเป็นต้นมานะครับประกอบพิธีในการเททองหล่อองค์พุทธปรินิพพานเพื่อประดิษฐานที่พุทธมณฑลอำเภอเรือหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งคณะสงฆ์หมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพมังคลาจารย์เป็นประธานนะครับตามความประสงค์ของคณะสงฆ์คุณฟังไม่ขายชิประการได้ตำบลที่4ตำบลกุสินาราซึ่งเป็นสถานที่สังเวชฐานสถานที่ทำให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเกิดความมุ่งเหิมในการสร้างความดีนะครับเป็นตำบลที่4วันนี้ได้ทำการเททองหล่อในส่วนเสียรนะครับที่เป็นเบื้องสูงเรียกว่าศีลพระบารมีนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับสักครู่นะครับเรียนเชิญท่านนั่งประจำที่ก่อนนะครับยังไม่สิ้นสุดนะครับเนาะยังจะมีพิธีในการถวายจตุปัจจัยทายธรรมและก็รับฟังโอวาทธรรมจากประธานสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนาพิธีตรวจน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาตลอดถึงรับพรเป็นสิ่งพิธีนะครับยังมีเวลานะครับเนาะ
ตอนนี้กลับเข้าไปนั่งประจำที่นะครับจะได้ขั้นตอนในการนำถวายจตุปัจจัยทายธรรมเป็นลำดับสืบไปนะครับขอนั่งประจำที่นะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับเนาะเมื่อกี้เป็นพิธีเททองหล่อนะครับยังไม่สิ้นสุดในการทำบุญกุศลมหาบารมีมหามงคลมหาความดีในวันนี้นะครับยังไม่สิ้นสุดนะครับยังเป็นการเริ่มต้นยังไม่ได้ถวายทานก็ถือเป็นขั้นตอนในการบริจาคนะครับเพื่อเป็นการทำบุญในโอกาสเททองหล่อพระพุทธปฏิภาณในวันนี้นะครับอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวถวายในงานแด่ประธานสงฆ์ตลอดถึงให้ศรัทธาสาธุชนทั้ง3อำเภอได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์และจำนวนเงินที่ได้ในวันนี้นะครับครับเสร็จแล้วก็เรียนเชิญนั่งประจำที่ก่อนนะครับจะได้ตั้งนะโมพร้อมๆกันและกล่าวคำถวายกับปิยพันธ์จตุปัจจัยทายธรรมเป็นลำดับสืบไปพิธียังไม่เรียบร้อยนะครับรอให้เรียบร้อยก่อนนะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับครับจะเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ก่อนนะครับนั่งประจำที่ก่อนครับร่วมกันสำรวมกายวาจาใจนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3จบแล้วว่าคำถวายจตุปัจจัยทายธรรมกับปิยพันธ์อันควรแก่สนะบริโภคตามประผมนะครับครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีอุบาสกอุบาสิกาทานบริทุกท่านนะครับประนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตจตุปัจจยานิสัปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโกโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิจตุปัจจยานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนัญจาปิยชนานังอัมหากังทีคารตังอิตายะสุขายะสังวัตตุข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับจตุปัจจัยทายธรรมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายรับแล้วจงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลละนานเถิดครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์ตลอดถึงพระเถรานุเถระจำนวน20รูปนะครับตอนนี้ก่อนนั้นขอเรียนเชิญท่านอาจารย์พิบูลสิงห์สันติประธานสภาวัดอำเภอฝางเป็นตัวแทนประธานสภาทั้ง3อำเภอได้ประเคนกันพระพุทธขอเรียนเชิญครับประเคนกันพระพุทธเพื่อเราถึงพระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระพุทธเจ้าจำนวน 3,584,192 พระองค์นะครับวันนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ในการเททองหล่อเสียนพระพุทธรูปปางพุทธปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับลำดับต่อไปเป็นการถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์เทรานุเถระกระผมขออนุญาตนำเรียนรายชื่อดังต่อไปนี้เมื่ออ่านเสร็จแล้วขอเรียนเชิญลำดับนะครับท่านแรกว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลน้องประเคนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ประธานสงฆ์นะครับท่านที่สองท่านประหลัดอุทัยสอนจีนนะครับประหลัดอุโสอำเภอชัยปราการเป็นตัวแทนของนายอำเภอและราชการพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนท่านที่สามประหลัดสุทินแสนตาเป็นตัวแทนในอำเภอแม่อายท่านที่สี่นายกเทศมนตรีตำบลเวียงฝางนะครับท่านธานิชมรุณาท่านต่อไปท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงนะครับนางสาววราพรพรหมสุวรรณท่านต่อไปประหลัดสรพงษ์เตระวานิชท่านต่อไปประหลัดทศพรพุ่มเจริญท่านต่อไปประหลัดธนกิจชัยสารท่านต่อไปคุณพัทราวลัยนัทรพันธ์จากปั๊มปตท.ฝางท่านต่อไปคุณคณิตฉัตรวุฒิศักดิ์สกุลตัวแทนจากโรงพยาบาลท่านต่อไปท่านกำนันตำบลเวียงกำนันอุดรปัญชุมนะครับและท่านต่อไปท่านตัวแทนกำนันตำบลแม่ข่าขอเรียนเชิญท่านครับท่านต่อไปนะครับท่านอนันต์กำนันอนันต์พระบรรณากำนันตำบลแม่ข่านะครับตัวแทนจากตำบลแม่สูรนะครับตัวและท่านกำนันบุญธรรมตะปัญญานะครับจากและก็ตัวแทนจากตำบลแม่ค้าขอเรียนเชิญทั้งหมดทั้งมวลจากที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับครับแล้วก็ต่อไปครับเรียนเชิญตามนัดเรียนเชิญนะครับนางสาวนันทิรัตน์ชมเฉียงใต้นะครับเรียนเชิญครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่3ท่านทวีศักดิ์สุทธเสนาเรียนเชิญครับท่านกำนันตำบลไม่ขาดด้วยนะครับตัวถนนไม่ขาดครับเรียนเชิญครับตัวแทนตำบลไม่ศูนย์ครับพ่อหลวงอยู่ไหมครับกำนันไม่งอนครับพ่อหลวงอยู่ไหมครับเจ้ากำนันไม่มาครับเรียนเชิญครับตำบลสันทรายนะครับตัวแทนนะครับกับผู้ใจเข้าข้างในเลยครับหมดไหมครับแล้วประเคนพระสงฆ์นั่งโปรกอีก4รูปนะครับ5รูปครับรูปครับเดี๋ยวเชิญครับท่านสุภชัยการรับประสันตินะครับเดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวเชิญครับศาสดีอำเภอนะครับเดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวเชิญครับแล้วก็ท่านกองชัยเดินเชิญด้วยครับท่านกองชัยครับท่านกองชัยลองมาแล้วน้องกองชัยเดินเชิญครับถวายเลยครับถวายแล้วถวายเลยครับถวายเลยนะครับเดินเชิญครับพ่อหลวงทวีศักดิ์กุศินามายังครับถวายหรือยังเกียงไก่จันทมาลัยเสาหินเดินครับเกียงไก่จันทมาลัยเดินครับขอบคุณครับเหลืออีกรูปหนึ่งใช่ไหมคุณหมอพื้นชื่อนภาครับเชิญครับรูปกลางครับคุณหมอชื่อนภาสมศักดิ์รูปกลางครับครับหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ปุญญาภรณ์ครับอยู่ใกล้พอดีเลยครับครับต่อไปก้าวขอกราบพระนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์
พระเทพมกราจารย์ได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมท่านิยคาถาเพื่อเป็นทิฏฐานุกติให้คณะสัตยาอุบาสกตานำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ตนเองและสังคมดับสืบไปขอกราบพระนาด้วยเคารพอย่างสูงครับขอโอกาสในที่ประชุมชุดนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอแม่ฮายอำเภอฝางให้ประธานที่ปรึกษาเจ้าคณะบ้านด้านตอนนี้ญาติโยมในอำเภอท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกลูกมีสุขสมณเณรทุกองค์หลวงพ่อมาเห็นพิธีวันนี้ภูมิใจปลื้มใจเห็นวันนี้ว่างานที่จะทำกันในนี้คือพระปรินิพพานนี่ของพระพุทธเจ้านี่ผมเห็นพิธีวันนี้เสร็จแน่ไม่มีปัญหาอากาศทุกอย่างก็อำนวยไม่แดดไม่ร้อนไม่หนาวทุกอย่างเพื่อประโยชน์ให้กับคณะสงฆ์3อำเภอสถานาบุญทั้งหลายพุทธมณฑลตอนนี้เกิดขึ้นแล้วในอำเภอแม่ฮายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นหน้าตาของจังหวัดเชียงใหม่พุทธมณฑลเกิดในยุคนี้สมัยนี้พวกเรามีบุญมีวาสนาได้สร้างพุทธมณฑลให้แก่พระพุทธศาสนาอาตมาภาพขอบคุณเจ้าคณะอำเภอทั้ง3อำเภอและคณะสงฆ์ภิกษุสามเณรทุกรูปมีส่วนสร้างพุทธมณฑลโดยเฉพาะการเททองหล่อพระวันนี้ปลื้มพูดได้คำเดียวว่าปลื้มโมทนาสาธุในน้ำเนื้อนาบุญของพวกเราทั้งหลายที่จะมีโอกาสได้มาร่วมแรงร่วมใจและร่วมปัจจัยจากว่าเห็นตัวเลขแล้วก็มันสำเร็จแล้วโมทนาสาธุบุญกุศลที่เราได้สร้างร่วมกันมานี้เป็นสมาธิสร้างบารมีปัจจัยให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองผู้กับประเทศไปทั่วกาลนานเถิดสาธุสาธุลำดับต่อไปประธานสงฆ์คณะสงฆ์ทั้งหมดจะได้ให้พรประธานเก็บพระพรน้ำนะครับยะถาวาริวามาภูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเมตานังอุปปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสัมมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาทัตโตปะนะระโสยะถามะนิโตทิระโส
ภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสตาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุปุตตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิพพานาปัจจายโยปุตตุโนนิจังอิตังวานากัมมังนิพพานาปัจจายโยปุตตุโนนิจัง ก่อนจะวันตาก็ขออนุโมทนาครั้งหนึ่งเลยญาติโยมเลยพระองค์นี้ยาว7 เมตรยาว7 เมตรตกลงกับสลาแล้วตั้งสลาป้อมว่าเพิ่มแฮมเสาเอสเซน721ถึงพ่อมาบอกมาตลอดวันนี้หวยออก21เนอะหวยออก21รวยไปตามๆกันท่านป้อมหรือเจ้าสลามันบอกเสาเอสหลวงพ่อ7 เมตรเสาเอสเซนนะโมทนาสาธุกับทุกท่านที่อกดีใจเด้อต่อไปวันตาหลวงวันตาน้อยมาครูบาอาจารย์เด้อวันตาทังกามาคาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอานุโมทัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุกราบลาพระไตรพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเดี๋ยวรับน้ำมนต์ก่อนนะครับน้ำมนต์ก่อนนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังไปประพรมน้ำพุทธมนต์ยันโตโพธิยังโหเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังอวังพิจโยโหหิจยาสุจยมังภะเลหะภะลาชิตาปันลังเกสีเสปะตวิโภคะเลเสเกสัมภะโพธานังนาคัมปันตัวปัมมวนทันติสุนาคันตังสุมังคารังสุปภานังสุโกทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังกัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะเนทิเตปะทากินังปะทากินังนิกตวานารพันตาเตปะทากิเตพิธีเททองหล่อพระพุทธปรินิพพานของคณะสงฆ์อำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอเชียงปราการและหน่วยงานปกครองทั้ง3 อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าศรัทธาประชาชนทั้ง3 อำเภอพุทธบริษัททุกหมู่เหล่าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์พ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงพระมหาเถรานุเถระนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกคนนะครับที่ได้โปรดเมตตารับทายทานในการทำพิธีเททองในวันนี้นะครับและตลอดจนถึงคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนะครับหลังจากที่เสร็จจากงานเรียบร้อยอิ่มบุญแล้ว
ไปทางนอกก็อิ่มท้องเด้อโรงทานยังมีอยู่นะครับโรงทานยังมีอยู่โรงทานของคณะสงฆ์อำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการโรงทานคณะสงฆ์ตำบลต่างๆในเขตพื้นที่การปกครองของคณะสงฆ์ทั้ง3อำเภอนั้นยังได้จัดเตรียมไว้สำหรับบริการคือศรัทธาญาติโยมทุกท่านเด้อได้รับโรงทานอิ่มบุญเสร็จ